อ๋อตะกาเขาตีไปขึ้นมากก็มาหลุดนั่นเลยฮะปอกไม่ออกเขาป้องไผ่ใครดูใครต้านไหนก็ป้องไผ่ใครมัดมือไหนก็ไรฮะมาตีบุญเจ้าบุญจ้างเขาในเอามือเฮิรนก็ไรฮะเอามือเหเมื่อปันลูกปันลานตีเฮิรนตีก้นตีเฮิรนไรมาเนี่ยเอามือปันเขาก็ไรฮะแล้วก็ไผ่ใครกินน้ำกัดเนี่ยจะมีไม่แบบในถังนั้นฮะแล้วก็จะมีข้าวมูลเนี่ยที่ พวกลูกหลานเขาต้องมาเอาในก็เขาก็เอาไปปั่นลูกหลานเขาในเอากว่า2-3 ธงในก็เอากว่าปั่นลูกหลานเขาไล่เอาไล่อะแล้วก็จะมีแล้วก็ลูกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่ในนั้นแต่มีสปีดไว้เป็นแบบนี้ฮะเขาเกิดลูกวันยังเนี่ยเขาก็ใส่ไว้วันนั้นเพราะเขาพูดว่าเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันมันก็เลยกูโสเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ก้นตีไปขึ้นมากก็เต้นรถเต้นกาของเปิ้นหอไว้หนาเนี่ยเปิ้นหอขึ้นหอลงไว้หนาเนี่ยอันตั้งโค้งนั่นก็ปงเปิ้นหอลงหนาเนี่ยพวกเปิ้นหันเฮาเนี่ยกล้ามเปิ้นเดผ่าเฮาเนี่ยเห็นไหมกล้ามเฮาก็เตะเจ็บเนี่ยก็ปงไปขึ้นแล้วก็ไปแห้งถึงเลยสุเทพน่ะมันใจไปก็เฮือเนี่ยมันใจเฮือมือเฮือนะเนี่ยอย่าไปว่าแห้งไปถึงเลยสุเทพน่ะมันใจไปเฮือใช้นอนอ่ะเนี่ยมือเอาอะเนี่ยไปอ่ะเนี่ยไปอ่ะไหนก็อย่าอย่าไปว่าฮะเอาไปก็แห้งไปถึงเลยสุเทพนะก็อย่าไปครึ่งตั้งเพราะเขาไปครึ่งตั้งเนี่ยมันไรเพราะเขาไปครึ่งตั้งเนี่ยเขากำเขากลมไรกุโซเนี่ยเพราะเขาไรกุโซเนี่ยให้ไปถึงไรสุเทพป้องไปถึงไรสุเทพเพราะก็ไรกุโซอ่ะไปเห็นไหนก็ไรกุโซเอาวะเนี่ยแล้วก็แต่มีดุกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันอ๋อตะการอ๋อตะกาเขากูก้นไหนปอกไม่อ๋อเขาก็ไปเรื่อยๆครับอย่าไปไว้ไปเทิงเนี่ยป้องไปไว้กองเฮยเนี่ยต้องไปกับเทิงเนี่ยเต็มไรเฮอฮะมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยไปไว้ไปเทิงเนี่ยต้องถึงเหมือนกันเนี่ยวะแล้วก็เนี่ยตะกาเขาก็ปอกไม่เอาเขาต้องใครมัดมือเนี่ยก็ไรฮะมีทีวุ่นมามัดตีวุ่นเจ้าวุ่นจ้างเขาเนี่ยวุ่นเจ้าวุ่นจ้างแต่ไปมัดมือปั่นลูกโป๊ะไผ่ใครเอาลักไฟเมื่อไว้เฮิรนเอาเมื่อปั่นลูกปั่นล้านเนี่ยก็เอาเมื่อไรฮะแต่เอาเมื่อไรอันก็ไรฮะเมื่อปั่นลูกปั่นล้านเมื่อปั่นก้นตีเฮิรนเมื่อปั่นพี่น้องเต็มไรมาไปลอยสุเทพจำเฮาแน่เนี่ยเอาเมื่อปั่นพี่น้องเฮาก็ไรเนี่ยวัดฝ่าหินข้างในแต่มีไล่สดเนี่ยใน YouTube เนี่ยป้องไผ่ไข่ต้อยเนี่ยก็เต็มก่อนใน YouTube ว่าวัดฝ่าหินเนี่ยก็ต้องติออกมาฮะแล้วก็ป้องไผ่ใครกินน้ำกินทาเนี่ยแวะกินน้ำกินทาเนี่ยก็มีฮะแล้วป้องไผ่เฮ่อนะเนี่ยก็มาหรือเฮ่ออะไรฮะในส้มฮะในแต่มียีหรือเฮ่ออยู่ฮะแล้วไผ่ใครกินข้าวมุ้นเนี่ยไผ่ต้องไม่เข้าเนี่ยก็มีข้าวมุ้นไม่กินอยู่ตั้งนานนะฮะเอาไว้ปั่นลูกปั่นล้านเนี่ยลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยก็เอาเมื่อไว้ปั่นลูกปั่นล้านกินฮะแล้วก็ไผ่ใครมัดหลักไฟเนี่ยก็อะไรมีตีหุ่นเจ้าเขาเนี่ยมัดหลักไฟ
ปอกไม่ออกเขาก็ไปก็เรียบร้อยฮะเต้นรถเตะกาพองหูเปิ้นขับไว้เนี่ยเปิ้นขึ้นเปิ้นลงน้ำนาเนี่ยแล้วก็กำกว่าเปิ้นได้ผ่าเฮาเนี่ยเฮาก็เตยรถเตะกาพองฮะนาตกาดีไปขึ้นมากก็มากินน้ำกินทาอะไรฮะแล้วก็ไผ่ใครมามัดมืออะไรตีหมุนเจ้าหมุนจ้างเขาหมุนเจ้าหมุนจ้างไปมัดมือก็พัดน้ำมนต์ปันเนี่ยฮะแล้วก็บ้องไผ่ใครหลุดด้านเนี่ยก็อะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาเนี่ยไอ้หลุดก็ฮือเนี่ยก็แล้วแต่ตะกาเขาแล้วก็จะมีเจ้าสร้างหมุนจ้างเขาไปเตรียมไว้ไม่หย่องไว้กันนั่นแหละไม่หย่องเงินไม่หย่องคำเนี่ยเขาหลัดจื้อเขาว่าเขาเจือในเนี่ยก็หมุนจ้างเขาจะสั่งเขาตีเตรียมจื้อไว้บนห้อยแล้วก็เอาหมุนจ้างเขาตีก็เอาแขวนไว้ตีเจิกเล็กเนี่ยน้ำก็มีกินฮะเอากว่าน้ำก็ไรฮะน้ำนั้นเอากว่าอะไรๆโคตรก็ไรฮะต้องไม่น้ำเนี่ยเอากว่าอะไรๆโคตรก็ไรฮะปีนั่งเขาเนี่ยป้องใครมัดมือเนี่ยก็ปอกแมวเขาป้องใครมัดมือเนี่ยก็ไรฮะมั่งหน่อยแล้วก็แต่มีพอลูกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันยังเนี่ยก็เขาก็ใส่วันนั้นแต่ว่าพวกเขาหัวเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันก็เลยฮะแล้วก็แต่มีเจ้าจ้างเจ้าสั่งเขาไปเพชรน้ำมนต์ไปนะแล้วก็ลักไฟป้องมันเอามือเฮิรนก็ไรฮะนะเอามือปั่นลูกปั่นล้านไหนปั่นก้นตีเฮิรนเป็นก้นตีมไรมาไปลอยสุเทพเจ้าเขาแน่เนี่ยเอามือไว้เอามือปั่นเขาอะไรฮะเอามือหลายๆอันก็อะไรฮะแล้วก็มาแต่มีน้ำกัดเนี่ยพวกเขาไปขึ้นลอยสุเทพเนี่ยเขาต้องไปให้ถึงพวกไปถึงในแต่เขาชุมขยำไปแกนะเพราะเขาต้องไปให้ถึงลอยสุเทพผมใจไปถึงครึ่งตั้งเมื่ออะไรให้ไหนเขาเต็มเลยว่าใจไปเมื่อข้านะไม่น่ะเนี่ยเขาเต็มเลยว่าเขาต้องไปหึงเนี่ยเขาต้องไปให้ถึงเลยสุเทพเนี่ยใจไปมาเพื่อว่าเมื่อดีกว่าเนี่ยให้ไหนจะไปว่าให้ไปถึงเลยสุเทพกว่าวัยกว่าวัยก้องมู่เลยสุเทพเนี่ยครับแต่ไรกุศลน้ำนำเขาตายก็เขาจะได้คืนเมืองผีเนี่ยนะแล้วก็จะได้คืนเมืองผีเนี่ยเกิดมาจัดนานก็ได้เป็นคุณผีนั่งผีเขาเนี่ยนะเพราะเขากว่าทำมุนเพราะเขากว่าหลุดตันวัดไหลสุเทพกองมูไหลสุเทพเนี่ยแล้วก็ใครหลุดตันลูกวันเกิดก็ไรฮะมันเดี๋ยวมีสปีดไว้อยู่ตั้งนานนั่นใครเกิดวันยังเนี่ยก็ปอกแมวเขาก็ใส่วันนั่นเนี่ยป้องปอกแมวเขาดื้อมาเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันกันเลยฮะใครกินน้ำก็เลยมีฮะน้ำกัดกินแล้วก็เย็นอกเย็นเจอเนี่ยเขาก็มีแห้งไปขึ้นเลยสุเทพต่อเขาเนี่ยก็แต่มีเป็นแจกน้ำเนี่ยเขามากินน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยเขาก็เย็นอกเย็นเจอเนี่ยเขาก็แต่มีแห้งขึ้นไปเลยสุเทพฮะนั่นแล้วพวกไผ่ใครมัดหลักพ้อยเนี่ยก็เลยฮะหุ่นจ้างเขาไปเพชรน้ำมนต์เนี่ยก็มีพวกใครดูใครต้านเนี่ยก็ในตูนั้นแล้วแต่จิตนาตะกาเขาให้ว่าใครรู้ก็คือก็ไล่เดี๋ยว10 บาท20 บาทเขาก็มากันเนี่ยตีลูกวันเกิดกับพวกเขาใครใส่ก็คือก็ไล่เนี่ย1 บาท2 บาทเขาก็มากันเนี่ยแล้วแต่จิตนาตะกาเขาเนี่ยแต่มีเจ้าสั่งเล็กเจ้าสั่งปลาเล็กๆเนี่ยไปเพชรน้ำมนต์หานั่นแล้วก็แต่มีหุ่นจ้างเขาจะสั่งเขาเนี่ยไปมัดหลักพ้อยเนี่ยเดี๋ยวมีจะสั่งปลาเล็กๆเพชรน้ำมูลแสนนั้นแล้วก็แต่มีหุ่นจ้างเขาเนี่ยมัดหลักพ้อยก็เอามือเฮิรนก็ไรฮะนะเอามือปั่นปีปั่นน้องปั่นลูกปั่นหลานตีเฮิรนก็ไรปั่นปอเท่าแม่เท่าตีเฮิรนก็ไรฮะดักหุ่นจ้างเขาว่าเขาย้อนเอามือดีเฮิรนเอามือปั่นปอเท่าแม่เท่าเอามือปั่นแม่เอามือปั่นลูกล้านนี่ก็อะไรครับป้องตีก้นตีเฮิรนตี
ที่เฮิมไรไปมาไรไปโดยสุเทพแล้วเขาฮะก็เอามือไปปั่นเขาเนี่ยก้นดีบางก็หัวนะติดการติดงานไรมากเนี่ยบางป้มบางก็มาปีไหนเนี่ยเตมาปีหน้าเนี่ยฮะนะก้นดีไปก็ไปให้ถึงไรสุเทพนะครับแล้วก็ใจไปก็ไปก็ใจไปกว่าป้นตีซุ่มเขาคาในก็ไปก็เมื่อเนี่ยก็อย่าไปว่าให้แห้งไปซึ่งโดยสุเทพนะใจไปกว่าก็ไปก็กำไม่ก็เพื่อเมื่อเลือดไม่หนักเนี่ยข้านะเนี่ยอย่าไปว่าให้นั้นเนี่ยก็ในก็วัดฝาหินเนี่ยจุดที่สี่เนี่ยเนาะนั่นก็ป้องไผ่หู้ว่าวัดฝาหินมีตั้งแล้วเนี่ยแต่มีหลังมอชอหิมชนซัดแล้วก็ค้นหาในแผนที่ก็อะไรฮะแล้วก็ตัวเดี๋ยวก็เตรียมมาวัดฝาหินเนี่ยตำบลสุเทพเนี่ยหมู่บ้านเชียงดอยเนี่ยเฮ็ดไหนก็เตรียมกับวัดฝาหินนี่ก็หันนะฮะแต่มีหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มอชอเนี่ยนะครับแต่มีหิมทั้งสอนซัดนะฮะแล้วก็พวกไผ่ใครกินน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยกินน้ำเย็นอกเย็นใจเนี่ยก็มีนะที่ปอกเสื้อเหลืองฮะแต่มีน้ำกัดน้ำเย็นไว้ปั่นอยู่ปอกเขาก็เตเอาปั่นเขาเนี่ยเขาก็เอาอะไรขวดก็อะไรฮะเอากว่า4-5 ขวดเนี่ยแล้วก็แต่มีข้อมูลอยู่เอากว่าปั่นลูกปั่นหลานข้อมูลนั้นเอากว่านำก็ไรฮะปั่นลูกปั่นหลานพวกลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยเอาปั่นลูกปั่นหลานฮะแล้วก็น้ำก็เอากว่า2-3 ขวดเนี่ยพวกลูกหลานต้องไม่น้ำจอมตังเดี๋ยวเขาก็เลยยากกินเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวมีเจ้าสั่งอ่อนเจ้าสั่งปั้นเนี่ยปั้นเล็กๆเนี่ยก็เดี๋ยวแพทน้ำมนต์ปั้นเนี่ยแล้วก็ตะกาเขาก็พวกไผ่ไข่มัดมือเดี๋ยวก็มาติวเหมือนเจ้าจานให้เขาอะไรฮะเอามือเฮิรนก็อะไรฮะนั่นหลักไฟนั้นเอาเมื่อปั่นลูกปั่นหลานปั่นปีปั่นน้องเขาก็อะไรฮะเอาเมื่อเขามีปีน้องอะไรก็เนี่ยก็เขาก็เอามือเป็นนานเฮียนะเอามือปั่นก้นดีเฮิรนก้นตีมอะไรมาไปเลยสุเทพจำเฮาเนี่ยเขาอะไรมาไปเลยสุเทพเนี่ยเขาก็เลยกุโสงอ่ะฮะไปกว่าโอ้12 กิโลเนี่ยพุ่งไปแล้วก็ไปขึ้นไปลงเนี่ยก็24เนี่ยพุ่งไปขึ้นไปลงเนี่ยโอ้เตะไรกุโสนำไปแต่นั้นบางก็ไปขึ้นแล้วก็ขาลงแล้วก็ขี่รถลงมาเนี่ยบางก็ไปขึ้นแล้วก็ไปลงเนี่ยโอ้ไรกุโสไปจ้าใจไปเมื่อไหร่มาพูดไปเหตุการณ์เนี่ยก็ใจไงครับแล้วก็แต่มีปอกแมวเขามีน้ำกัดน้ำเย็นอยู่ฮะแล้วก็ข้อมูลกินน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยเย็นอกเย็นใจไปเลยสุเทพใน1 ปี1 ปอกมันใจไปขึ้นกว่าก็ไปถึงเลยสุเทพอะแต่ถึงอ่ะเมื่อไหนเฮ็ดไหนก็อย่าไปว่าข้าหน้าไหนก็อย่าไปว่าแล้วก็แต่มีที่พลาลูกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันหยังเนี่ยก็เขาก็ใส่วันนั้นพวกเขาพูดว่าเขาเกิดวันหยังเขาต้องแล้วเขาลืมเนี่ยเขาก็ใส่แบบกูวันก็อะไรฮะแล้วก็แต่มีเหมือนเจ้าเขาไปมัดมือไว้ปันอยู่เนี่ยพวกไผ่ใครเขียนต้นไม่เหงานั้นก็อะไรฮะเขาก็รัดจื้อไว้ปันรัดจื้อปันเปิ้นว่าเขาเจือแน่นั่นเนี่ยเขาเตรียมจื้อมาพ่อแม่เขาก็อะไรฮะแล้วก็เขาก็กักแขนไว้ตีเจ๊กเล็กเนี่ยแล้วก็พวกเขาใครดูดต้านเนี่ยก็อะไรฮะแต่มีตัวแล้วแต่ศิลนาตะกาเขาให้ดูด10 บาท20 บาทแต่ก็แล้วแต่ตะกาเขาก็ในว่ากันเนี่ยแต่มีน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยฮะแล้วก็ไปเล่นร้อยฮะเตลเตกายังเปิ่นขับไว้น่ะเนี่ยเปิ่นขับขึ้นขับลงในบางกันบางลำขับไว้น่ะในกำก็เขาก็เตียงยาผ่าเนี่ยเขาก็ไปก็ชิดกลางถนนเนี่ยไปอย่าไปกลางถนนนะเปิ้นขับรถขับกาขึ้นกับตามเขาเตียงยาผ่าเนี่ยแล้วตะกาที่ไปขึ้นมาก็มาหลู่มาตาอะไรฮะมามัดมือมาเอาน้ำมนต์อะไรฮะ
มาแพทน้ำมนต์ไหนก็อะไรฮะแล้วก็ตีมีวันเจ้าวันจ้างเขาแพทน้ำมนต์ปันมัดมือมัดคอมัดมือปันไหนมัดลักพ้อยปันไหนเอามือเฮือนกับลักพ้อยนั้นเอามือปันลูกปันหลานแล้วก็ตีมีของตาลข้อมูลไหนตั้งนานเนี่ยฮะเอากว่าแล้วเอากว่าปันลูกปันหลานไหนก็อะไรฮะแล้วก็ไปก่อนล่อยๆไปไว้น่ะป้องไปไว้ก็ถึงไว้แต่ว่ามันเฮ่อเนี่ยป้องไปเทิงแต่ยังถึงเทิงแต่ว่ามันก่อนป้อใครเฮ่อเนี่ยตะกะเขาไปไว้มันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยไปเทิงไปไว้เนี่ยก็ถึงเหมือนกันก็ป้มถึงเมื่อไหร่ก็ถึงเมื่อพุกเนี่ยป้องไปเทิงเนี่ยนะป้องไปไว้ได้ถึงเมื่อไหร่ก็แต่ว่าเดี๋ยวเฮ่อแล้วก็เต้นรถเตยกาฟังอันในไลฟ์สดใน YouTube ฮะนั่นพวกใครต้วยตัวเจ้าเก่าเนี่ยมันจะมีตีแกมาลานั่นอะไรฮะตีกองนั่นก็งอกต้วยเนี่ยก็อยู่ตั้งนานแล้วก็ตีหันตัวเจ้าเก่าฮะอยู่กันไหนก็หันกว่าอะไรตีปิโยนั่นตีทีวีนั่นเนี่ยหันกว่าตัวเจ้าเก่าก็ถ่ายรูปอะไรฮะนะถ่ายรูปตัวเจ้าเก่าแล้วก็ใครฮู้ว่าวัดฝาหินเหลืองแล้วเนี่ยก็อยู่หลังมอชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยแล้วก็อยู่คิมสวนจันทร์อยู่หลังมอเนี่ยแล้วก็วัดเขาแต่มีไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยปงใครต้วยว่าใน YouTube ไลฟ์สดจือทางเนี่ยเขาก็เนี่ยแต่มีจือวัดอยู่ตั้งนาค่ะเนี่ยว่าวัดฝาหินเนี่ยเขาก็แจมกันใน YouTube แล้วก็เขาก็ได้หันมันขึ้นหน้าปันเขาก็กดเข้าวัดด้วยอันตะกาที่อยู่ที่เฮิรนที่เย่เนี่ยก็เต็มเลยแต่หันตัวได้ทำเสียงเอาก็อะไรมันก็อะไรกุศลเหมือนกันเนี่ยเนี่ยป้องไผ่เฮือเนี่ยก็มาหรือเฮือเล่นในซุ่มเฮาในก็ไรฮะบ่ออกไม่ออกเขาในแต่เป็นพี่น้องใต้พี่น้องอย่างก็มามัดมือไรกูก็ฮะมันก็เขาก็เป็นก้นเหมือนกันเนี่ยมามัดมือไรกูก็แล้วก็ตะกาปอกเมื่อเขาตีไปขึ้นมาก็ปีใหญ่ปีนั่งเนี่ยเขาตีไปขึ้นมาก็มามัดมือไรครับเนี่ยปอลุงแม่ปลาเขาเนี่ยมามัดมือไรฮะมามัดตีวันเจ้าวันจังในเขาเนี่ยเจ้าจ้างเขาไปมัดมือปันเจ้าสร้างเขาไหนให้ไหนฮะแล้วก็แต่มีหมุนเจ้าจ้างเขาแพทน้ำมนต์ปันเนี่ยแล้วก็พวกเขาเคยหลู่เคยต้านเนี่ยก็อะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกะเขาเนี่ยเข้าปอมว่ากันเนี่ยน้ำก็มีปันฮะอยู่ในถังฮะน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยกินเอาเย็นอกเย็นใจเนี่ยแต่ข้าวมุนก็มีไว้ปันฮะขมุนยิบอะไรฮะขมุนนั้นยิบเอาปันลูกปันลานก็ไรฮะขมุนนั่นน่ะแล้วก็ก้นดีไปขึ้นมากก็ไผ่ใครมามัดมือเนี่ยก็ไรฮะตะกาเขาใครมามัดมือเนี่ยก็มาตีวันเจ้าวันจ้างได้ค่ะครับวันจ้างวันจ้างได้เขาวันเจ้าวันจ้างเขาเนี่ยตีไปมัดมือปันต่อถึงเป็นปอลงกว่านะแล้วก็จะมีตะกาก้นใจเขาจอยบางเกาะเนี่ยฮะนะตะกาจ้องเนี่ยจอยใบไผ่แคมไผ่ไข่เต็มใบไม่หย่องเนี่ยอันเมืองไทยเป็นว่าต้นใบโพเนี่ยให้นะพวกไผ่ไข่เต็มเนี่ยก็มาลาตีตะกาก้นใจตีใบตีไอ้นี่ลาดว่าเขาเจือในอันนั่นเนี่ยเขาก็ลาดเปิลเดี๋ยวเอาใบไม่หย่องเขาก็แผนไว้ตีเจือกครับไผ่ไข่กินน้ำเนี่ยก้นที่ไปมาเต้นรถเต้นกาของเปิ้นขับขึ้นลงไว้น่ะเนี่ยกำเปิ้นผ่าเฮาเนี่ยก็กำเฮาก็เจ็บเนี่ยนะเฮ้ย
แล้วก็ใครเคยกินเขาใครเคยกินน้ำเนี่ยก็อะไรฮะน้ำมีแล้วก็มันจะมีจุดเท่าจุดเดียวฮะตะกาเขามันจะมีจุดที่5ที่6เนี่ยตั้งแต่จุดที่1ก็ถึงจุดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาดูดต้านก็ที่จุดละอิดละออดเนี่ยเขาก็ไรมุ่นเหมือนไรวุ่นเหมือนกันฮะแล้วก็แต่มีลูกวันเกิดเขาเกิดวันยังไหนเขาก็ใส่ไว้ในสปินนั่นแล้วก็บงเขาพูดว่าเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันก็อะไรเขาก็ว่ากันเดี๋ยวนี้จะสั่งในไปแพทย์น้ำมนต์จะสั่งปลาเล็กๆนะจะสั่งปลาเล็กๆในไปแพทย์น้ำมนต์เนี่ยมุนจ้างเขาก็ไปมัดมือปานเนี่ยฮะเนี่ยแล้วก็เพิ่มไผ่ไข่หลูไข่ต้านก็อะไรฮะในตู้นั้นใส่10 บาท20 บาทเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาใส่เขาก็ว่ากันเนี่ยเขาใส่ไปหือก็เขาหลูเขาต้านนี่เขาใส่ไปหือก็แล้วแล้วแต่เจตนาเขาแล้วก็เพิ่มไผ่ไข่กินน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยก็แล้วเพิ่มไผ่ไข่กินข้าวมูลเผื่อต้องไม่เข้าเนี่ยก็เอาไว้เอากว่าฮะแล้วก็วัฒนธรรมจะมีถ่ายไล่สดในYouTube ฮะพงแผ่ผู้ว่าจือว่าฮื้อเนี่ยก็เนี่ยฮะจือวัดเนี่ยวัดฝาหินเนี่ยก็ทันนะฮะมันขึ้นมาเป็นช่อง YouTube วัดฝาหินเนี่ยแล้วก็เขาได้หันที่วัดเขาในไล่สดเนี่ยที่หันตะกาเขาที่ไปขึ้นนะฮะเนี่ยก็ก้นที่ไปก็เตะรถเตะกาของฮะเป็นขับไว้หนากำบนผาไปชิดถนนอย่าไปกลางถนนน่ะเนี่ยจะไปกลางถนนน่ะเนี่ยหลักพอยป้องไข่แผ่วเมื่อเฮือนก็เลยเอาเมื่อปันลูกปันล้านเอาเมื่อให้2-3 อันเนี่ยเอาเมื่อปันปอแม่ตีเฮือนตีปอแม่เขาตีมไรมาไปลอยสุดเทปเนี่ยเอาเมื่อปันปอแม่เขาก็เลยฮะเขาถึงเขาใจก้นไตก้นไทยเนี่ยเขาเป็นก้นอย่างก็ไรเขาก็มาเฮ็ดกันลีกุโซก็ไรฮะมันไรกุโซเหมือนกันนะถึงเขาจะเป็นก้นอย่างเนี่ยเขาก็เป็นก้นเหมือนกันนะฮะเขาก็เป็นก้นอยู่ในโลกเหมือนกันอยู่ในกัมพาเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นก้นเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เขามุ่นก็มีฮะนั่นมีตั้งนานนะเอากว่าบรรลุบรรลานก็ไรฮะแล้วก็ก้นดีไปขึ้นก็เต้ยรถเต้ยกาตีโค้งตั้งนานเลยฮะมันกำเดี๋ยวมีรถกามาเนี่ยเขาก็ไรโต้ยเนี่ยกำกันก็เดี๋ยวเผาเนี่ยแล้วก็แต่มีนะฮะลูกวันเกิดนะใจมีจุดเขาจุดเลี้ยวเนี่ยจุดวัดฝาหินจุดเลี้ยวเนี่ยมันมีหลายๆจุดอยู่ฮะเนี่ยป้องลูกกับกูจุดเนี่ยก็ยังแค่ดีฮะป้องลูกกับกูจุดก็บุญก็แต่เลยนำขึ้นมาอิดเนี่ยป้องลูกกับกูจุดก็แต่ป้องไปถึงเลยสุเทพเนี่ยบุญแต่เลยนำนะป้องไปก็เลยก็ไว้กล้องมูเลยสุเทพเนี่ยโอ้ป้องตายก็แต่เลยเกิดเป็นคุณผีนั่งผีเขาเนี่ยอยู่เด้อเมืองผีนะฮะเนี่ยเพราะเขาเนี่ยลู่นำเนี่ยเห็นไหนพอเขาเกิดมาจัดหนาเขาอาจจะเป็นก้นฮังลีเนี่ยก็อะไรฮะก้นสัตเทมีเงินมีคำเนี่ยอะไรพวกเขาทำบุญนำเนี่ยเขาหลุดด้านนำเนี่ยว่าเขาเกิดมาจัดหนาเขาอาจจะเกิดมาเป็นก้นสัตเทก็แล้วเขาหูพวกใครเป็นสัตเทก็ดูนำนั่นนะพวกใครเป็นสัตเทจัดนาก็ป้องตายเขาเนี่ยป้องเกิดมาจัดนาห่อเป็นสัตเทเนี่ยก็เลยสัตเทดีมีเงินเหตุเปิลในกัมพาเนี่ยก็เลยฮะแล้วก็ป้องไปถึงลอยสุดเทียนแล้วนะป้องตายก็เป็นคุณพีนั่งพีเนี่ยมันใจไปถึงครึ่งตั้งเมื่อเนี่ยอย่าไปว่าที่ไหนนะฮะตะกาเขาปอกไม่เขาต้องไปให้ถึงอ่ะอย่าไปถึงครึ่งตั้งฮะนั่นป้องไปถึงครึ่งตั้งได้มันแต่ไรได้ไรกุศลแต่เพราะไรนำเมินไปถึงลอยสุเทพ
กว่าไว้กล้องมูเลยสุเทพเนี่ยตะเนี่ยก็ตีตะกร้าออกไม่ออกเขาตีไปขึ้นมาก็พงไผ่ใครมามัดมือก็ไรฮะนั่นแต่มีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาจะสั่งเขาไปมัดมือไว้ปัญหาแล้วก็ใครแพทน้ำมนต์เนี่ยก็ไรฮะไผ่ใครเตรียมใบแมงหย่องในเมืองไทยอ่ะเขียนไว้โพเนี่ยก็ไรฮะเดี๋ยวมีตะกร้าเขาเดี๋ยวไปเตรียมมันอยู่ฮะป้องใครนาจื้อป้องใครเตรียมจื้อพ่อจื้อแม่ก็ไรฮะจื้อเฮาเนี่ยก็ไรจื้อก้นตีเฮิรนเนี่ยจีปอเท่าแม่เท่าปู่หม่อนเฮาเนี่ยเฮาก็เตรียมเลยฮะแล้วก็ป้องใครเฮ็ดการลิกุสป้องไปเฮ็ดการลิกุสเนี่ยก็ไรฮะแล้วก็แต่มีน้ำเนี่ยอยู่ในถังฮะน้ำกัดน้ำเย็นกินน้ำเย็นอกเย็นใจเนี่ยเขาก็แต่มีแห้งไปขึ้นนั่นฮะน่ะเพราะทำอะไรกินน้ำกัดนั่นแหละเขามีแห้งอ่ะเขาเห่อเนี่ยเพราะเขาต้องกินน้ำกัดฮะนะเพราะทำกินน้ำกัดได้ไปกว่า2-3อย่างแล้วก็เห่อเมื่อเนี่ยเขาเห่อนะเพราะทำอะไรกินน้ำกัดได้แล้วก็แต่มีข้อมูลไว้ปั่นนะครับพวกไผ่ต้องแค่กินข้าวมุ้นเนี่ยก็เอาไว้เป็นลูกบรรลัยเผื่อลูกหลานต้องไม่ข่าวจำตังเนี่ยก็เอาอะไรฮะนั่นแล้วก็ตะกาเขาดีไปขึ้นมากก็ได้รถด้วยกาพองฮะกำกกรถโกก้าผ่าเนี่ยต้วยพองไปให้ชิดตั้งอินฮะใครมาหลู่มาตานลูกวันเกิดเนี่ยก็อะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาก็แล้วก็ป้องแผมหัวเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กูวันก็แล้วเพราะเขาหัวเขาเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็ใส่วันไหนเนี่ยแล้วก็แต่มีมันจ้างเขาไปมัดมือไปปั่นอยู่จะสั่งอ่อนเขาเนี่ยไปแพทน้ำมันต์ปั่นอยู่เนี่ยก็ใครลูกใครต้านก็เลยฮะในตู้นั้น10 บาท3 บาทแล้วแต่เจตนาตะกาเขานะมัดมือก็เลยฮะเดี๋ยวมียิงก้นใจมัดเลยหมดฮะลูกอ่อนก้นหลงรัดมัดเลยหมดเอามือเฮิรนก็เลยฮะนะวงแขวมือเฮิรนเนี่ยก็รัดเป็นว่ารัดหุ่นเจ้าเหมือนจ้างเขาว่าเอามือเฮิรนปั่นลูกปั่นล้านเนี่ยปั่นก้นติ่มอะไรมาไปเลยสุเทพจำเหมือนเฮาเนี่ยเฮามาไปรู้ลอยสุเทพเนี่ยเฮามีบุญนะเฮามีกุศลนะเฮามาไปเลยสุเทพนะ1 ปีมี1 ปอกเฮามาไปปีหน้าปีหน้าเฮาอาจจะเฮาจะตั้นเนี่ยก็อะไรนะเฮาจะตั้นเนี่ยก็อะไรฮะพอเฮาไปปีหน้าเฮาอะไรไปปีหน้าแล้วก็ปีหน้าเฮาเต็มเฮาก็ในตั้นกูปีฮะเนาะปีหน้าเฮาตั้นปีหน้าเฮาอาจจะตั้นเนี่ยก็เนาะบ้งอะไรไปปีหน้าเนี่ยแต่อะไรกุศลนำนาเนี่ยบ้งไปขึ้นลอยสุเทพไหมนะมันก่อมไกลก็หึงนะตะกาเขาประมาณ12 กิโลนะป้องไปขึ้นไปลงก็เศร้า2 กิโลแต่ป้องไปขึ้นแล้วก็ป้องเทื่อนะเนี่ยก็แค่นั่งรถแหลงลงมาก็มีรถแหลงอยู่ที่วัดเลยสุเทพนั่นนะเป็นรับส่งลงมาที่ตั้งหลังเนี่ยป้องไผ่เนี่ยป้องไผ่ฮู้ว่าแข็งแรงน่ะมีมังเนี่ยกามมีแห้งน่ะเนี่ยเขาก็ไปขึ้นไปลงเลยฮะแล้วก็ตะกาเขาดีไปขึ้นมาก็ป้องไผ่ใครมัดมือก็ไรฮะที่จะสั่งอ่อนเขาตีมัดมือปั่นก็ไรฮะมัดที่จะสั่งอ่อนก็ไรมัดที่เผาก็ไรฮะตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาก็ไรนะก็แต่ไม่เหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาแพทน้ำมนต์ปานเนี่ยแล้วก็แต่นี้อันความไทยเป็นเขาใบโพเนี่ยความไตเขาใบไม้หย่องเนี่ยใบไม้หย่องกึ่งไม้หย่องคำเนี่ยเขาลาดเป็นว่าเขาเจือในเนี่ยเป็นกระเด็ดแต่ไม่เป็นเขาฮะแล้วก็เอาแต่เอากว่าแขวนไม่ดีเจือกเล็กนะฮะแล้วก็มีฮะขมุนเนี่ยน้ำเปล่ามีมีอยู่ฮะน้ำเปล่านะแล้วก็อันกำไทยว่าทำบุญบรรทุมบุญพระประจำวันเกิดเนี่ยพวกเป็นกำไทยเขาก็ว่าทำบุญเหตุการณ์เหตุการณ์กุศลลูกวันเกิดเท่าเนี่ยฮะ
แล้วก็ไผใครดูดต้านทุกวันเกิดกับอะไรพวกไผฮู้ว่าไผฮู้ว่าเกิดวันอย่างเนี่ยเขาก็ใส่วันนั้นพวกหำฮู้ว่าเขาเกิดวันอย่างเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันกันอะไรฮะมันก็เหมือนไม่ก็อะไรกุโซเหมือนกันเนี่ยนั่นแล้วก็ไผใครกินวงไผใครนั่งหรือเฮ่อเนี่ยก็มานั่งในซุ่มเขาเนี่ยก็อะไรฮะวงไผไปเฮ่อเนี่ยก็ไปก็อย่าไปก็ลอยๆฮะไปลอยๆมาลอยๆใบเทืองน่ะก็ติไปเทืองเฮ่อเทืองแต่งถือถึงเทืองไปไว้เฮ่อไว้เนี่ยถึงไว้ไปเทืองเดียวครับว่าจะเฮ่อว่าแต่ไปเทืองนี่ไงแต่อะไรเฮ่อเทืองอินแล้วก็มันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยไปเทืองไปไว้มันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยจะกาเอาเขาตีไปนะก็เตรถเตกาจอมหาเปิดขี่กาลงขี่รถลงเนี่ยเปิดขับเปิดบางก็มูหันรูบาเปิดฮอไว้น่ะเนี่ยกล้ามเปิดเดี๋ยวผ่าเฮาเนี่ยก็กล้ามก็เขาก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยพวกมันผ่าเฮาก็เขามุนยิบอะไรฮะยิบเอาปันลูกปันหลานก็เลยครับเผื่อลูกหลานต้องไม่เขาจำตังเนี่ยตะกาศที่ไปขึ้นมาก็มามัดมืออะไรฮะมาหลู่มาต้านอะไรมามัดมือก็อะไรมาแผดน้ำมนต์ก็อะไรมาหลู่ต้านลูกวันเกิดก็อะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาอยากดู10 บาท20 บาทจื้อเขาจื้ออย่างเนี่ยก็เขาก็ลัดเป็นกับน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญถึงไว้ไหนแล้วก็มามัดมือไรฮะตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเนี่ยเจ้าสั่งอ่อนก็มัดมือกว่ามัดมือดีเจ้าสั่งอ่อนก็ไรฮะเจ้าสั่งอ่อนไปมัดมือฮะดูต้านเนี่ยแล้วก็ดูต้านเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาใครรู้ก็คือก็ไรแล้วแต่ใจเขาว่าเขาใครรู้10 บาท20 บาทเนี่ยเขาก็เอาใจเขาว่าเขาก็มากันมาอย่างดูเป็นในเป็นนั่นเนี่ยเขาก็เต็มเลยว่าฮะเขาใครรู้ก็คือก็ไรฮะเขาเต็มเลยว่าอย่างหลูเป็นในอีเนี่ยต้องหลูเป็นในในบุญนำเลยเขาคาตีเกี่ยงในเต็มนะฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาเนี่ยใครรู้ก็คือก็ไรแล้วแต่ตะกาเขาใครรู้10 บาท20 บาท1 บาทก็ไรฮะ1 บาทก็ไรฮะมันก็ไรกุโซเหมือนกันเนี่ยหลู่เป้งหือก็ไรกุโซเป้งนั้นเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาดูน้ำเนี่ยก็ไรกุโซเป้งกันดูเนี่ยก็ไรกุโซเป้งกันเนี่ยลูเนี่ยก็ไรกุโซให้ป้องเขาไปขึ้นหน่อยสุดเซลได้ก็เอาก็ไรกุโซเหมือนกันหมดเฮียนะแล้วก็ตะกาศดีไปขึ้นมาก็ป้องไผ่ใครมามัดมือเนี่ยก็อะไรฮะมาตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างจะสั่งเขาเนี่ยไผ่ใครแพทน้ำมนต์ก็ไรแล้วก็เต็มลิกเต็มจีเข้าในไตจีไม่หย่องเงินไม่หย่องคำเนี่ยก็ไรฮะรัดเปิ้นว่าเขาเจือแน่นั่นเนี่ยประเดี๋ยวแต้มไม่ไปแล้วก็ประเดี๋ยวปั่นเข้ากว่าแขวนไหมมันเดี๋ยวมีอยู่เจ้าเล็กตีแขวนนะฮะ
แล้วก็ตะแล้วก็แต่มีเป็นแจกข้อมูลเนี่ยเอาอะไรฮะเอากับปลาลูกปลาหลานลงทานฮะลงทานขนมลงทานข้อมูลเนี่ยเอากับกินกับจำตั้งก็แล้วต้องไม่ให้เขาเนี่ยเอากินกับจำตั้งเอากับปลาลูกปลาหลานก็แล้วพวกไผ่ไม่ลูกไม่หลานเนี่ยก็เอากับปลาลูกปลาหลานก็แล้วแล้วก็คนดีตะกาปออกไม่เขาที่ไปขึ้นมาก็ไปเรื่อยๆฮะเขาฮิปฮะนู้นมันแฮมหึงอยู่ฮะเขาไปก็เรื่อยๆมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยไปก็เรื่อยๆเขาเต็มครับเต็มนิดเขาเต็มฮิปก่อนเลยไหนๆเขาก็เลยมาเขาก็ต้องไปให้ถึงร้อยสู้เทปเพราะห้ามไปถึงร้อยสู้เทปเนี่ยเขาเพราะห้ามไปถึงร้อยสู้เทปเนี่ยเขาก็เต็มมาอะไรครับป้งบางเนี่ยป้งไปก็ไปขึ้นอิดแน่เนี่ยเพื่อเมื่อเนี่ยเขาก็เต็มเลยว่าให้ไปถึงกว่าไวกล้องมูเลยสู้เทปเนี่ยพวกเขาไปถึงแล้วเนี่ยโอ้กุโสนะแต่ไล่นำนะไล่นำเปจ้าตะกาเขาพวกเขาไปขึ้นก่อนถึงเลยสู้เทปเลยนะกุโสนะแต่ไล่นำนะเป็นเนี่ยลงทานข้อมูลเอาอะไรฮะเอาปันลูกปันล้านโรงทานข้าวแตนเนี่ยครับโรงทานข้าวแตนเนี่ยตะกาวเขาตีใครเอากันเลยฮะเป็นมาจากสันป่าต้องฮะมาไก่ไปมาทำโรงทานกันเนี่ยข้าวแตนเนี่ยข้าวแตนมันก็เหมือนข้าวแตนเมืองเฮาเมืองไทยเมืองเฮามันก็มีเหมือนกันข้าวแตนเอาการน้ำฮะเพื่อต้องไม่เข้าจ้ำตั้งเนี่ยเอากว่าอะไรฮะนั่นเอากว่า2-3ทงก็ได้เอากว่าปลาลูกปลาล้านแล้วก็ไผ่ใครลูต้านก็อะไรฮะก็เฮ็ดลูวันเกิดลูกวันเกิดเฮาเนี่ยเฮาเกิดวันหยังเนี่ยก็เฮาก็รู้วันนั้นนะฮะนั่นเฮาหัวเฮาเกิดวันหยังเนี่ยเฮาก็ใส่กับกูวันก็แล้วฮะมันก็อะไรกุโสเหมือนกันเนี่ยแต่มีหมุนเจ้าหมุนจ้างเขาไปมัดมือปันเนี่ยจะสั่งอ่อนเขาไปมัดมือปันเนี่ยไปแพทน้ำมนต์ปันเนี่ยแล้วก็ไปแต้มจือในใบไม้หยองเขาจือหยังเนี่ยก็เขาก็ลัดกับเป็นเนี่ยแล้วก็พวกไผ่ใครหลู่ตานหลู่เนี่ยให้กันลิกุโสเนี่ยก็อะไรฮะพวกไผ่ใครหลู่ใครตานเนี่ยก็อะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาหลู่10 บาท2 บาทเลยแล้วแต่จะดำนาตะกาเขาเลยว่าที่อย่างหลู่เป็นในเป็นนั่นเนี่ยเขาก็เลยว่าเขาก็หลู่เป็นคือก่อนแล้วแต่จะดำนาตะกาเขาฮะเขาก็เลยว่าหลู่ก็ไล่แล้วแต่ตะกาเขาฮะเอาตะกาเขาไม้ตะกาเขาที่หลู่เป็นในเดี๋ยวเขาก็มาที่หลู่เป็นในก็เขาก็มาแล้วแต่ตะกาเขาแล้วก็แต่มีห้องตานเขาแตนเนี่ยมาจากสัมปะตองนะฮะทางใต้ขับแตนเอาไปยิบก็กินอะไรฮะดงตานเนี่ยกินจำตังก้นตีไปขึ้นก็ตัวรถตัวไกลนะฮะกำเป็นขับมาไวหนาเนี่ยกำเป็นก็ผ่าเขาเนี่ยเขาก็ตัวรถตัวไกลของอย่าไปปักไปกลางตั้งนะเนี่ยเขาก็ไปมาค้างในอิฐเนี่ยกำรถกาเป็นแอนขึ้นแอนลงเนี่ยกำก็เป็นเขาติเผาหญ้าเขาเนี่ยกำตะกาตีไปขึ้นมากก็ป้งไผ่ใครหลู่ใครต้านเนี่ยก็อะไรฮะมีหลู่ต้านลูกวันเกิดเขาเกิดวันยังเนี่ยก็เขาก็หลู่ต้านอะไรอันนี้หลู่ต้านอะไรฮะในจุดที่4วัดฝาหีเนี่ยป้งไผ่หัววัดฝาหีจังไรเนี่ยก็เขาก็แต้มก่อนใน YouTube ว่าวัดฝาหินเนี่ยมันก็เขาก็วัดเขาก็ไล่สดเนี่ยฮะป้องแผ่ชื่อว่าวัดฝาหินเท่าไหร่เนี่ยอยู่ตั้งหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยอยู่ยิมกับสวนสัตว์เนี่ยแล้วก็บ้องแบบหัววัดฝาหินตรงไหนเนี่ยเขาก็แจมหาใน Google ว่าวัดฝาหินเนี่ยก็มันก็มาปั่นหาตัวฮะ
กว่าเลยไรฮะนะวัดฝาหินเนี่ยกว่าไว้เจ้าไว้คู่ว่ากว่าไว้เจ้าพันลาอะไรฮะในเจ้าในจองไหนกว่าเลยไรฮะมันมีตีเลอยู่ฮะพงเลยวัดฝาหินเนี่ยเนี่ยก็มันจะมีตั้งขึ้นกับวัดผาลาดนะฮะแต่ว่าต้องไปแล้วนะรถกล้าขึ้นอะไรไปแล้วเนี่ยตะกาที่ไปขึ้นมากกว่าเตลเตกาของงานนั้นกำรถการลงเป็นคืนเป็นลงในกำเป็นเผาเนี่ยไผทำบุญเอาไผใครดูใครต้านเนี่ยก็มาดูต้านตรงไหนอะไรฮะแต่เจตนาไผใครมัดมือเนี่ยก็อะไรฮะไผใครมัดมือเนี่ยจะมีเจ้าสร้างจ้างเขามัดบ้านเนี่ยแล้วก็ไผใครแพทย์น้ำมนต์เนี่ยก็อะไรฮะนั่นแล้วก็แต่มีห้องจานเขาแตนเนี่ยมาจากนะฮะไว้รูปนี่การเนี่ยที่ทูบเนี่ยถ้าเอาสมมุติถ้าออกถ้าเอาใจกันลงไว้ข้างนะสองข้างเลย พระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมไทย ตะกาเขาปอมเนี่ยขอที่ไปขึ้นมาก็เดินรถเตกาพอฮะแล้วก็บ้องไผ่ใครดูใครต้านเนี่ยใครเหตุการณ์ดิกุสุอะไรก็อะไรฮะแต่มีดูต้านดูวันเกิดเขาก็อะไรฮะเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นพอเขาหัวโอ้ยเขาลืมมาเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ดูกับกูวันมันก็เลยกุโสเหมือนกันเนี่ยฮะแล้วก็แต่มีตะกาคนใจเขาก็บ้องไผ่ใครดูบ้องไผ่ดูต้านใบแมงหย่องเนี่ยก็อะไรฮะนั่นเขาเป็นเด็กเต็มจือเขาก็เป็นเด็กเอากระแขนไว้ดีเล็กแล้วแต่มีวันจ้างเขามัดมือเพชรน้ำมนต์ปันเนี่ยใครเพชรน้ำมนต์ก็อะไรมัดมือก็อะไรฮะแล้วก็ตีหลักพ้อยเพื่อไผ่แค่เมื่อเฮิรนก็อะไรเอาเมื่อบรรลุบรรลานที่เฮิรนเอาเมื่อบรรปออกไม่ออกที่เฮิรนอ่ะเอาเมื่อฮะเอาเมื่อเฮิรนอะไรกันอันก็อะไรแล้วแต่มีคนตั้งเขาแตนเนี่ยเอาบรรลุบรรลานก็อะไรฮะนั่นต้องลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยเอาเราบรรลุบรรลานเนี่ยแล้วก็จะมีน้ำเย็นเนี่ยแล้วก็ไปก็ไปอย่าไปกลางตั้งนะฮะรถกล้าขึ้นลงน่ะกำเป็นผ่าเฮาเนี่ยเขาก็เป็นผ่าเฮาเนี่ยกำเป็นผ่าเฮาเนี่ยเขาก็เจ็บเนื้อเจ็บโตเนี่ยห้ามหัวรู้นะเป็นขับเทิงหรือขับไว้ห้ามหัวเนาะก็ตะกาเขาก็ไปอย่าไปกลางตั้งนะฮะไปมาชิดๆเองฮะกำเป็นขับไว้เนี่ยกำเป็นผ่าเฮาจนเฮาเนี่ยกำแล้วก็ตะกาปอเมียเขาตีไปขึ้นมาก็มามัดมือเลยฮะตีเหมือนเจ้าวันจ้างที่จะสั่งอ่อนเขามามัดมืออะไรมาแพทน้ำมนต์เนี่ยมาดูต้านอะไรฮะดูก็คือก็แล้วแต่เจตนาตะกาเขาก็ดู10 บาท20 บาทเนี่ยแล้วแต่ตะกาเขาเนี่ยแล้วก็ไปก็เรื่อยๆฮะมันถึงเหมือนกันเนี่ยป้องไปไหวของเธอก็ป้องไปเทื่องก็มันเต็มป้อใครเธอก็คือแต่ว่ามันไปถึงเทื่องเนี่ยมันก่อมไก่เงาปงเฮาว่าเฮามีเจตนาไปเนี่ยมันก่อมไก่ครับเพราะเฮากล้าไม่รอดปงถึงครับเพราะว่าเฮาต้องไปเมื่อไหร่เฮาต้องถึงไหนกล้าไม่ถึงไงครับใจไปก็ถึงจำตั้งอ่ะเนี่ยเมื่อในเฮาก็อะไรมาเฮาก็ป้องเฮาไปแล้วเฮาไปแห่งถึงเราสุเทพถึง
กองมูเลยสุเทพเนี่ยมันใจไปขึ้นก็เพื่อเมื่อเล็ดไม่น่ะเนี่ยข้าเนาเนี่ยใครนอนเอาเนี่ยก็เขาก็ไม่ว่าเขาต้องไปถึงวัดเลยสุเทพนะฮะไปให้ถึงฮะ1 ปี1 ปอกเลยไปถึงปีหน้าเขาอาจจะไปถึงเนี่ยปีหน้าเขาไปเนี่ยปีหน้าเขาไม่รู้เนาะว่าเขาจะได้ไปก็เขาหูตั้งนานรู้เนาะว่าเขาจะมีงานมีการเนาะเนี่ยเขาหูเนาะเพราะปีหน้าก็เขาก็ไล่ไปเนี่ยเขาก็ต้องไปให้ถึงปีหน้าเขาหูรู้เนาะเขาว่าเขาไล่ไปดื่มไล่ไปเนี่ยเขาก็หูฮะแล้วก็ไปร้อยๆเนี่ยพวกใครกินข้าวแตนก็มายิบเอาก็เลยฮะเอาปลาลูกปลาล้านก็เลยข้าวแตนเอาปลาลูกปลาล้านนะมีแจกพลาฮะตะกาเหรอ1 อันเนี่ยฮะแจกพลาจะแจกพลาอะไรฮะมาเอาพลาอะไรฮะ1 อันเนี่ยมาเอาพลาอะไรฮะนั่นตะกาเขาตีใครพลาเนี่ยก็มาเอาอะไรฮะใครมัดมือเนี่ยก็มามัดอะไรฮะตีเหมือนเจ้าเขาเนี่ยมาเพชรน้ำมนต์อะไรแล้วก็มีอยู่ครับมีอยู่แล้วก็ตะกาตีไปขึ้นมาก็ต้องไผ่ใครพลาอะไรฮะมีแจกพลาจอม1 องค์เนี่ย1 สูตรเนี่ยฮะแล้วก็เพิ่งแผ่ใครมัดมือก็อะไรฮะแต่ใครไรของดีเนี่ยก็มาเอาที่เจ้าสั่งฮะเขาเนี่ยเอากว่า1 สูตรเนี่ยฮะเพิ่งแผ่ใครมัดมือก็อะไรใครบ่ให้ใครไล่พลาก็มาเอาดีเจ้าสาวเขานะครับเนี่ยข้าวแตนก็มีฮาตะกาเขาเอาปันลูกปันลานก็แล้วลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยเขาก็เอาปันลูกปันลานอะไรฮะข้าวแตนนั่นแล้วก็แต่มีน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยแล้วก็ทำบุญลูกวันเกิดก็อะไรฮะนั่นเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่วันนั้นมันจะมีสปีดอยู่ตั้งนานนั่นฮะเพราะเขาพูดว่าเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับวันก็แล้วมันก็เลยกุศลเหมือนกันเนี่ยฮะนั่นแล้วก็จะมีจะสั่งป้าเล็กๆเนี่ยนั่งตีคงนั่งเนี่ยไปมัดมือตีจะสั่งป้าเล็กๆก็อะไรฮะแล้วก็จะมีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาเนี่ยไปแพทน้ำมนต์ปันมัดมือปันเนี่ยจะมีแจกของดีจ้ำฮะแล้วก็ใครเหตุการณ์กุศลใครหลุดต้านเนี่ยก็อะไรฮะได้หลุด10 บาท20 บาทเนี่ยแล้วแต่จะหนาตะกาเขาเนี่ยฮะเขากล่อมในบากันเนี่ยอย่างห้ามหลุดเป็นในนี่เขากล่อมในบากันเนี่ยแล้วแต่จะหนาตะกาเขาเนี่ยฮะนะใครเขาแตนฮะของเขาแตนนะเอาปันลูกปันลานก็เลยครับคือลูกหลานใครต้องไม่เขาจำตั้งเนี่ยเอาปันลูกปันลานกินน้ำก็มีฮะนั่นน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยเอาก็กินน้ำกัดน้ำเย็นนะกินนะเย็นอกเย็นใจเนี่ยเอาก็จะได้มีแห้งไปคือเลยสุเทพแห้งถึงนะจะทำได้กินน้ำกัดนะข้าเนาะว่าน้ำกัดก็ไม่กินเนี่ยจะเขาจะไปว่าฮะมีน้ำกัดเป็นกินอยู่ฮะเอาก็2-3 ขวดก็ไรฮะพวกเขาเอากะเป๊ะได้นะเอาก็2-3 ขวดก็ไรน้ำกันนะแล้วก็ไปขึ้นก็ไปแห้งถึงฮะนะหลายสุเทพมันน่ะไปแห้งถึงไก่ฮะตะกาเขาบงใจเขาถึงเนี่ยเขาแต่วามไก่เนี่ยเพราะไก่ก็ฮะไปขึ้นไปลงก็2 กิโลฮะมันไก่4 กิโลมันไก่ฮะไปขึ้นไปลงเหมือนไปจากเฮือนกว่ากาดนี่ให้นั้นเนี่ยเขาก็คิดเรื่องนั้นนี่ฮะมันก่อมไก่เองอะแต่ที่แต่งก่อมไก่เองก็แต่ว่าเขาคิดว่ามันไก่เนี่ยเขาก็ไปก็จะติ๊กๆเนี่ยฮะ
แนวตะกาที่ไปมากก็เต้นรถเต้นกาพอฮะนั้นกำยารถกาผ่าเนี่ยก็อันนั้นฮะเต้นรถเต้นกาพอแล้วก็มามัดมืออะไรฮะตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาจะเจ้าสร้างเขาเนี่ยมีแจกแจกพาราเนี่ย1 สู่เนี่ย1 ก้อน1 สู่เนี่ยฮะแล้วก็ใครหลุดต้านก็อะไรฮะหลุด10 บาท20 บาทใครมัดมือใครเขียนต้นใบไม่หย่องเนี่ยก็อะไรฮะนั่นเขาจือย่างเนี่ยเขาก็ลัดเป็นว่าเขาจือแน่นั่นเนี่ยใจแน่จังนั่นลุงนั่นลุงในเนี่ยเขาก็ลัดเป็นเด็ดแจมจือเป็นเขาอะแล้วก็เป็นเดี๋ยวจือเขาก็มัดไว้ตีเจือกเล็กฮะแล้วจะมีข้าวแตนฮะยิบเอาบรรลุบรรลานก็ไรฮะต้องลูกหลานต้องไม่เข้ายิบเอาบรรลุบรรลานเนี่ยตะกาเขาก็เตลตะกาพองหานะป้องไปมาเป็นขับไว้หนาเนี่ยเปิ้นหัวกำเปิ้นผาเฮาเนี่ยมัวเปิ้นผาเฮาตีเป็นหื้อเนี่ยแล้วก็เตลตะกาพองแล้วก็ไปขึ้นมามัดมืออะไรฮะมาหรือเฮือในตุ่มเฮาในก็ไรมาหรือเฮือในซุ่มในก็ไรฮะมานั่งหรือเฮือก็ไรฮะแล้วก็ไปขึ้นกับปงหายเฮือเนี่ยก็เขาก็ไปก็ต่อเพราะเขาเฮือเนี่ยเขาเฮือกันอะไรก็เขาก็นั่งหรือเฮือกันนั้นนะฮะเขาอย่าไปเขาจะไปบ้าเขาในแข็งแรงน่ะเขาในแห้งน่ะเขาก็ไปก็ติ๊กๆเนี่ยบ้าเพราะเขาเฮือก็เขาก็นั่งหรือเฮือเฮ้เนี่ยพวกเขาหายเฮือเขาก็ไปก็แทงหันน่ะแล้วก็วัดท่านในแต่มีไล่สดใน YouTube เนี่ยพวกใครต้อยเนี่ยก็แจมชื่อว่าวัดฝาหินเนี่ยก็มันก็ได้หันมาใน YouTube พวกไผ่บางก็ตะกาพอออกมาคำไปฮู้นะว่าวัดฝาหินอยู่ตั้งหลายเนี่ยอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ทีมสวนสัตว์นะฮะแล้วก็ต้อยก็ค้นหาในแผนที่ก็ไรฮะนะวัดฝาหินเนี่ยมันจะขึ้นมันเข้าคากวนเลไรฮะกวนเลเต้ยไรฮะวัดฝาหินหังมีตีเลน้ำหังดีนะแล้วก็มีต้นไม้เขียวตีและหังดีนะฮะก็กว่าไว้พระอะไรฮะแล้วเขาก็ถ่ายรูปไรหังดีนะเขาก็กำพงหังดีนะที่ว่าเขาอยู่ในเขากว่ากล้ามกลมและกลัวขั้นออกกลมออกมาแล้วเนี่ยตะกาเขาใครมัดมือก็อะไรฮะตะกาเขาใครมัดมือก็อะไรฮะดีมีเหมือนจ้างเขามัดมือปันอยู่ใครแพทย์น้ำมนต์ก็อะไรฮะแล้วก็แต่มีแจกของดีก็อะไรฮะเดี๋ยวมีแจกของดีเฮ้เนี่ยแล้วก็ตะกาตีไปขึ้นมากก็เต้นรถเต้นกาพองหานะเต้นรถเต้นกาเป็นเข้าไว้น่ะเนี่ยฮะแล้วก็ตะกาเขาตีไปขึ้นมาก็มามัดมือเลยฮะแล้วก็มามัดมือตีเหมือนจ้างเขาเนี่ยไปฮะเจ้าสั่งอ่อนไปมัดมือฮะมัดมือที่เจ้าสั่งอ่อนก็ไรฮะมัดมือที่เหมือนจ้างก็ไรมัดตีป้าเลยก็ไรฮะมี3 ป้าฮะที่เจ้าสั่งอ่อน1 ป้าเหมือนจ้าง2 ป้าเนี่ยมีตะกาไปมีเต็มจือใบไม่หยองฮะแล้วก็เขาจืออย่างเนี่ยเขาก็ลัดเป็นเขาจือเนี่ยนั่นเนี่ยเขาก็ลัดเป็นเนี่ยก็จะมีแจกจะมีห้องตั้งเขาแตนเนี่ยฮะยิบอะไรฮะเตียอะไรถึงเอาบรรลุบรรลานก็ไรฮะลงห้องตั้งเขาแตนแล้วจะมีน้ำกัดน้ำเย็นน้ำส้มน้ำเจมเนี่ยเขาใครหลุดตันลูกวันเกิดก็ไรฮะห้ามหัวเขาเกิดวันหลังเนี่ยเขาก็รู้ว่ากูวันเพราะเขาหัวเขาเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็รู้ว่าวันไหนฮะแล้วก็ไป
เรื่อยๆฮะอย่าไปไหว้น่ะป้องไปไหว้กองเธอไหว้แล้วก็ป้องไปเทิงกองแต่เทิงแต่ไปเทิงไปไหว้มันก็ถือเหมือนกันให้ตะกาเขาป้องไปเทิงก็ถึงเทิงนั่นน่ะป้องไปไหว้กองถึงไหว้แต่ว่ามันก็ถือเหมือนกันเนี่ยตะกาเขาดีไปก็เตยรถเตยกาของหาน่ะการเป็นขับไว้เนี่ยการเป็นผ่าเขาก็อันนั้นน่ะเตยรถเตยกาของอย่าบีป้อไปกลางหิ้มกลางถนนน่ะเนี่ยไปข้างถนนก็ได้ฮะปั่นรถขึ้นลงให้อินเนี่ยจะไปป้อไปกลางถนนนะฮะเอาตีหลักพอยป้องตะกาเขาแค่มือเฮินก็ได้ฮะนะเอามือปั่นลูกปั่นล้านตีเฮินแล้วก็เอามือปั่นลูกปั่นล้านปั่นปอแม่ตีเฮินตีปอแม่เขาขาลูกล้านเขาไล่มาไปเลยสุเทพจำเฮาเนี่ยเขาก็ไปแห้งถึงเลยสุเทพใจไปแล้วก็ไปถึงครึ่งตั้งให้ก็เฮือเนี่ยเขาก็เต็มเลยว่าฮะนะเขาก็ไปแห้งถึงในเขาก็มาเขาก็ไปแห้งถึงเนี่ยได้ไปขึ้นก็เฮือข้านะใครนอนอ่ะเนี่ยเขาก็เต็มเลยว่าฮะนะมาเขามาก็เขามาไปแห้งถึงเฮ้เนี่ยเขาไปปีนาเขาจะพูดว่าเขาตั้นเนี่ยป้องปีนาเขาตั้นปีเนี่ยปีนาเขาพูดรู้เนาะว่าเขาเต็มตั้นไปเนี่ยเขาลองไปแห้งปีไปแห้งถึงเนี่ยปีนาเขาอาจจะตั้นเนี่ยเขาจะมีเฮ็ดมีการมีงานเนี่ยเขาจะอยู่ดีเนี่ยปีนาเขาแห้งไปปีไปแห้งถึงเห็นกว่าไวกองมูลอยสู้เทปเนี่ยก็อะไรฮะมันก็ป้อไก่ก็คือฮะเหมือนเขาไปกันในกากาได้ไหมยีแตงก็ไก่แต่ว่าเขาคิดว่ามันไก่เนี่ยฮะเขาแตนเอาอะไรฮะตะกาเขาพอออกไม่ออกเขาแตนเอากับบรรลุบรรลานอะไรฮะเปิดลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยฮะพอออกไม่ออกเขาเอาอะไรฮะเอากับกินน้ำตาลเนี่ยเผื่อต้องไม่เข้าเนี่ยก็เอาไว้กินเลยฮะเขาแต่นะยิบกับ2-3 ถุงกันเลยเผื่อต้องไม่เข้าจำตังจากกันในก่อนครับก็มันก็ใครไกลก็หึงก็ฮะพวกเขาไปโดยเจอเนี่ยก็กล้าไม่ก็ถึงอ่ะฮะพวกเขาไปเลยเจอเนี่ยกล้าไม่ก็ถึงอ่ะปอกไม่ออกดีไปขึ้นมากก็เต้นรถใจกล้าพอนะป้องไผ่ใครปอกไม่ออกก็เลยก็ใครมามัดงื้อเนี่ยก็มาอะไรตั้งนะฮะตั้งเป็นวัดฝาหินจุดที่4นะฮะจะมีพระราแจกเฮเนี่ยมัดมือเลยฮะเอามือปั่นลูกบอลลานที่เห็นกันเลยจะมีดูลูกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่วันนั้นเนี่ยเขาเกิดวันอย่างเขาใส่วันนั้นเพราะผมพูดว่าเขาเกิดวันอะไรเนี่ยเขาลืมอ่ะเนี่ยพ่อแม่ห้ามยำรัดว่าเขาเกิดวันอะไรเนี่ยเขาก็ใส่กับกุวันกันเลยฮะแล้วก็แต่มีใครหลุดดูกุโซเนี่ยก็ไล่ให้หลุดต้านเนี่ยก็ไล่แล้วแต่เจตนาตะกาเขาให้หลุด10 บาท20 บาทเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาอะไรวะหรือว่านี่อย่างตะกามันหลุดไปในเนี่ยเขาเต็มตีตั้งจองแล้วเต็มอะไรวะแล้วแต่ตะกาเขาจะหลุดไปหือก็เขาเต็มอะไรวะให้อย่างตะกาเขาดูเป็นในเป็นนั่นดีเนี่ยเขาเต็มว่าเขาแต่แล้วแต่จะนะดู10 บาท20 บาทหลู1 บาทก็ยังไรกุโซนะตะกาเขาฮู้ว่าหลูก็ยังไรกุโซตะกาเขามาไปแน่ไปคืนไรโซเทมแน่ก็ไรกุโซนะแน่ฮะนะไรกุโซก็ป้องเข้าไปให้กว่าถึงกล้องมูลไรโซเทมเนี่ยเขาแต่ไรกุโซเนี่ยพวกเขาหัวเขาตายมากเนี่ยเขาจะไปก่อเป็นคุณผีนั่งผีเนี่ยอยู่ในเมืองผีเนี่ยเขาเนี่ยพวกเขาเกิดมาเขาเหตุการณ์ลิกุโซนะเขาเกิดมาเขาจะเป็นก้นมีเงินมีคำเนี่ยเขาก็อะไรหัวเนาะว่าเขา
เขาแต่มีเงินมีคำเขาเกิดจัดนามากเนี่ยเขาแต่มีเงินมีคำเนี่ยเขาแต่เป็นคนมีดีมีเหตุเปิ้นในกำพร้าในเนี่ยก็ไรฮะว่าเขาไปคืนหลังสุเทพนะวงเขาไปคืนหลังสุเทพนะเขาเกิดมาจัดนาเนี่ยเขาก็มัวจัดนาเขาเกิดน่าเป็นอย่างไรเขาก็มัวนะบางก็เนี่ยเกิดมาเป็นก้นมีเนี่ยก็ไรฮะนะบางก็คงทำโปรกาไว้กองมูหรือเซมนะเกิดมาเป็นก้นมีเนี่ยก็ไรฮะนะก้นสัตเทเนี่ยแล้วก็ตะกาเขาตีไปขึ้นมาก็เต้นรถเต้นก้าเขานะตะกาเขาใครมามัดมือก็มาทางวัดมาตั้งในหามาตั้งซุ่มในมามัดมือตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาไปมัดมือปันอยู่ฮะเนี่ยมีเจ้าสั่งหนึ่งป้าเนี่ยไปมัดมือจะสั่งอ่อนหนึ่งป้าเนี่ยไปมัดมือแบบมัดมือดีจะสั่งอ่อนก็เลยฮะมัดมือดีเหมือนจ้างเขาก็เลยใครเอาตีรักพ่อยเมื่อเฮือนเนี่ยเมื่อปันลูกปันล้านเนี่ยเมื่อปันปะทอแม่เท่าปันพ่อแม่เนี่ยก็เลยฮะแล้วก็ป้องไผ่ใครเตรียมจือป้องเป็นเมืองไทยว่าใบโพเนี่ยป้องเป็นเมืองใต้ว่าใบไม่หย่องเนี่ยไม่หย่องเงินไม่หย่องคำเนี่ยป้องใครเตรียมจือก็เลยฮะเอาแต่มีตะกาคนใจไปเตรียมจือเขาก็ลัดเป็นว่าเขาจือในอันนั้นเนี่ยเปิ้นก็เตรียมจือเป็นเขาก็เปิ้นจะเปิ้นตีเอากอกแขวนให้ตีเจอเล็กฮะนะแล้วก็เขาก็แค่เตรียมจือป้องแม่เขาก็แล้วเขาเตรียมจือไผ่ก็แล้ววะเตรียมจือปู่หมอนเขาก็แล้วเตรียมจือปอเท่าเขาก็แล้วเขาเตรียมจือไผ่ก็แล้ววะเตรียมจือลูกหลานเขาเนี่ยก็แล้วฮะเตรียมจือไต้ก่อไต้เซเขาเนี่ยเตรียมจือน้องปีน้องเขาเนี่ยเตรียมจืออะไรฮะแล้วก็เปิ้นเดี๋ยวเอากะหอยดีเล็กเจอกเล็กฮะแล้วก็แต่มีห้องตานเข้าแตนฮะยิบเอาบรรลุบรรลานก็เลยเอากันน้ำแต่ก็กินจำตังเพิ่งต้องไม่เข้าเนี่ยให้ไหนอ่ะเดี๋ยวมีน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยเดี๋ยวมีหมักไม้หมักตอกก็มีฮะนั่นหมักไม้ฮะมีแตงจำปูเนี่ยแล้วก็มีหมักเก้งเนี่ยหมักไม้หมักตอกฮะมีแตงจำปูก็หมักเก้งยิบเอาอะไรฮะแตงจำปูก็หมักเก้งยิบเอาอะไรเอากินจำตังเผื่อต้องไม่เข้าแนวยิบเอาฮะแตงจำปูครับหมักเก้งฮะยิบเอาอะไรฮะยิบเอาสัก2-3ท้องเนี่ยแตงจำปูครับหมักเก้งฮะยิบเอากว่าปันลูกปันล้านเนี่ยตะกาเขาคิดกินน้ำกินท่าก็มีฮะมีหมดอะกันนั้นแหละมีน้ำก็มีข้าวมุนก็มีหมักไม้หมักตอกก็มีแล้วก็น้ำกัดน้ำเย็นก็มีน้ำส้มน้ำเจมก็มีตะกาเขาตีไปขึ้นมาก็เปิดใครมามัดมือก็อะไรฮะมาตั้งซุ่มนะฮะเพิ่งไผ่ใครดูตาดูวันเกิดก็อะไรเขาเกิดวันยังเนี่ยเขาก่อนลูกอ่ะวันนั้นพวกเขาหูว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ลูกอ่ะกูวันก็อะไรฮะวันก็อะไรกูโซเหมือนกันหมดอ่ะแล้วก็เพิ่งไผ่ใครมัดมือเนี่ยก็ไรฮะตีจะสั่งอ่อนเขาตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาเนี่ยพวกไผ่ใครดูใครตั้งก็อะไรฮะ10 บาท20 บาทแล้วแต่เจตนาเขาแล้วก็พวกไผ่ก็ลาดเนาะแล้วก็ป้องไผ่ใครเตรียมจือในใบแมงยองเนี่ยก็ไรฮะอันที่คนไทยเป็นเขาอะใบโพเนี่ยเขียนชื่อในใบโพเนี่ยป้องไผ่เมืองใต้อะไรเขียนจือในใบแมงยองแล้วก็เอากว่าแขวนไม่ตีเจอกเล็กฮะเขาใครเขียนจือพ่อแม่เขาก็ไรจือพี่น้องเขาก็ไรเขาใครเขียนจือไผ่ก็ไรฮะที่เขาหูจักแล้วก็แต่มีถ่ายทอดแต่มีไล่สดฮะแต่มีไล่สดฮะตะกาเขาตัวกับตีปีโยงก็ตีหันห่อนั่นตีหันห่อไปคืนไงนะป้องไผ่ใครรู้ว่าก็ต้องไล่สดก็ต้องไล่เนี่ยเขาก็แต่มีไล่สดใน YouTube มาจือไล่สดก็ว่าวัดฝาหินเนี่ยติดตามก็ว่าวัดฝาหินเนี่ยไม่ก็ตีออกมาเป็นเขาตัวอ่ะเขาก็ตีหันตัวเจ้าเก่าอยู่ตั้งนานนั่นแล้วก็ป้องไผ่ใครอะไรนะเขาแตนก็มีน้ำส้มน้ำเจมก็มีฮะมีหมักไม้หมักตอกก็มี
มีแต่งจำปูแล้วก็มีหมักมงมีหมักแกงเนี่ยใครกินอะไรก็หยิบเอาฮะเอาเป็นหยิบปันลูกปันหลานก็เลยฮะต้องไม่เข้าจำตั้งเนี่ยไปขึ้นกับมันก็จะมีจุดตีเขาตีเลี้ยวเนี่ยมันก็จะมีหลายตีอยู่ฮะแต่ป้องตะกาเขาป้องตะกาเขาป้องลูกกับคุดโจดก็แต่ไรกุศลนะฮะป้องตะกาเขาลูกกับคุดจุดก็มันตะกาก็ไรกุศลลูกก็ไรกุศลพวกเขามาไปเนี่ยเขาก็ไรกุศลเนี่ยเขามาไปกันก็ไรกุศลวะแต่ได้ไปก็เขาไรกุศลเขาเมื่อเนี่ยไปก็จำขึงตังเนี่ยก็เขาเมื่อก็อย่าไปจังไหนครับถ้าต้องไปให้ถึงวัดเลยสุเทพเขาก็ติดกับไว้ก้องมูเลยสุเทพเนี่ยให้ไปก็ถึงมันใจเข้าไปก็ถึงเข้าไปก็2-3ย่างเมื่อเนี่ยตะกาเขาตีอยู่ตั้งหลังครับมามัดมือตั้งนานได้ก็ไรครับมันมี2ตีครับตีมัดมือตีแฟตน้ำมนต์มาตั้งในก็ไรฮะเนี่ยตั้งเหมือนจังแหมตาเนี่ยก็ไรฮะมาตั้งในก็ไรตีมัดมือนะฮะตะกาเขามามัดมือตีเหมือนจังนะฮะแล้วก็บ่ให้ใครรู้ใครต้านดูวันเกิดเขาเนี่ยเขาก็รู้ต้านกันแล้วฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาดูก็คือก็ไล่ดึงบาทก็ไล่อะดู1 บาทก็ไล่รู้ก็ไล่กุศลหมดอะรู้ก็ไล่แล้วแต่เจตนาตะกาเขาเนี่ยใครรู้น้ำเนี่ยก็เวลาดูเนี่ยก็ไล่ฮะแล้วแต่ตะกาเขาแล้วตะกาเขาใครมัดมือก็ไล่ฮะนั่นแล้วก็ไล่เขียนใบโพก็ไล่แล้วก็มีหมักไม้หมักตอกมีเขาแตนมีมดแล้วตะกาที่ไปขึ้นมาก็เตลตะกาพอเปิ้นขับมาไว้น่ะเนี่ยเปิ้นขับมาไว้น่ะเนี่ยก้ามเปิ้นก็ผ่าเขาก็เตยรถพังฮะอย่าไปป้อไปกับกลางถนนนะฮะเนี่ยตะกาเขามาตั้งนานให้ก็ไรฮะจะมันมีตีมัดมือ2 ตีนะมาตั้งนานก็ไรเอาลูกเอาหลานมามัดมือตั้งนานก็ไรมัดตั้งหลังก็ไรมัดกันอะไรก็แล้วมันก็อะไรก็สู้เหมือนกันนะฮะนั่นแล้วก็แต่มีเจ้าเหมือนจ้างเขาเพชรน้ำมันเหมือนก็อะไรฮะนั่นเอาน้ำมันเนี่ยแล้วก็บางใครดูใครตั้งกันแล้วดูก็คือก็เขาก็ว่ากันเขาดู10 บาทสมัยเขาก็ว่ากันจะให้อย่างตะกะก็ในมันดูเป็นในอีเขาก็เลยว่ากันฮะนะเขาดูก็คือก็แล้วแต่เจตนาตะกะเขาดู1 บาทก็ไล่ดู10 บาทก็ไล่ดู20 บาทก็ไล่เนี่ยแล้วก็ดูก็คือก็ไล่ฮะนั่นแล้วก็แต่มีแต้มจือตีคนไทยเหมือนฮะต้นโพเนี่ยเพราะเหมือนคนไทยใบไม้หย่องเนี่ยนะแต้มจือในใบไม้หย่องแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวกอดแขนไว้ตีเจิกเล็กนะฮะเอาใจนี้แล้วก็แต่มีห้องตันเขามุ้นฮะเขาแตนห้องตันเขาแตนแล้วก็ห้องตันหมักไม้หมักตอกมีหมักเก้งหมักมงแล้วก็แต่งจำปูนี่ฮะยิบอะไรฮะมีแต่งจำปูมีหมักมงเฮมีหมักเก้งเฮเนี่ยนะครับมีเขาแตนเฮเนี่ยยิบอะไรฮะยิบกับปันดุกปันลานไล่ยิบเอากับกินตั้งนาก็ไล่ยิบน้ำแล้วก็ตะกาเขาตีอยู่ข้างหลังในมามัดมือตั้งนาอะไรก็ไรฮะเนี่ยมันมีอยู่หลายตีฮะตีเหมือนจังก็มีตีมัดมือตีตะสั่งก็มีแล้วก็ไผ่ใครแขนต้นโพอะไรครับแล้วเต็มจื้อก็แขนไว้ไผ่ใครมัดมือก็ไรไผ่ใครแพทมือก็ไรฮะนั่น
ตะกาเขาเคยกินน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยก็มีฮะกินแล้วเย็นอกเย็นเจอเนี่ยเขาก็จะได้มีแห้งไปขึ้นแล้วสุดเทพครับพวกเขาได้กินน้ำกัดแล้วเขาได้มีแห้งกันเดี๋ยวพวกเขาได้กินได้มีเขาตีอ่อนแห้งเหมือนมีแห้งไปอ่ะเนี่ยเขาก็เมื่อเนี่ยเขาก็เมื่อเนี่ยกันในมีฮะน้ำกัดกินแล้วก็มีแห้งกันเดี๋ยวลองกินน้ำกัดจากกันได้นะ ตะตะกาเขาตีไปขึ้นมาก็ตัวรถตัวกาพองหานั่นเดี๋ยวเป็นหอถึงหอไว้เนี่ยเขาก่อมฮูฮานั่นแต่มีเจ้าสั่งมัดมือปานเนี่ยแล้วก็แต่มีเหมือนเจ้าจ้างเขามัดมือปานเนี่ยฮะแล้วก็มีฮะมีหมักไม่หมักตอกมีแจกฮะนั่น มีแจกให้เนี่ยกำมาเนี่ยติโกเตมีห้องตันเข้าเนี่ยฮะนั่นพวกคำมาลึกๆมานะห้องตันเข้าเนี่ยที่เราได้เปิ่นไปเปิดเลยนะแล้วก็แต่มีหมักไม่หมักตักมีหมักเก้งมีแตงจำปูเนี่ยมีหมักงงเนี่ยฮะมีหมดฮะ อ๋อตะกาเขาที่ไปขึ้นมากก็ปอกไม่เอาเขาที่ไปขึ้นมากก็มาเวมัดมือไรฮะมามัดมือไรฮะมาในมาแพทน้ำมุนไรจะมีหงตาลหมักไม่หมักตอกมีข้าวแตนแล้วก็มีแพทน้ำมุนฮะแล้วก็แจกของดีจ้อมบ้องไผ่ใครไรของดีเนี่ยมาตั้งไหนฮะบ้องไผ่ใครไรของดีบ้องไผ่ใครทำบุญแบบนี้หย่องเนี่ยก็ไรฮะมาตั้งไหนแล้วก็บ้องไผ่ใครกินหมักไม่หมักตอกก็ไรกินน้ำกัดน้ำเย็นก็ไรฮะกินเอาเย็นอกเย็นเจอเนี่ยมาจะมีจุดตีเขาตีเดียวฮะนะมันจะมีหลายๆจุดฮะไกลๆหนึ่งจุดนะให้ไหนฮะปงตะกาเขาหลูกุจุดเด้นึงแค่ดีฮะนะนึงแค่ไรกุโซปงไปขึ้นครับขอประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถอีซูซูสีเทาเลขทะเบียนพว9485ขอท่านมาย้ายรถของท่านด้วยนะครับเนื่องจากเดี๋ยวจะมีรถบุษบกเปิ้นผ่านฝั่งซ้ายมือขาลงนี้รถห้ามจอดทุกชนิดนะครับขอทุกท่านมาย้ายรถด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านบ่มาย้ายเดี๋ยวทางสปต.ภูพิงเปิ้นจะเอารถมายกนะครับขอบคุณครับตะกาเขาเนี่ยใครลูดวันเกิดก็อะไรฮะลูกวันเกิดก็อะไร
เขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นเนี่ยป้องเขาหัวเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่ากูวันก็ไรฮะนั่นแล้วก็แต่มีบุญเจ้าบุญจ้างเขามัดมือปันเนี่ยป้องไผ่ใครมัดมือก็มาหาบุญเจ้าบุญจ้างเขาแน่เลย ท่านประธานในพิธีคุณท่านดร.ชวีวรรณคำพาจะได้เข้ากราบนมัสการพระพุทธปฏิมากรด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญท่านครับและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นลำดับต่อไปนะครับเชิญท่านได้โปรดยืนขึ้นครับและกราบลาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารครับกับลำดับที่หนึ่งคือท่านรองอธิการบดีจะเป็นผู้ประคองน้ำสงฆ์และถ้าใจพระราชทานนั้นคือคุณกฤษพรเวโรจน์จะเป็นผู้ประคองไปในการเดินแถวนั้นนะครับคุณท่านดร.ชวีวรรณคำพาท่านศิวัฒน์ธมิกนนท์ท่านนายแพทย์ชลน่านสีแก้วเป็นต้นก็จะตามแถวไปนะครับในการนำแถววันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้ลงจากอาสงฆ์ครับวันนี้เชิญข้าราชการได้ตั้งแถวด้านหน้าดังที่ปฏิบัติเมื่อกี้ครับขอบพระคุณและคณะนักศึกษาด้วยนะครับคณาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่nay này có bên để tem mấy bệnh thôi à tem mìnhพ่อแม่ก็ไล่tem mình ลูกหลานก็ไล่ฮะแล้วแต่เขาติดtemไม่ฮะแล้วก็แต่มีห้องตานข้าวแตนฮะแล้วก็แต่มีห้องตานผลแต่มีห้องตานหมักไม้หมักตอกมีแตงจำปูมีหมักมงเนี่ยมีหมักเก้งเนี่ยแล้วก็คำลึกๆมาแต่มีห้องตานเขาเนี่ยลึกๆมาคำมาแต่ทีเดียวได้เปิดไปเลยเปิดห้องตานเขานะปงตะกาเขาใครไปกินเขาก็นั่งไปอะไรฮะแล้วก็แต่มันมีลึกๆนะที่เราเปิดไปเฮ็ดไปเย้ามัวเปิดเย้าเมื่อไหร่ได้หึนะ
ห้องตั้นเขาเนี่ยหูเปินเดียวเมื่อไหร่เปินเย้าเมื่อไหร่ก็เปินเปิดห้องตั้นเหมือนนั่นนี่ฮะอยากตะกาศดีไปขึ้นมาก็เตยรถเตยกาของเปินหอไว้น่ะเนี่ยกำเปินเดี๋ยวมาผ่าเขาปงเตยรถเตยกาเนี่ยพวกเปินหอไว้น่ะเนี่ยอันตามกองก็ดีขนาดเตยพองกำเปินหอไว้น่ะเนี่ยเปินหันหอเปินหอไว้น่ะเดี๋ยวกำเปินมาผ่าเขากำเขาก็เปินผ่าเขาเนี่ยแล้วก็ตะกาพอเอาแมวหอตีไปขึ้นมาก็มาหลู่ต้านเลยฮะหลู่กูจุดก่อนลีหลู่ก็อะไรกูโสมหลู่ก็อะไรกูโสเข้าไปมาไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยเขาก็อะไรกูโสเนี่ยพอเข้าไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยนะพอเขามาหลู่ต้านเท่านึงแค่ไรกูโสน้ำมามัดปืนอะไรฮะตีเหมือนเจ้าหัวจ้างเขาเนี่ยมามัดมืออะไรตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างจีจะสั่งอ่อนเขาเนี่ยฮะไปใครดูตั้งก็ดูอะไรฮะในตัว10 บาท20 บาทเขาก็ว่ากันแล้วก็ใบแมงหยองในเขาก็เตรียมจื้อเขาอะไรจื้อพ่อแม่เขาก็ไล่จื้อพอลุงแม่ป้าเขาก็ไล่จื้อลูกหลานเขาก็ไล่ฮะเขาเคยเตรียมจื้อไผก็ลาดเปิ้นนะเปิ้นเดี๋ยวเตรียมไว้ปันเขาเนี่ยแล้วก็เปิ้นเดี๋ยวเอากอกแขนไว้ตีเจิกเล็กเนี่ยแต่มีอันนะครับพาราดุกวันเกิดนะฮะใครเกิดวันละเนี่ยก็รู้วันนั้นเนี่ยพวกเขาหูว่าเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้ว่ากูวันก็อะไรฮะดุกวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้กับวันนั้นพวกเขาหูว่าเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้กับกูวันมันเดี๋ยวมีสปีดอยู่ตั้งนานนะฮะแล้วก็รู้วันเกิดเยอะเนี่ยพวกเขาใครมัดมือก็มามัดมือตีบนเจ้าบนจ้างเนี่ยก็ไรมาแพทน้ำมนต์ก็ไรแล้วมาลูกก็ไรแล้วแต่เจตนาตะกาเขาไอ้ลูกไอ้แต่แล้วก็มัดมือในมัดมือไรจะมีสภาระแจกให้อยู่แล้วก็มาดูใบไม้หย่องแล้วก็มาใบไม้หย่องในมาเต็มจือกันเลยฮะเขาจือยังเนี่ยเขาก็ลัดเปิ้นเด็ดแต่ไม่บันเฮาแล้วก็ทำเด็กแต่มีทีวีนะแล้วก็วัดเท่าคาเดี๋ยวมีไลฟ์สดใน YouTube ฮะจือว่าวัดฝาหินเนี่ยแต้มก่อนใน YouTube กองแต่ขึ้นมาบันตะกาเขาเตยฮะตะกาเขาก็กดเขาเตยตะกาเขาก็หันตัวเจ้าเก่าอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในนั่นเนี่ยปนตะกาเขาเตยนะแล้วก็ขึ้นกันฮะแต่มีห้องใต้เขาแตนแล้วก็ยิบอะไรฮะยิบบรรลุปันล้านแล้วก็แต่มีพงตันหมักไม้หมักตอกเนี่ยแต่มีหมักเก้งเนี่ยมีแตงจำปูเนี่ยมีหมักมงเนี่ยยิบอะไรฮะแต่มีน้ำส้มน้ำหวานเนี่ยยิบอะไรฮะเอาบรรลุปันล้านก็ไรเอากินกับจอมตั้งก็ไรเนี่ยก็เล่อยๆนะตะกาเขาไปเล่อยๆมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยไปลอยไปเทิงไปไว้ถึงเหมือนกันหมดเดี๋ยวป้องไปเทิงเนี่ยแต่นั่นถึงอินเนี่ยป้องไปไว้ก็เกี่ยวถึงอินเนี่ยเดี๋ยวมันก็ถึงเหมือนกันเองเหรอแต่แล้วแต่เขาไปนั่นเขาไปเทิงเนี่ยเขาก็นานถึงเนี่ยเขาไปไว้เนี่ยเขาก็เกี่ยวถึงเนี่ยกำก็ไปไว้ก็เฮ่อเนี่ยไปเทิงก็เพราะใครเฮ่อก็หือแล้วก็มาหลู่มาตั้งอะไรฮะแล้วแต่เจตนาตะกาเขาฮะแล้วก็ตะกาเขาดู10 บาท20 บาทเขากลมว่ากันเขากลมอะไรว่ารู้ว่าที่ยามดูเป็นในอยู่เป็นในเนี่ยเขากลมอะไรว่ากันดูบาทเนี่ยก็ตะกาเขาเลยกู้สัวดู2 บาทก็เลยกู้สัวดูก็เลยกู้สัวว่าไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยก็เลยกู้สัวเนี่ยนะตะกาเขาคู่ก็ไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยเลยกู้สัวเนี่ยบ้องดูหนึ่งแค่ไรกุศลวะบ้องดูหนึ่งแค่ไรกุศลนะครับตะกาเขาที่ไปมากก็มามัดมือมัดหลักพลอยไรฮะนะมาเอาน้ำมนต์ไรฮะมาเจอหุ่นจ้างเขาแพทน้ำมนต์ปั้นเนี่ยก็ไรฮะแล้วก็จะมีจะพลาแจกเฮเนี่ยแล้วก็
แล้วก็จะมีใบโพเนี่ยต้นโพต้นปงเมืองไทยห้องต้นโพเนี่ยเมืองเขาห้องว่าใบไม่หย่องเนี่ยความตายเลยนะว่าใบไม่หย่องเนี่ยเตรียมจื้อในใบไม่หย่องเนี่ยก็ใจตะกาตีเป็นป้ายในกาแขวนในป้านเนี่ยขึ้นกับห้องทานเนี่ยบอกไม่หมักตอกเนี่ยตะกาเขาดีไปมากก็เตลดเตยกาพองเป็นห่อไว้มาไว้เฮาเต็มเฮาหู้เนี่ยกำเป็นผ่าเฮาเนี่ยเฮาต้องเตลดเตยกาพองแล้วก็ป้องตะกาเขาเฮือก็มาลือเฮือในซุ่มในไรฮะมาลือเฮืออะไรห้องมากันลือเฮืออะไรกุฏิอะนั่นแหละห้องไรว่ากันฮะหรืออย่าไปมาลือเฮือกันในเนี่ยเขาก็ไรว่ากันมาลือเฮืออะไรหมดอะป้องเป็นในซุ่มในได้มาลือเฮืออะไรหมดอะฮะป้องเป็นในซุ่มนะแล้วก็แต่มีพงตานหมักไม้หมักตอกเนี่ยตั้งเหนือนะแล้วก็นี่มีน้ำเนี่ยพงทานเนี่ยมีตั้งคืนฮะเนี่ยป้องหมดได้นะมีตั้งคืนป้องหมดเต็มขาวเต็มหัวมาแล้วก็แต่มีกุยางฮะพงทานเนี่ยมีพงทานเขาแต่ว่าเปิดไปเปิดเจอพงทานเขาเนี่ยเปิดไปเปิดไปยาวเปิดกลางค่ำมันเดี๋ยวเปิดนู่นน่ะ6 โมง 7 โมงนะมาเปิดเดี๋ยวเปิดนะปงตะกาเขาไปอะไรก็นั่งไปกันในพอ6 โมง 7 โมงเนี่ยยิงเขายาวขึ้นกะนี่นะเปิดนู่นน่ะ7 โมง 6 โมง 7 โมงนะเปิดห้องตานทีเดียวไล่5 โมงไปเอาปกติรับสิ่งก็5 โมงไปนะเดี๋ยว6 โมง5 โมง 45เนี่ยเอาปกติรับสิ่งก็เนี่ยคนก็เด็ดโตก็อยู่ในถังแต่ไปนั่งเพื่อนนะไปขึ้นลอยสุดเทปปีไรก็ฝนตกกุปีเนี่ยฝนตกกุปีอะปีไรก็ฝนตกตีก็มาป้องไปขึ้นลอยสุดเทปนั่นนะเป็นสามหัวนะไอ้จองคนไอ้จองเป็นกับใบลอยสุดเทปนำนะเนี่ยเมืองผีเป็นหันลงมาว่าเขาไม่น่ะเนี่ยโยแล้วก็เป็นตัวฝนตกใส่เขาไม่น่ะเนี่ยทางได้นะไปทางเพื่อนนะต้องไปลอยสุเทพปีไรก็ฝนตกกูปีอะปีนี้มันหูต้องตกนะต้องไปเตะกลางคืนนะฮะเตะจากผ้าก็เหมือนตีตกนะแต่ว่ามันตกอะแค่เหมือนตีตกแต่มันตกมันหูฮะนะกล้ามอาจจะตกก็ไรฮะแล้วก็ตะกาที่ไปขึ้นมาก็มาแว่มัดมืออะไรฮะมาตั้งในก็ไรเนี่ยมาตั้งหัวจ้างในก็ไรฮะมาตั้งใบโพนะมาตั้งใบแมงหย่องในก็ไรฮะหัวจ้างเขาก็ไปมัดมือกันนะจะสั่งอ่อนก็ไปมัดมืออย่างเป็นกับมัดตีมือตีจะสั่งอ่อนน้ำแก่อีนั่นเพื่อตั้งหัวจ้างในมันมีไผ่นะมาตั้งหัวจ้างในฟองเองนะมาตั้งหัวจ้างในก็ไรฮะเนี่ยตีใบแมงหย่องเนี่ยแล้วก็ไผ่ไข่แพทมันม้วนกันไรมาแพทนั่งมาแพทอะไรฮะเหมือนจ้างเขาแพทมันอยู่ไผ่ไข่ดูไข่ต้านก็ไรดูก็คือเขากล่อมว่ากันฮะนะ10 บาท20 บาทเขากล่อมว่ากันเนี่ยห้องตานเขาแตนฮะนะมีห้องตานเขาแตนห้องตานหมักไม่หมักตอกเนี่ยห้องตานน้ำเนี่ยมีฮะเนี่ยไปลอยๆฮะตะกาเขาห้ำหีบเนาะพงผลตกได้นะพอฝนตกเต็มหัวนั่นแต่พอฝนตกนั่นได้เข้าไปแต่ลอยๆอ่ะพอฝนตกก็เขาโคมเฮไหนให้นานก็พอฝนเหิดแล้วก็ค่อยไปขึ้นกับแทมพอฝนเหิดแล้วมันค่อยไปขึ้นกับแทงทางได้พอฝนตกก็มาเข้าโคมไหนพอฝนเหิดแล้วก็กากแทงเนี่ยฝนปีนี้ได้ฝนตกโย่ทางแต่ปีนี้ได้ผลตกโยปีกายปีอ่อนนี่ผลตกกูเปียววะปีนี้ได้มันตกคาว่าได้ทำมันตกแล้วเจ้าว่าได้มันตกกับปีนี้ได้บางตกก็ตกอีอ่อนๆเลยมันตกหนาจังปีกายเนี่ย
อย่างตะกาเขากว่ามัดมือดีจะสั่งน้ำยำมาตั้งหมุนจ้างในแต่หมุนจ้างเหงาอะแน่มาตั้งหมุนจ้างในก็เลยฮะแน่ก้ามหมุนจ้างเหงาเนี่ยแลนะแน่หมุนจ้างเหงาแน่มาตั้งหมุนจ้างในก็เลยฮะอย่างที่เจ้าสั่งอ่อนหนำใหญ่นั่นมาตั้งหมุนจ้างในก็เลยฮะแน่นะหมุนจ้างก็มัดมือเป็นกว่าที่เจ้าสั่งอ่อนหนำใหญ่นะเจ้าสั่งอ่อนเฮืออยู่นั่นทางเต้เป็นกว่าที่จะสั่งอ่อนน้ำใหญ่นั่นก็มาทำบุญอะไรฮะมาชัดน้ำมนต์อะไรแล้วก็จะมีใบแมงหย่องเขียนชื่อเขาล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อย ขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมา ตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกรูบาศรีวิชัย น้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมฤทัยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาตางชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาบารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาตางชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ไอ้นั่นนะการเปิดมานะอันตะกาวตีไปนั่นก็มาชิดถนนอินมาฝั่งในอินฮะอย่าไปเพราะไปไก่ตั้งในกลางถนนนะฮะนั่นกำเตะรถเตะพาเตะจนเนี่ยตะกาวตีไปขึ้นมากก็ใครมาดูตันดูวันเกิดก็อะไรฮะนะเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูกับวันนั้นเพราะเขาหุ่มหูว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูกับกูวันก็อะไรฮะ
แล้วก็เดี๋ยวมีมาที่บุญเจ้าบุญจ้างเขามัดมือเนี่ยบุญเจ้าบุญจ้างเขามัดมือเนี่ยฮะนั่นแล้วก็ใครไปลู่ใครต้านก็เลยฮะดู20 บาท10 บาทก็แล้วแต่เจตนาตะกาเขาฮะเขากล่อมอะไรว่าให้อันตะกาก็ในมันหลู่เป็นในเขากล่อมอะไรว่าฮะนะหลู่บาทก็เลยกุโสฮะนั่นดูหลู่ก็เลยกุโสฮะวงตะกาเขาไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยตะกาเขาเลยกุโสนะใจว่าไปขึ้นอีกนะเขาเลยกุโสเนี่ยลงกับเต็มเลยว่าได้นะฮะนะต้องไปต้องไปให้ถึงเลยสุเทพต้องไปให้ถึงใจไปกับครึ่งตั้งเอาเพื่อข้านเอาเมื่อเนี่ยเมื่อเฮือนดีกว่าเนี่ยที่ไหนเขาก่อนไปมาฮะนะไปก็ไปให้ถึงก่อนให้ถึงก็กว่าให้ถึงเนี่ยฮะเนี่ยตะกาก็เลยต้องไม่เขาก็ไม่ยิบลงทานเขาไข่เจียวก็เลยฮะนะเปิดแล้วลงทานเขาไข่เจียวตะกาปอกไม่เอาเขาก็เลยต้องไม่เข้านะเนี่ยก็มายิบอะไรฮะลงทานเขาไข่เจียวฮะเนี่ยตะกาเขาก็เลยเนี่ยต้องไม่เข้าก็ยิบอะไรฮะเนี่ยแล้วก็ไผ่ไข่หลูดด้านเนี่ยก็อะไรฮะน่าแต่เจตนาตะกาเขาดู10 บาท20 บาทเนี่ยก็หลู1 บาทก็ไรกุโสตะกาเขาฮู้ก็หลูก็ไรกุโสตะกาเขาไปขึ้นเลยสุเทพเนี่ยหลูก็ไรกุโสหลูก็ไรกุโสเหมือนกันนี่ฮะปงหลูเนี่ยก็เลิกไรกุโสหลูเนี่ยก็ไรกุโสนะแต่เนี่ยตะกาเขาดูด้านลูกวันเกิดก็เลยฮะนะเจอตะกาเขาเกิดวันแล้วเนี่ยก็รู้วันนั้นก็เลยฮะเกิดวันไหนก็รู้วันนั้นเพราะผมรู้ว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยโอ้เขาลืมอ่ะเนี่ยเขาก็เกิดวันเขาก็รู้กูวันฮะที่มันมีอยู่แต่มีสปิดวางไว้ฮะเขาก็รู้กูวันตะกาก็เลยใครมามัดมือก็เลยฮะมามัดตีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาในก็เลยฮะเนี่ยมัดมือมัดหลักไฟเอามือเฮิรนก็เลยฮะนะเอามือปั่นลูกหลานที่เฮิรนฮะเอามือปั่นลูกหลานที่เฮิรนแล้วก็เอามือปั่นบอกไม่ว่าเขาที่เฮิรนเนี่ยก้นติ่มอะไรมาไปลอยสุเทพเนี่ยเอามือปั่นตะกาเขาที่เฮิรนก็แล้วไปใครมาเต็มจือบ้องเป็นความไทยก็ใบโพเนี่ยเขียนชื่อในใบโพเนี่ยเพราะเป็นความใต้ก็ว่าแต้มจือในใบไม่หย่องนะครับไม่หย่องเงินไม่หย่องค่ำเนี่ยฮะแต้มจือเขาจือวาซังเนี่ยเขาก็ลาดเป็นแล้วก็แต้มจือไปก็แล้วจือปอเฮาแม่เฮาเนี่ยก็แต้มว่าฮะแล้วก็แต้มว่าจือลูกหลานเขาก็แต้มว่าแล้วก็ไม่หาใครลงทานลงทานข้าวไข่เจียวเนี่ยลงทานผลไม้เนี่ยจะมีหมักมงจะมีหมักเก้งจะมีแตงจำปูเนี่ยมีแล้วก็ใครกินน้ำกัดน้ำเย็นก็มีฮะไปเรื่อยๆฮะเขาหิบฮะมันไก่ฮะรู้ไหมปงใจเขาถึงได้มันไก่แล้วปง12 กิโลเยอะนะไปขึ้นนะไก่เหมือนเท่ากาดนั่นเนี่ยครับว่าก้าวไม่กว่าถึงเอาเนี่ยป้องใจเขาถึงได้นะป้องใจเขาถึงได้ไก่มาไก่ขั้นกว่าเนี่ยเขาเดี๋ยวว่าไหนเดี๋ยวเขาให้ใจเขาถึงใจเขาถึงเนี่ยก็เขาก็เดินถึงไวๆนะใจว่าโอ้ข้าเนาะเนี่ยให้ไหนเมื่อเนี่ยให้ไหนเนี่ยมันใจข้าเนาะมันใจไปขึ้นตั้งเหนือแน่ถ้าพอลงมาเนี่ยให้ไหนก่อนใจฮานะต้องไปให้ถึง100 สุดเลยป่ะฮะมันก่อนไรไก่ฮะรู้12 กิโลไอ้แกมไรไก่เหมือนเมืองเฮารู้เมืองเฮาบางทีก็ไปซึกไปอย่างเนี่ยไปเป็นวันนะฮะนะเมืองเฮาเลยนะอันใครเตยไล่สดในวัดฝาหินเนี่ยก็อะไรฮะไล่สดวัดฝาหินเนี่ย
มันแต้มเจือปงตัวเนี่ยแต่หันในทีวีในปีโยงแต่หันตัวเจ้าเก่าเท่านั้นนะแล้วก็ปงไข่ไข่ตัวไล่สดวัดฝาหินก็แต้มจือว่าวัดฝาหินเนี่ยมันก็ตีออกมาบรรตะกาเขาตัวอ่ะแล้วก็ติดตามอะไรฮะนะ YouTube วัดฝาหินติดตามได้ฮะนะมันจะมีไล่สดเมื่อได้เมื่อเหลือนะแต่มีหนึ่งปอกมีเนี่ยพงตะกาเขาใครต้อยเนี่ยก็ใช้ตะกาเขาต้อยตะกาเขาอะไรกุศลเอาวะพงแผ่หัววัดฝาหินอยู่ทางไหนเนี่ยอยู่กะเลยเนี่ยจะอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฮะนะอยู่ใกล้ๆกับดอยอยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์ฮะนะตะกาเขาตีไปขึ้นมาก็มาเวมัดมือเลยฮะนะมามัดตีหมุนจังนี่ก็เลยฮะนะเนี่ยมามัดมือเนี่ยกล้ามหมุนจังเสียเจอเนี่ยมามัดป้อมมามัดตีหมุนจังนี่เนี่ยนะแล้วก็มาแพทน้ำมุนก็เลยฮะตีหมุนจังเขาเนี่ยพงตะกาเขาใครดูใครต้านเนี่ยก็ดูต้านอะไรฮะเนี่ยแต่มีตูอยู่ฮะดูก็คือก็แล้วแต่เจตนาตะกาเขาดู10 บาท20 บาทก็ไรฮะแล้วก็แต่มีเตรียมเขียนใบไม่หย่องเนี่ยตะกาเขาก็ลาจือว่าเขาจือแน่อ้อเนี่ยก็ใจเปิ่นเตรียมมันเขาค่ะนั่นนะแล้วก็เขาก็มัดที่ใบไม่หย่องแล้วก็แต่มีห้องต้านเขาตะกาเขาต้องไม่เขาก็เอาเข้าปันลูกปันล้านเอาก็ไปเอาก็กินตั้งเนื้อเนี่ยก็ไรฮะนะป้อมอิ่มก็เอาแทงไรฮะป้อมอิ่มก็เอาแทงไรแล้วก็ไปก็เรื่อยๆฮะใจมีตีจุดในจุดเดียวฮะมีหลายจุดอยู่ฮะอันนั้นจุดที่4เนี่ยมันตีมีที่6ที่7เนี่ยมันตีมีก็ให้ไหนฮะเนี่ยจะถึงนู่นนะฮะจะถึงดอยสุเทพนะฮะแต่มีรถก็น้ำน่ะในตะกาเขาก็พังสติรถอินเนี่ยกำรถผ่าเฮาเนี่ยพังสติอินฮะนะอย่าไปเป้าไก่ไปกลางถนนน่ะพังสติปังกำรถผ่าเฮาเนี่ยเฮากำอะไรฮะนะปังรถผ่านะเรื่องนำนะปังรถผ่านะตะกาตีไปขึ้นมาก็มาแวะมัดมืออะไรฮะนะมัดมือเอาลักไพ่มาเฮือนอะไรฮะนะเอาเมื่อบรรลุบรรล้านเอาเมื่อบรรพอเท่าไม่เท่าที่เฮือนตีก้นมามัดมือก้นมาไปเลยสุเทพฮะนะตีก้นตีเฮือนตีอะไรไปแล้วสุเทพเอาเมื่อปันเขาก็อะไรฮะนะไม่ปันพอเท่าไม่เท่าที่เฮือนไหนฮะแล้วก็ป้องตะกาเขาต้องไม่เข้าก็มีห้องต้านฮะแจกเขาไข่เจียวเนี่ยมีตั้งหนาฮะหมักไม่หมักตอกก็มีให้นะต้องไปโม้ดำหัวฮะนะเมื่อไกลได้หันนำนะเมื่อไกลได้หมักไม่หมักตอกก็มีแล้วตะกาเขาต้องไม่เข้าเนี่ยเพิ่นก็แจกเขาหันนั่นนะฮะเพิ่นแจกเขาหันบ้องตะกาเขาต้องไม่เข้าก็เอาอะไรฮะป้อมอิ่มก็เอาแท่งไหนให้ไหนคะเนี่ยแล้วก็ตะกาดีไปมากก็ลือเฮออะไรฮะนะป้องเฮอมากินน้ำกัดเดี๋ยวก็ไรฮะนะป้องเฮอมากินน้ำเย็นเนี่ยกินน้ำเย็นเฮ้เนี่ยใจเย็นแล้วก็กินยาป้องกินเอาเนี่ยเขากินน้ำเย็นนะมีแห้งขึ้นเอาไปขึ้นดอยสุเทพต่อไปดอยสุเทพต่อฮะไปขึ้นแห้งถึงดอยสุเทพขนาดใจไปถึงครึ่งตั้งก็เมื่อเนี่ยได้ละอย่าไปเฮ็ดขนาดแห้งไปถึงดอยสุเทพฮะไปแห้งถึงก่อไว้กล้องมู่ดอยสุเทพเนี่ยมันใจไปก็ถึงครึ่งตั้งก็หมดอ่ะเนี่ยเต็มฮะนะไปก็ดอยสุเทพไปมันใจไปก็เพื่อเอาข้าเอาเนี่ยเมื่อเนี่ยกำใจถึงเฮือนเอาเนี่ยเตะหือแน่ป้องใจถึงเฮือนเนี่ยเฮือนมันไรไปก็เขาอะไรแล้วนะมันก็อยู่ที่เก่าไงเฮือนเนี่ยอันในไปขึ้นเลยสุเทพใน1 ปี 1 ปอกเนี่ยเขาต้องไปขึ้นให้ถึงเลยสุเทพนะ
ปงใจถึงเฮือนอ่ะในเรื่องไรฮะเฮือนในมันไปก่อนเลยแต่ว่าไปคืนหน่อยทุกเทปใน1 ปี1 ปอกไงปงเข้าไปปีหน้าเอาเนี่ยปีหน้าเขาจำตั้นเนี่ยเขาจำตั้นมาไปเนี่ยก็เลยนะเขาต้องไปปีหน้าไว้ก่อนเฮือนแดงไปก่อนเลยใจไปก็ไปกว่าถึงครึ่งตั้งเอามือเฮือนอ่ะเนี่ยอย่าไปเฮ็ดกับเขาน่ะเขาอะไรมาไปแล้วเนี่ยเขาต้องมาไปให้ถึงร้อยสุเทพโอ้เขามาไปถึงนั่นได้ไรเขาต้องไปให้ถึงร้อยสุเทพนั่นมันไกล52 กิโลแค่มันไกลเหมือนตะกาเขาก็ซื้อพักในกาดเนี่ยไปก็ต้องใจเขาแบบใจเขาวางไก่ก้องไก่ต้องใจเขาวางจำก้องจำให้นะไงมันก่อมไก่ฮะแล้วตะกา12 กิโลแกปงไปคืนก็12ปงไปลงก็12ปงมารวมเหมือนก็24 กิโลก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงไงย้อนละปงแล้วแต่ก้นไปเงี้ยไปเทิงไปไว้ปงไปเทิงก็หึงอินเนี่ยปงไปไว้ก็ไว้น่ะปงไปไว้ก็แต่ไว้อินเนี่ยฮะนะปงแล้วแต่ก้นไปฮะนะแล้วแต่อินแห้งจอมปงก้นเอาสักน้ำเนี่ยก็เต็บไปเทิงอินเนี่ยปงอาสักเอ็ดเนี่ยก็บางก็ปงแค่แห้งถึงน้องแอนก็บางก็ได้ปงเฮือก็นั่งเห็นเนี่ยปงหายเฮือก็แอนก็แท่งเนี่ยบางก็ได้นะปงอาสักหนุ่มๆได้นะแต่ปงพอเท่าไม่เท่าเขาอาสักประมาณอาสักเยอะๆเนี่ยแอนแล้วลูกเนาะแอนเอากำเนี่ยเหือโกรเนี่ยตีหือนั่นปงแอนก็ล่มเห็นเนี่ยแล้วปงไปก็ปงกลเอ็นแห้งนำได้ปงกลอาสักเอ็ดได้แอนก็ไรแต่บางตีเฮืออินนะปงแอนเนี่ยแต่ถึงไว้แต่เฮืออินแต่ปงไปอ่ะเนี่ยเต็มป้อเฮือแต่ว่ากองถึงเทิงปงไปเอาได้นะปงแอนอะไรได้แต่ถึงไว้แต่บางเฮือบางก็แอนเอาบางก็ไปเอาอะไรครับบางก็แอนบางก็ไปนะเพราะเหมือนก้นใจเนี่ยพวกอาสักเล็กๆก็บางก็ใครแห้งถึงเนาะเนี่ยแอนเนาะเนี่ยบางก็เพราะเป็นปลาเท่าไม่เท่าเนี่ยก็ไปก็เทิงเขามาเนาะไม่ทำถึงไอ้ปอกไหนมันต้องถึงอ่ะป้อมถึงมะพูก็ถึงมะฮื้อนะป้อมถึงมะพูก็ถึงมะฮื้อมันก็ถึงเหมือนกันนะ12 กิโลไอ้มันไกลหรอกป้องใจเขาวางไก่เนี่ยก็ไก่ป้องใจเขาวางจำเนี่ยก็จำนะโดยสุเทพเนี่ยนะนี่ตะกาเขาที่ไปขึ้นมาพอออกไม่ออกก็มามัดมือเลยฮะนะมาหลู่ตานวันเกิดก็อะไรฮะนะเกิดวันยังเนี่ยเขาก็ใส่กับวันนั้นเขาหัวเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันฮะนะแล้วก็แต่มีจะสั่งอ่อนจะสั่งป้าเล็กๆเนี่ยจะป้ามัดมือเป็นตะกาเขานะจะมีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างให้เนี่ยไปแพทย์น้ำมนต์ปันแล้วก็เตรียมแบบไม่หย่องอะไรครับไม่หย่องจื้อยังเนี่ยก็ลาดเปิ้นเนี่ยเตรียมบันเฮาเลยเฮาจื้อในจื้อนั่นเนี่ยเตรียมจื้อปอจื้อแม่ก็เลยฮะจื้อดุเนี่ยก็เลยแล้วก็ต้องแม่เขาเนี่ยจะมีหงตาลเขาไข่เจียวฮะหมักไม่หมักตอกหูจะต้องไปหมดเท่านั้นนะแต่มีหมักมวง ครับก็ในส่วนบูธในวันนี้นะครับก็เป็นของวัดฝายหินซึ่งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดขององค์สังฆราชารูปแรกแห่งล้านนาก็คือพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์วันนี้นะฮะวัดฝายหินของเราก็เรียกว่าเป็นประจำทุกปีอยู่ในฐานตรงนี้ของขัวขาวเนาะนะฮะ ซึ่งด้านหน้าของเราก็จะมีพระประจำวันเกิดนะฮะท่านจะใส่ตั้งแต่หน้าสวนสัตว์เป็นต้นมาไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านจะมีพระประจำวันเกิดตลอดนะฮะดังนั้นท่านใดที่ไม่ทราบวันเกิดนะฮะว่าท่านเกิดวันไหนก็ใส่ทุกวันได้นะก็อธิษฐานนะครับ
และอย่าลืมนะฮะว่าเวลาทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยให้กรวดน้ำด้วยนะฮะวันนี้ขึ้น14ค่ำนะครับ14ค่ำเดือน6ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันโกนนะฮะโดยปกติแล้วต้องบอกว่าประเพณีเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นมีตั้งแต่โบราณนะฮะมีตั้งแต่เรียกว่าสมัยที่ท่านนำเอาในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะครับน้องเนนเดินระวังพระบรมสารีริกธาตุด้วยเด้อนะฮะไม่เห็นใช่ไหมเต็นท์นี้นะครับอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของแท้นะครับนะฮะซึ่ง นะครับอันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุเรียกว่ากลุ่มเดียวที่ท่านกษัตริย์จิกมี่นำเกลวังชุกนะฮะได้นำไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศปูฐานตอนนี้อยู่ที่บูธวัดฝายหินเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถเดินเข้ามาสักการะนะครับนะฮะเวลาเดินเข้ามาสักการะนะครับด้านในนี้ห้ามวางปัจจัยเด็ดขาดนะฮะเพราะว่านี่คือองค์เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้านะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะในส่วนของเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าประเพณีเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นนะครับมีมาตั้งแต่โบราณแล้วฮะเพราะว่าพระธาตุที่อยู่บนวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นนะฮะถูกแบ่งครึ่งหนึ่งมาจากวัดสวนดอกนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานนะอยู่บนเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะด้วยการนำอัญเชิญขึ้นบนหลังช้างนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยฮะเราก็จะเดินเป็นประจำทุกปีก่อนวันวิสาขบูชา1วันนะครับดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญนะฮะโดยนักบุญทั้งหมดทั้งมวลนะฮะด้วยจิตของท่านที่ตั้งมั่นว่าจะต้องเดินขึ้นอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อเป็นพุทธบูชานะก็เรียกว่าเราอาศัยกำลังเป็นพุทธบูชานะฮะก็อธิษฐานตามเหตุปัจจัยของแต่ละท่านนะฮะในส่วนตรงนี้นี่เองนะบอกว่าเมื่อครั้งโบราณนั้นนะครับชาวบ้านก็จะมีการเดินขึ้นดอยนะครับเพื่อสักการะวัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะก็คือเดินผ่านบริเวณด้านหลังเรียกว่าเขาเรียกถนนสุเทพที่เรามานี่คือถนนห้วยแก้วนะฮะถนนห้วยแก้วนั้นเพิ่งจะมาในสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแต่ว่าโดยโบราณแล้วเราจะขึ้นทางถนนสุเทพนะฮะจึงได้ชื่อว่าสุเทพนั่นเองนะฮะก็จะเดินผ่านเรียกว่ากาดพยอมเนาะกาดพยอมแล้วก็มาถึงทางขึ้นกาแลนะฮะแล้วก็จะผ่านตรงขึ้นมาผ่านวัดฝายหินนะฮะผ่านขึ้นไปยังผาลาดนะฮะแล้วก็เลาะเส้นทางตามน้ำตกของวัดผาลาดขึ้นไปนะฮะไปจนถึงโค้งขุนกันสมัยก่อนนั้นชาวบ้านนิยมนะฮะว่าเดินขึ้นกันเนี่ยช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มนะฮะ4 ทุ่มนะครับก็จะเริ่มเดินจากวัดสวนดอกนะฮะแล้วก็จะไปสิ้นสุดบริเวณโค้งขุนกันเนี่ยประมาณตี 3 ถึงตี 4หลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนชุดนะฮะจากชุดที่เคยเป็นชุดชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดขาวณโค้งขุนกันตรงนั้นนะฮะเมื่อก่อนจะมีศาลาอยู่นะครับก็เป็นอันรู้กันว่าชาวบ้านจะต้องไปเปลี่ยนชุดตรงนั้นแล้วจากนั้นท่านเปลี่ยนเป็นชุดขาวเพื่อที่จะรอใส่บาตรพระนะฮะจากวัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งจะเดินลงมาจากบันไดนาคเนี่ยฮะนะครับก็จำนวนทั้งสิ้นก็ตามเหตุปัจจัยของแต่ละปีนะฮะเพื่อจะให้ทันในช่วงเช้าและหลังจากนั้นก็เสร็จพิธีนะฮะเป็นประจำอย่างนี้ทุกปีนะครับนะฮะดังนั้นต้องบอกว่านี่คือประเพณีโบราณและเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมกันในปีนี้นะก็ต้องขอโมทนาสาธุนะครับในซุ้มวัดฝายหินนะฮะก็จะมีหลวงพี่โยนะหลวงพี่โยเป็นจุดกำเนิดนะฮะก็คือเป็นการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้มีการประสูติเกิดขึ้นในวันนี้นะตรัสรู้ในวันนี้และปรินิพพานในวันนี้ฮะนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับเกิดขึ้นตรงกันนะครับขึ้น15ค่ำเดือน6นั่นเองนะฮะก็แน่นอนที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนั้นในวันนี้ที่เราขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ขึ้นด้วยพลังแห่งความศรัทธาวัดฝายหินวัดป่าแดงชาวบ้านฝายหิน
นะฮะทั้งบ้านเหนือและบ้านใต้มีความยินดีนะฮะแล้วก็ขอร่วมโมทนากับทุกๆกำลังใจนะทุกๆฝีก้าวที่ท่านนั้นได้เดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็สามารถร่วมบุญได้นะฮะเรียกว่าเราตามเหตุปัจจัยเรามีความสบายใจนะฮะตรงไหนเราก็ทำในวันพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับจริงๆแล้ววัดฝายหินเนี่ยก็จะมีพิธีการพอสมควรวันพรุ่งนี้ช่วงเวลา6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะพระสงฆ์100 รูปก็จะเดินจากบันไดนาควัดฝายหินเพื่อเข้าไปบิณฑบาตนะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาเรียกถนนเส้นวัฒนธรรมถ้าหากท่านลงจากดอยสุเทพแล้วยังไม่รีบกลับบ้านก็สามารถนะฮะไปรอใส่บาตรได้นะครับที่ถนนเส้นวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปีนะครับของวัดฝายหินนะแล้วก็เป็นไวรัลทุกปีเช่นกันออกข่าวตลอดนะฮะก็ขอเชิญนะครับในส่วนตรงนี้ภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับในจอทีวีนั้นต้องบอกว่าอันนี้ออกสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะวัดฝายหินซึ่งถ่ายทอดไปทั่วโลกนะฮะก็เพราะฉะนั้นตอนนี้ใบหน้าทุกๆใบหน้าออกอากาศอยู่นะครับนะผ่านเว็บไซต์ของวัดฝายหินนะครับก็ขอเชิญนะฮะวันนี้ทำบุญได้นะครับตามเหตุตามปัจจัยและกำลังศรัทธาในวันนี้นั่นเองครับก็ขอเชิญเนาะนะโรงทานก็มีตอนนี้กำลังออกมาเรื่อยๆขอเชิญนะฮะข้าวไข่เจียวจะมี2แบบนะฮะข้าวกล้องไข่เจียวแล้วก็ข้าวผัดนะฮะข้าวผัดไข่อร่อยทั้งคู่นะฮะอร่อยทั้งคู่นะฮะเมื่อกี้มีข้าวแตนหมดยังฮะข้าวแตนหมดแล้วเสียใจด้วยโอ้โหเมื่อกี้นะมาสายไปนะท่านนะครับแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวดึกๆมีลาบอีสานนะเดี๋ยวรอนะฮะวันนี้มีทั้งคืนนะฮะเต็นท์วัดฝายหินก็โมทนาสาธุทุกๆกำลังใจเนาะนะฮะ1,000 องค์เนี่ยนะตลกแล้วเฮ้ยไม่หลายถุง3 ถุงฮะมีอีกมีดิ3 ถุงไม่ใช่เหรอโอ้ตายแล้วไม่ขออภัยนะฮะพอดีทีมงานนะครับสตาฟนะครับของวัดฝายหินถามเรื่องของพระนะที่จะแจกญาติโยมก็ปรากฏว่าแป๊บเดียวฮะ1,000 กว่าองค์1,000 องค์ผมเตรียมไว้1,100 องค์หมดแล้วฮะ เกือบหมดแล้วฮะนะฮะถุงสุดท้ายไปแล้วนะครับยังแตกอยู่นะฮะส่วนโพนี้โพอธิษฐานเนาะโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับในวันนี้มีอะไรบ้างที่ตรงนี้มันมีช็อตผีของรายการเดอะเฮียนกับเดอะช็อคของกพลทองพลับนะฮะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเนาะและด้านในเนี่ยก็จะมีองค์พระมุสาลีลิกธาตุนะครับซึ่งที่มาที่ไปของพระมุสาลีลิกธาตุของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่ที่บอกอยู่แล้วนะครับไหนๆก็วันวิสาขบูชานะฮะวันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินก็อนุญาตให้นำเอาพระมุสาลีลิกธาตุนั้นมาให้ทุกท่านได้บูชาอย่างใกล้ชิดเพราะ1 ปีจะเอาออกมาให้ส่งน้ำแค่1 ครั้งแต่ที่นี่ห้ามส่งน้ำนะครับเข้ามากราบไหว้ได้เฉยๆแล้วก็ออกไปนะครับก็สามารถเข้ามาได้ในซุ้มด้านในนะไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะเข้าไปแล้วไม่ฮะนะฮะ ครับโมทนาสาธุนะฮะก็หลายๆท่านหลวงพี่นะครับที่นั่งประพรมน้ำมนต์นะครับทั้ง2 รูปแรกเลยที่ท่านเดินผ่านมานะฮะที่ท่านนั่งอยู่ก็หลวงพี่โยนะครับซึ่งอยู่ที่วัดฝายหินกราบอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องใส่ปัจจัยนะฮะเพราะนี่คือพระมุสาลีลิกธาตุนะครับจะไม่รับปัจจัยญาติโยมนะฮะในส่วนขององค์พระมุสาลีลิกธาตุให้บูชาเฉยๆให้กราบเฉยๆนะฮะก็จะมีภาพถ่ายติดวิญญาณอยู่นะครับออกจะให้หลอนๆเขาเรียกกระชากอารมณ์นิดนึงนะฮะ ก็ขออนุญาตเดอะช็อคมาแล้วนะครับเพราะว่ารายการเดียวกันเลยฮะเดอะเฮียนกับเดอะช็อคนะฮะทาง 104.50 เมกะเฮิรตซ์ในส่วนของตรงนี้นี่เองนะครับรูปที่2ก็นะฮะหลวงพ่อแดงนี่ถือว่าขลังและเหนียวนะฮะ
ส่วนด้านในนั้นหลวงพี่หนุ่มนะหลวงพี่หนุ่มก็จะคอยดูแลภาพรวมอยู่ด้านในวันนี้ท่านไม่ค่อยสบายนะฮะอาพาธอยู่นะครับก็เลยขออนุญาตนั่งพักนะภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ออกอากาศอยู่นะฮะทั่วโลกเลยเพราะว่าวัดฝายหินนั้นเป็นสถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะก็มีเครือข่ายมากมายเป็นคลื่นสีขาวนะฮะก็ขอเชิญนะครับเข้ามาในซุ้มนี้ก่อนก็ได้เพราะซุ้มนี้ครบนะฮะเราก็จะมีบอร์ดนิทรรศการนะครับพระพุทธเจ้านั้นนะครับมีทั้งสถานที่ประสูติมีทั้งสถานที่ตรัสรู้นะฮะแม้กระทั่งสถานที่แสดงธรรมเมืองพาราณสีนะฮะและกุสินาราเป็นสถานที่ปรินิพพานทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยนะฮะในวันนี้นะครับที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับดังนั้นทุกท่านที่เข้ามาหรือว่าเดินขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นเราเดินด้วยความศรัทธาอันนี้เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณครับนะฮะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณให้ดูอย่างพิจารณาอย่าไปอะไรมากมายมันไม่มีอะไรที่เกินเหนือเขาเรียกว่าวิญญาณจะอยู่ในส่วนหนึ่งนะฮะเป็นภูมิที่ต่ำกว่าเรานะฮะถ้าเทวดาจะอยู่ในภูมิที่สูงกว่าเรา1สเต็ปเพราะฉะนั้นเขาเรียก31ภพภูมินะครับบอกแล้วว่าเต็นท์นี้เต็นท์เดียวครบเลยและนำเอาองค์พระสารีริกธาตุนั้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้จากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์ประธานชมรมมูลนิธิพระสารีริกธาตุแห่งประเทศไทยนั้นได้มอบให้วัดฝ่ายหินทั้งหมดนะครับ19องค์ด้วยกันถือว่าเยอะที่สุดในภาคเหนือนะครับในเชียงใหม่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือนำแบ่งมาให้ท่านได้กราบไหว้นะครับแค่9องค์เท่านั้นนะครับอยู่ด้านในซุ้มนะฮะอยู่ด้านในซุ้มนะครับเวลาให้กราบไหว้เฉยๆไม่ต้องนำปัจจัยมาวางนะฮะไม่ต้องนะครับเพราะว่าเป็นพรหมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับถ้าท่านจะทำบุญให้ทำด้านหน้าเลยนะครับอันนี้ก็ขอสงวนนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดเป็นสิ่งสักการะสูงสุดมีเต็นท์เดียวนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย15ฐานด้วยกันมีฐานนี้ฐานเดียวที่มีองค์พระสารีริกธาตุเอาไว้ให้ท่านได้ชมแล้วก็เป็นพุทธบูชากันอยู่ด้านในนะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเทเลยเฮ้ยแล้วเก็บถุงไว้ด้วยนะเอาละฮะก็โอ้โหอันนี้เข้าคิวพรมน้ำมนต์เลยนะฮะความขลังของวัดฝ่ายหินก็ต้องบอกจริงๆแล้วต้องบอกเป็นเราเป็นวัดวิปัสสนานะฮะเป็นวัดมหานิกายนะฮะที่ทำวิปัสสนาเป็นประจำนะครับด้านในนะฮะองค์พระสารีริกธาตุไม่ต้องวางปัจจัยนะครับนะฮะแค่กราบไหว้ก็พอนะฮะให้อธิษฐานเพราะมีฐานเดียวนะฮะที่นำเอาอัญเชิญพระสารีริกธาตุมาไว้นะตรงนี้พร้อมกับภาพถ่ายติดวิญญาณของเดอะช็อคนะฮะแล้วก็เดอะเฮียนอยู่ด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นเราทำบุญกันเสร็จแล้วไปรับข้าวนะฮะมีข้าวผัดไข่เจียวนะฮะอร่อยมากขอบอกนะฮะต้องบอกว่าทุกปีเป็นประจำนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันโกนนะท่านจะเห็นนะฮะว่าเหล่าพระภิกษุทั้งหลายนะฮะวันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับท่านก็จะจริงๆต้องอยู่เพื่อทำวัดนะฮะและรอในวันพรุ่งนี้ซึ่งขึ้น15ค่ำนะฮะขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับก็ถือว่าเป็นวันวิสาขบูชาโดยตรงและในวันพรุ่งนี้นี่เองที่วัดฝ่ายหินของเรานั้นก็เรียกว่าจะประกอบศาสนาพิธีเหมือนกับทุกๆวัดนะฮะก็คือฟังเทศน์ฟังธรรมนะสวดมนต์แล้วก็เวียนเทียนเขาถือว่าเป็นวันพระใหญ่แต่ที่วัดฝ่ายหินนะแตกต่างจากที่อื่นนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือมีพิธีอโหสิกรรมพิธีอโหสิกรรมนั้นนะครับก็คือเป็นการขอโทษนั่นแหละเป็นการขอโทษเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่เราเคยล่วงเกินนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะภาพทั้งหมดนี้มีสตอรี่ของมันนะมันมีเรื่องราวนะฮะอันนี้ขออนุญาตกระพลทองพับมาแล้วเดอะช็อคนะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเนาะด้านในแล้วก็มีองค์แล้วก็มีพรหมสารีริกธาตุนะครับหลายๆท่านก็มีคำถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงทิ้งกระดูกไว้มากมายจริงๆแล้ว
ต้องบอกว่าก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านจะปรินิพพานนั้นพระอานนท์นั้นได้ทูลขอพระพุทธเจ้าว่าอยากให้พระพุทธเจ้านั้นได้ทิ้งนะบางสิ่งเอาไว้ให้เป็นการระลึกถึงในภายภาคหน้านะฮะเพื่อที่พระพุทธศาสนาจะได้ยั่งยืนต่อไปพระพุทธเจ้าจึงอธิษฐานนะฮะว่าจะให้มีในส่วนของพระบรมเรียกว่ากระดูกของพระองค์ท่านเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลได้กัน3 ทนานนะโดยแต่ละทนานนั้นมีสันฐานของกระดูกนั้นที่แตกต่างกันวันนี้ของวัดฝายหินนั้นเป็นกระดูกนะฮะก็คือเป็นพระสารีริกธาตุที่อีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งอยู่ในพุทธลักษณะนะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้อธิษฐานเอาไว้นะแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่ประเทศปูฐานนั้นมีอยู่เช่นกันเพราะเราได้จากองค์คุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะฮะก็มีด้วยกันนะตรงนี้ขอเชิญนะฮะสักการะบูชาเวลากราบไหว้พระสารีริกธาตุนั้นห้ามนะฮะห้ามเอาปัจจัยวางเด็ดขาดนะครับด้วยในวันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจนะครับว่ารถใช่ไหมฮะรถที่จอดนะในฝั่งตรงข้ามนะฮะฝั่งซ้ายนะครับลงเขาเนี่ยต้องเคลื่อนนะฮะต้องเคลื่อนนะครับเรานั้นเป็นผู้เลิศประเสริฐที่สุดในโลกนี่คือชาติสุดท้ายครับพบใหม่ของเราไม่มีก็ขอเชิญนะครับอันนี้เป็นบูธของวัดฝายหินนะฮะซึ่งเป็นบูธที่อยู่หลังเป็นวัดที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะต้องบอกว่าหลายๆท่านนะครับวันนี้ที่เรามาเดินเนี่ยอาจจะมาเดินเพราะทุกคนเขาเดินกันจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีนะฮะและมีประเพณีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับที่เราเดินขึ้นมานะครับเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยที่เรียกว่าโอ้โหประมาณทั้ง800 กว่าปีที่ผ่านมานะฮะในสมัยพ่อขุนเมงรายด้วยซ้ำนะฮะสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเส้นทางนี้ที่เราเดินขึ้นนะครับเราจะใช้เส้นทางป่านะครับแต่วันนี้ถนนเส้นนี้11 กิโลกว่านั้นนะครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านได้สร้างขึ้นนะด้วยเรียกว่าเป็นพลังเป็นปัจจัยของพลังประชาชนนะฮะของชาวบ้านทั้งหมดคณะศรัทธาทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเงินของรัฐนะฮะนี่คือถนนเส้นนี้ที่เรากำลังก้าวย่างเดินไปนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นบุญของเรานะครับก็ต้องบอกว่าทุกอย่างนั้นนะคุณูปการของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่ได้สร้างขึ้นนะตรงนี้เนี่ยนะเราก้าวขึ้นไปเพื่อสักการะพระธาตุดอยสุเทพ1 ก้าวของ1 คนนั้นนะฮะองค์ครูบาก็จะได้พลังบุญนะเขาเรียกว่าหัวคิวบุญนะเพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนี่แหละนะครับนะครับวัดฝายหินของเราขอเชิญนะฮะก็มีพระประจำวันเกิดนะครับแล้วก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือจากหลวงพี่ทั้ง2 รูปนะฮะมีต้นโพนะฮะต้นโพอธิษฐานใช่ไหมใบโพอธิษฐานอายุไขนะฮะและยังมีภาพถ่ายติดวิญญาณของเดอะเฮียนเดอะช็อคนะครับแล้วก็นำอัญเชิญพระองค์พระบรมสารีริกธาตุนะเอามาให้ทุกท่านได้กราบไหว้นะครับเป็นบูธเดียวนะฮะที่นำพระบรมสารีริกธาตุของแท้ๆนะครับแต่เวลาเข้ามากราบนั้นนะฮะไม่ต้องห้ามเอาปัจจัยนะวางเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระพุทธเจ้านั้นท่านทรงสละทั้งหมดทั้งมวลเป็นที่เรียบร้อยนะจึงให้เกิดพุทธบุตรนะครับก็คือองค์พระภิกษุนะฮะหรือว่าสมมุติสงฆ์นะที่เราท่านได้กราบไหว้อยู่ตรงนี้นี่แหละนะฮะก็เป็นผู้ที่เผยแผ่ธรรมะวัดฝายหินนั้นเป็นวัดโบราณนะครับ
นะเป็นวัดที่แยกออกมาจากวัดป่าแดงวรมหาวิหารนะครับซึ่งก็จะมีครูบาหลวงวัดฝายหินก็คือพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์เป็นสังฆราชารูปแรกของเชียงใหม่นะฮะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นพระที่ปกครองสองระบบนะอยู่แล้วทั้งมหานิกายแล้วก็พระธรรมยุทธ์เพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พระธรรมยุทธ์เข้ามานั้นเนี่ยสมัยแรกๆเลยนะครูบาเจ้าศรีวิชัยงั้นก็ได้รับมอบหมายจากล้นเกล้าพระองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5นะฮะให้ดูแลนะครับในเรื่องของงานพระพุทธศาสนาของฝั่งล้านนาให้ถึงที่สุดนะฮะก็ท่านจึงได้รับพระราชทานเป็นพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์นั่นเองนะครับก็เป็นรูปแรกเนาะนะครับในวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอเชิญทุกท่านจริงๆนะฮะแล้วก็โมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความตั้งใจที่จะเดินขึ้นนะไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพด้านบนนะฮะก็ถ้ามีโอกาสก็วัดฝายหินก็ขอเชิญนะฮะท่านใดที่เรียกว่าอยากสนทนาธรรมนะฮะอยากคลายในเรื่องของสมาธินะครับคลายจิตต่างๆก็ขอเชิญบนวัดฝายหินแต่ถ้าจะเที่ยวไม่แนะนำเพราะว่าฝายหินไม่ใช่วัดเที่ยวนะครับนะเป็นวัดที่เรียกว่าจงใจจะต้องไปนะฮะเท่านั้นหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับนะฮะทางที่ขึ้นวัดผาลาดนั่นแหละนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นวัดพี่วัดน้องนะวัดป่าแดงวัดฝายหินวัดผาลาดนะครับเพราะเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านครับเอาล่ะขอเชิญเนาะนะในวันนี้นะครับทั้งคณะสงฆ์ทั้งชาวบ้านนะทั้งคณะของแม่หลวงนะแล้วก็พี่น้องบ้านฝายหินนะฮะก็มีความยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะแล้วก็มาร่วมรับประทานอาหารนะฮะฟรีนะครับข้าวผัดไข่เจียวนะฮะแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะฮะปรุงรสอร่อยมากอร่อยไม่มีผงชูรสนะฮะผงนัวไม่ใส่หลายคนบอกผงนัวไม่ใส่มันจะอร่อยได้ยังไงท่านครับในสมัยโบราณนั้นเนี่ยเขาไม่ใส่กันแต่เขามีกรรมวิธีว่าทำไมไข่เจียวจึงอร่อยนะฮะขนาดนั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นยังโชยเลยฮะนะฮะมันกระตุ้นมวลพยาธิเหลือเกินนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็วันนี้ประมาณช่วงเวลานี้ฮะทางด้านล่างของบริเวณลานครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับหรือว่าบริเวณวัดศรีโสดานั้นก็เริ่มนะฮะที่จะตั้งขบวนนะฮะเรียกว่าเป็นการรำบวงสรวงกันแล้วอีกสักครู่หนึ่งขบวนก็จะเคลื่อนมานะฮะเป็นประจำทุกๆครั้งไปขบวนจะมาถึงตรงส่วนของวัดฝายหินเนี่ยประมาณ2 ทุ่มนะฮะ20 นาฬิกาขบวนจะเริ่มมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอบอกคุณผู้ฟังนะฮะทุกท่านใดที่อยากจะมาร่วมนะฮะในการเดินขึ้นดอยซึ่งเป็นวันเสาร์ด้วยนะฮะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดนะฮะดังนั้นมาได้ครับมาได้แต่ท่านเอารถไปจอดในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รถอาจจะติดนิดนึงแล้วก็เดินขึ้นมานะฮะหรือถ้าง่ายๆนะท่านเอารถไปจอดตรงเรียกว่าด้านหลังของเทศบาลช้างเผือกแล้วเดินมานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตอนนี้ถนนห้วยแก้วนะครับในจุดหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเขาปิดแล้วนะฮะเขาปิดนะครับนอกจากรถที่มีบัตรผ่าน VIP นะครับเท่านั้นนะส่วนเรื่องอาหารการกินมีตลอดนะฮะมีตลอดเส้นทางเป็นโรงทานก็ขอเชิญนะฮะอันนี้พระหมดหรือยังฮะโอ้โหพระแจกนะครับ1,000 กว่าองค์จะหมดแล้วฮะโอ้โหคือตอนนี้หมดแล้วด้วยนำมา 1,200 องค์หมดแล้วฮะก็เข้าใจจริงๆว่าอยากจะให้แบ่งเป็นขยักนะไม่ทันซะแล้วนะเอาก็ขอเชิญนะครับที่นี่ก็ด้านในมีองค์พระบรมสารีริกธาตุให้ท่านได้สักการะบูชานะเป็นของแท้นะครับนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกับศรีลังกาแล้วก็ปูฐานนะฮะซึ่งเราได้รับวัดฝายหินนะของเราได้รับนะฮะมาจากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์ตอนที่
มาเนี่ยฮะอัญเชิญมาโอ้โหตั้งขบวนยิ่งใหญ่มากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นฐานเดียวนะฮะ10 กว่าฐานเนี่ยมีฐานนี้ฐานเดียวที่อัญเชิญพระสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้เพื่อให้หลายๆท่านได้สักการะบูชาอย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอเชิญเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับมีตลอดนะครับโรงทานโรงอาหารนะฮะไปจนถึง5 ทุ่มนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับที่อากาศดีมากๆนะครับเพราะว่าขอพระพิรุณไว้ว่าเอาไว้ดึกๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าหลายๆเมื่อคืนนี้เหมือนกับท่านอัดอั้นนะฮะนะเมฆฝนเหมือนอัดอั้นพระพิรุณอัดอั้นสาดซะโอ้โหสุดๆพายุนะครับก็ขอเชิญนะฮะด้านในมีอย่าสงสัยเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณเฉยๆนะครับก็คือขออนุญาตกระพลทองพับเข้ามานะฮะแล้วก็ร่วมกับรายการเดอะเฮียนของ 104.5 เป็นภาพถ่ายเฉยๆนะฮะมันจะมีสตอรี่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโผล่มาได้ยังไงจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดก็มีก็ขอบคุณนะหลายๆฝ่ายนะฮะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณนะครับให้เราได้พิจารณากันคือมันมีทั้งสมัยดั้งเดิมที่เป็นล้างฟิล์มเลยนะครับจริงๆไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าตรงนี้ที่อยากให้เห็นนะครับเพราะหลายๆท่านก็อาจจะเห็นมาบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้เราเอาเรื่องราวนะตรงนั้นนะเอามาทำเป็นสตอรี่ให้เห็นนะฮะด้านในแล้วก็มีพระองค์พระสารีริกธาตุด้วยพระประจำวันเกิดครับนะก็อธิษฐานได้ใครเกิดวันไหนก็ใส่ซะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ใส่ทุกวันนะฮะหรืออยากจะใส่แล้วก็อธิษฐานให้กับคุณพ่อคุณแม่นะเราก็ไม่รู้อีกว่าคุณพ่อคุณแม่เราเกิดวันไหนใส่มันทุกวันนะฮะไม่เป็นไรนะครับครับนะผ่านไปผ่านมาจะมีทุกซุ้มนะฮะในเรื่องของการทำบุญยังไงก็นิดนึงแต่เวลาขึ้นไปด้านบนขอให้เช็คกระเป๋าสตางค์ตัวเองด้วยนะนิดนึงนะครับเพราะว่าก็จะมีทุกปีนะฮะเอาหลวงพี่โยเหน็บกินนะครับนั่งนานไปหน่อย ครับคือท่านพรมน้ำมนต์มาตลอด3 ชั่วโมงอันนี้ต้องเห็นใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสลับสับเปลี่ยนนะหลวงพ่อแดงก็ยังไม่ไหวเลยนะที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วนะฮะก็3 ชั่วโมงนั่งพรมน้ำมนต์เหมือนกับนักกล้ามเล่นเวทนะฮะก็เป็นปกติสลับสับเปลี่ยนไปนะอันนี้ก็ขอเชิญเนาะนะฮะมาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับจริงๆต้องบอกว่าวัดฝายหินของเราต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะครับซึ่งท่านนั้นนะก็นำเอาพระนะครับมาให้วัดฝายหินได้แจกนะให้กับคณะศรัทธานะครับ นะตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับออกอากาศผ่านตรงนี้เลยแล้วกันนะสถานี 104.5 และสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมนะครับก็คลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นประจำทุกค่ำคืนเป็นประจำทุกปีนะครับณวันนี้ณวัดฝายหินนะของเราก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับเพราะว่าเป็นการจัดนะครับบอร์ดนิทรรศการนะฮะตามเหตุปัจจัยที่ทางคณะสงฆ์นั้นอยากให้จัดให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าวันวิสาขบูชานั้นสำคัญกับชาวพุทธอย่างไรนะซึ่งเราเองก็ได้เอาเรียกว่าบอร์ดนะเกี่ยวกับความรู้ในวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูตินะฮะก็คือที่ลุมพินีวันเนาะนะฮะหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะในตอนที่พระนางสิริมหามายานั้นได้ประสูติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านอยู่ในท่าที่ยืนนะท่าที่ท่านทรงยืนนะครับแล้วก็คลอดนะฮะเจ้าชายสิทธัตถะออกมาแล้วความพิเศษคือเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกมานั้นเอ้าทำไมท่านถึง
ไม่ร้องอูแวะอูแวะหรือว่าต้องคลานหรือว่าต้องนอนเหมือนเด็กทั่วๆไปแต่ทำไมเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนั้นนะได้ประสูติออกมาแล้วเนี่ยท่านสามารถยืนได้เลยแล้วสามารถก้าวออกไปด้วยนะจากการก้าวเดินนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีดอกบัวมารองรับพระบาทของท่านถึง7 ก้าวด้วยกันนะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในสถานที่นะที่พระนางสิริมหามายานั้นได้ประสูติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าจากตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระเจ้าครับเป็นเพียงเจ้าชายสิทธัตถะนะเจ้าชายสิทธัตถะน้อยหรือว่าLittle Buddhist นะตรงนั้นในขณะนั้นเองเนี่ยฮะต้องบอกว่าพระนางนั้นเนี่ยฮะท่านมีความประสงค์จะยืนนะฮะโดยจับกิ่งสาระนะต้นสาระนะฮะเพื่อที่จะทำการประสูติพระโอรสพอเมื่อประสูติออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยความอัศจรรย์เกิดขึ้นพระโอรสนั้นเมื่อคลอดออกมาประสูติออกมาแล้วเนี่ยท่านสามารถยืนและก้าวเดินได้เลยพอก้าวที่7นะฮะปรากฏว่าในขณะที่ก้าวแต่ละก้าวนั้นดอกบัวฮะหลายๆท่านบอกว่าดอกบัวนั้นนะรองรับจริงๆแล้วมันมี2 นัยยะนะฮะนัยยะแรกนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่เป็นดอกบัวอย่างที่เราท่านอาจจะทราบแต่ด้วยตามเหตุปัจจัยตามหลักวิชาการและวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่าท่านเคยเห็นต้นสาระไหมฮะและท่านเคยเห็นดอกสาระไหมดอกสาระไทยกับดอกสาระอินเดียไม่เหมือนกันดอกสาระอินเดียนั้นจะใหญ่มากนะฮะใหญ่ประมาณว่ากว่าเท้าของทารกดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าในขณะที่พระพุทธเจ้านั้นนะหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเมื่อคลอดออกมาเสร็จปุ๊บนั้นเป็นจังหวะที่ดอกสาระนั้นล่วงลงมาแล้วรองรับพระบาททันทีแต่ที่น่าอัศจรรย์คือเมื่อท่านก้าวไปแต่ละก้าวนั้นดอกสาระนะก็หลุดล่วงลงมารองรับพระบาทของพระองค์ท่านถึง7 ก้าวมันน่าสนใจเพราะตรงนั้นมันไม่มีสระน้ำฮะบัวมันต้องขึ้นจากน้ำนะฮะจะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์อันนี้ผมว่ายังไม่น่าใช่นะแต่ถ้าเป็นดอกสาระของอินเดียใช่อันนี้เป็นไปได้แล้วนะตรงนั้นเองความคาดเคลื่อนก็คือดอกสาระจะเหมือนดอกบัวมากดังนั้นก็มองว่าน่าจะเป็นดอกบัวนะในขณะเดียวกันเมื่อถึงก้าวที่7ปุ๊บพระองค์เจ้าชายสิทธัตถะหยุดนะฮะหยุดขึ้นแล้วชูนิ้วขึ้นมานะเป็นนิ้วเดียวนะฮะ number 1นั่นหมายถึงว่าชาตินี้คือชาติสุดท้ายนะฮะท่านจะไม่มาเกิดอีกแล้วนั่นเองนั่นหมายถึงว่าเป็นเส้นทางที่พระัญญาโกฏัญญะตอนนั้นเป็นพราหมณ์อยู่ได้ทำนายทายทักกับพระเจ้าสุโธทนะไว้แล้วว่าพระโอรสที่กำลังจะประสูตินั้นนะฮะท่านมีบุญมากเหลือเกินมันจะมี2 ทางที่เลือกนะถ้าท่านเลือกเป็นกษัตริย์ท่านจะเป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์นะฮะจักรพรรดิเนี่ยนะฮะกับทางที่2ถ้าท่านเลือกในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรนั้นท่านจะได้เป็นถึงองค์ศาสดาของศาสนาใหม่นะฮะนั่นหมายถึงว่าเมื่อพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเจ้าชายสิทธัตถะท่านได้เลือกเส้นทางแล้วท่านจึงได้เลือกในของการหลุดพ้นเมื่อเลือกเส้นทางของทางหลุดพ้นนั้นจึงเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนานั่นเองนั่นหมายถึงว่าก็วันนี้แหละฮะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะฮะท่านได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน6นะครับซึ่งสถานที่ที่ท่านได้เรียกว่าตรัสรู้ก็คือเมืองพุทธคยานะฮะเมืองคยานั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นคนไทยนะครับก็เป็นอีก1 คนนะฮะอีกเป็นชาติเดียวในโลกที่ได้รับอนุญาตจากยูเนสโกนะฮะให้ทำการล้างนะฮะล้างองค์มหาเจดีย์ที่พุทธคยาซึ่งสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช 2,000 กว่าปีฮะไม่เคยล้างเลยนะฮะแต่คนไทยของเราได้ล้างอันนี้โมทนาสาธุมากนะครับนะฮะเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับนะอีจันนั้นได้ลงข่าวนะตรงนี้นะฮะและวันนี้นี่เองหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้นะครับเมื่อเวลาผ่านไป
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ได้เวลาในเรื่องของการปรินิพพานนะฮะณตรงนี้นะในส่วนของตรงนี้ฮะก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่เรียกว่าหลายๆท่านก็เศร้าใจอะครับนะเพราะว่าพระอานนท์ท่านนิมนต์ไม่ทันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับท่านได้บำเพ็ญนะครับเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ท่านกำลังเหมือนกับกำลังเดินอยู่นะเดินจงกรมอยู่แล้วปรากฏว่าพญามารนะฮะพญามารนั้นเนี่ยจำแรงแปลงร่างมาขอให้พระพุทธเจ้านั้นนะครับปรินิพพานนะเหมือนกับขอท่านตายอ่ะนะฮะซึ่งจริงเนี่ยพระอานนท์กำลังคิดว่าอยากจะขอให้พระพุทธเจ้านั้นนะฮะได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับพระพุทธศาสนาอีกสืบไปอีกนานๆแต่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ทันนะฮะพอพญามารนั้นจำแรงแปลงร่างมานิมนต์แบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านก็รับนิมนต์ว่าจากนี้ไปอีก3 เดือนเราจะเข้าปรินิพพานนะฮะพอถึงตรงนั้นพอพระอานนท์กลับมาเสร็จปุ๊บพระอานนท์จะบอกว่าอยากขอพระพุทธเจ้านั้นให้รับปากว่าจะอยู่ช่วยเผยแผ่พุทธศาสนาไปอีกยาวนานพระพุทธเจ้าบอกว่าสายเสียแล้วอานนท์เราเพิ่งจะรับปากพญามารไปว่าอีก3 เดือนต่อจากนี้เราจะเข้าปรินิพพานโอ้โหพระอานนท์เสียใจมากนะครับแล้วก็นำความนี้ไปบอกกับเหล่าพระสาวกต่างๆนะทุกๆรูปก็เรียกว่าซึ่งเป็นพระอรหันต์นะฮะท่านก็รับรู้แล้วแต่ท่านก็วางในเมื่อเป็นเจตนารมณ์ของพระอาจารย์ใหญ่ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับท่านก็เลยไม่ขัดอะไรและสุดท้ายแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ปรินิพพานในวันนี้เช่นกันนะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะฮะถึงได้บอกว่าวันวิสาขบูชาคือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าครบเลยทุกอย่างและที่สำคัญคือต้องบอกว่าเป็นอีก1 วันพรุ่งนี้วันดาวพฤหัสย้ายใช่ไหมนะวัดฝายหินของเราก็จะมีการทำพิธีอโหสิกรรมนะก็เป็นการสวดด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับขอเชิญนะฮะที่อุโบสถวัดฝายหิน6 โมงเย็น6 โมงครึ่งด้านในนะครับมีภาพถ่ายติดวิญญาณนะครับแล้วก็มีพระมสารีริกธาตุของแท้นะฮะลาบหมูพูดหมูก็ทำเลยตรงนี้เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนดิครับเฮ้ยถุงนั้นอ่ะเป็นของการเตรียมนะเดี๋ยวทำฮะกล่าวขอเชิญนะครับนะฮะโอ้พรมน้ำมนต์นะฮะหลวงพี่แสงพรมซะโอ้นะฮะก็ขอเชิญเนาะขอเชิญนะอันนี้ฐานวัดฝายหินนะเป็นฐานที่เรียบง่ายครับนะฮะก็มีพระประจำวันเกิดและการผูกข้อไม้ข้อมือนะมีโพเงินโพทองเอาไว้ให้อธิษฐานเนาะนะแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้พระท่านก็จะสวดให้แหละนะครับในอุโบสถนะครับแล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในนะฮะก็ขอเชิญเข้ามากราบได้เพราะข้างบนไม่มีแล้วนะฮะก็จะมีแค่ตรงนี้แล้วก็โชว์ให้เห็นเลยนะครับในพระอบนะซึ่งจะตั้งแค่4 ทุ่มเท่านั้นนะฮะเพราะหลังจากนั้นจะขออัญเชิญกลับวัดเพราะว่าผมขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจมาแค่นั้นนะฮะไม่ตั้งพร่ำเพรื่อนะฮะเพราะว่าเป็นพระองค์พระมสารีริกธาตุของแท้ที่สำคัญคือห้ามวางปัจจัยเด็ดขาดนะให้เข้ามากราบได้แล้วก็ออกไปนะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นขนาดใกล้ๆแบบนี้นะฮะก็จะมีบอร์ดอยู่ด้านหลังให้เห็นนะฮะภาพที่เราถ่ายภาพไว้แล้วก็ขยายด้านในขอเชิญได้เลยมันจะฝ่าดงภาพถ่ายติดวิญญาณไม่เป็นไรละครับนะบูธเดียวกันนะเข้าไปเลยนะฮะก็อันนี้พระที่ได้นะครับทั้งผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะแล้วก็พระ
ไม่รู้หมดหรือยังนะที่หลวงตาม้าท่านเมตตานะครับ ให้กับทางวัดฝายหินนั้นให้มาแจกนะ1,000 กว่าองค์นะฮะก็ทั้งหมดแล้วก็หมดเลยนะครับอนุโมทนาสาธุนะด้านในเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ห้ามวางปัจจัยนะครับ อันนี้ห้ามเด็ดขาด 100%นะครับถ้าท่านอยากทำบุญให้เชิญด้านหน้าครับนะครับ อันนี้ครับสาธุครับโอ้สาธุครับนะฮะขอเชิญนะฮะเรียบง่ายนะครับที่วัดฝายหินนะครับเป็นวัดโบราณสมัยเรียกว่าต้องบอกว่าสมัยพระเจ้าติโลกราชแหละเพราะว่าวัดฝายหินของเรานั้นมีต้นโพนะฮะเป็นหน่อที่2ขององค์พุทธคยานะครับเพราะว่าโพธิคยาเนี่ยคือรุ่นที่4ในปัจจุบันโอ้สาธุฮะโมทนาสาธุนะครับโอ้แม่เลี้ยงเสื้อผ้านะฮะแม่เลี้ยงเสื้อมือ2ก็ร่วมบุญลงทานนะครับสาธุครับนะด้านในเป็นองค์พระสารีริกธาตุนะครับนะฮะถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามวางปัจจัยนะครับนะฮะเข้ามาสักการะได้แล้วก็เดินออกได้เลยนะครับนะฮะนะไม่ได้ห่วงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของแท้นะซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่ประเทศปูฐานนั้นนะฮะได้รับไปเราได้จากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อจำกัดห้ามวางในเรื่องของปัจจัยเด็ดขาดนะครับนะเพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านเป็นผู้สละแล้วทุกสิ่งนะครับก็โมทนาสาธุนะครับโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะในวันนี้ในการนี้นะครับอันนี้ก็แม่เลี้ยงพนิตานะครับก็เข้ามาถูกนะฮะก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะฮะคิดจะขายได้เป็นถุงก็ขอให้ได้เป็นถุงเนาะนะฮะก็ขอเชิญฮะตอนนี้ลงทานยังหอมเหมือนเดิมนะครับจะเป็นในส่วนของข้าวผัดนะข้าวผัดไข่นะแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะโดยป้าสุและทีมงานนะฮะนะครับขอเชิญนะครับนะฮะต้องบอกว่าในนามวัดฝายหินวัดป่าแดงนะครับแล้วก็ในนามของชาวบ้านฝายหินนะฮะก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะที่เรียกว่ามีใจอันแรงกล้าที่จะเดินไปให้สุดปลายทางก็คือดอยสุเทพนะครับก็โมทนาสาธุข้างในมีองค์พระสารีริกธาตุของแท้นะครับนะฮะซึ่งวัดฝายหินของเราได้รับมาจากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะครับก็ถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามวางปัจจัยนะอันนี้นะอะไรก็ตามห้ามขอแม้กระทั่งหวยเด็ดขาดนะให้เข้ามากราบไหว้บูชาเฉยๆแล้วก็กลับออกไปนะด้านในนี้นะครับนะฝาดงภาพถ่ายติดวิญญาณไปไม่เป็นไรเนาะนะเพราะเป็นบูธเล็กๆนะครับด้านในนะเราเป็นบูธที่เรียบง่ายนะครับสาธุครับอาจจะให้ตุ้ลุงผูกเนาะข้อไม้ข้อมือมาขอเชิญนะฮะหลายๆท่านครับสาธุครับสาธุครับจากนี้ไปก็อีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะฮะอีก9 กิโลกว่าครับผมไม่มาให้คำตอบเลยขอเชิญเนาะน้องๆนะครับชาวนะฮะก็ให้ตุ้ลุงหนุ่มเนาะได้ผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะท่านจะหลบอยู่ท่านขี้อายนะฮะแต่ท่านขลังมากนะครับขอเชิญนะครับฝายหินนะวัดฝายหินแห่งนี้นะเป็นวัดที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยเพราะว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่นั้นก็จะขึ้นไปทำบุญกันเป็นประจำนะฮะตลอดระยะนะฮะเป็นระยะไปเพราะว่าด้านบนนั้นน่ะมีอะไรมากมายนะให้เราได้พูดคุยได้ศึกษากันเป็นวัดในการศึกษาธรรมะแล้ววันนี้ภาพของทุกท่านที่เดินผ่านอยู่ก็ออกในรายการนะของ 104.50 สถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมนะซึ่งเรามีเรียกว่ากลุ่มนะคลื่นธรรมะคลื่นสีขาว
นะฮะเป็นเครือข่ายทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะฮะภาพของท่านกำลังออกทั่วโลกอยู่อันนี้ก็ต้องขอนะฮะให้รับทราบนิดนึงเนาะเอาละสาธุสาธุสาธุนะครับก็น้ำมนต์ในวันนี้นะครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะฮะน้ำมนต์ในวันนี้นี่บ่มมานานนะฮะเพื่อการในวันนี้โดยเฉพาะก็มีท่านใดอธิบายให้ชาวต่างชาติได้ฟังหน่อยก็ดีนะฮะว่าความหมายน้ำมนต์หมายถึงอะไรได้เอาเดี๋ยวให้น้องแต่งกลางก่อนครับนะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็สามารถนะเข้ามากราบไหว้องค์พระบรมสารีริกธาตุได้นะครับด้านในนะครับน้องเนสนใจภาพถ่ายติดวิญญาณเดี๋ยวลูกตั้งนานไม่ได้ครับนะครับอันนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นการปรามาสด้วยนะด้านในนะครับองค์พระสารีริกธาตุนะครับถ่ายได้ครับถ่ายรูปได้แต่นะครับของแท้นะครับของแท้นะครับอันนี้เราชาวพุทธนะครับเราได้เห็นจริงๆนะสมบัติที่พระพุทธองค์นั้นได้ทิ้งเอาไว้ก็คือธรรมะของท่านนะแต่ที่สิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นเครื่องสักการะอีกอันหนึ่งก็คือองค์พระสารีริกธาตุซึ่งท่านได้อธิษฐานไว้ทั้งหมดด้วยกัน3ทนานนะครับนะอันนี้ไม่ได้เต้าเองแต่มีในบัญญัติเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในวันนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะเข้ามาในข้างในนะเพื่อสักการะนะครับนะแต่ข้อห้ามคือห้ามวางปัจจัยแล้วก็ห้ามขอในส่วนของตัวเลขเนาะนะพระพุทธเจ้าท่านไม่สนับสนุนเรื่องนี้แต่ว่าเรากราบไหว้เพื่อคุณงามความดีของพระพุทธองค์แค่นั้นจะมีผู้แฝงมานะฮะก็มาตีสนิทอย่างฉันมิตรนะฮะฉันมิตรฉาชีพนะฮะก็ระวังด้วยนะฮะ ด้านในนั้นจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะฮะของแท้ท่านจะหาที่บูธอื่นไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าวัดไฟหินนะถือให้สักการะเพราะเดี๋ยว4 ทุ่มต้องเก็บทันทีนะครับนำกลับสู่วัดด้านในนะครับเวลาเข้ามานะครับก็เราเข้ามานอบน้อมอย่างเราชาวพุทธถ่ายรูปได้นะแต่ไม่ต้องวางปัจจัยนะฮะปัจจัยห้ามวางเด็ดขาดนะครับ ด้านในเนาะทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคณะสงฆ์วัดฝายหินนะครับคณะสงฆ์วัดป่าแดงนะมีความยินดีนะครับที่จะส่งกำลังใจแล้วก็โมทนาในเรื่องของวิริยะบารมีนะขันติบารมีกับทุกท่านที่จะเดินให้สู่สุดยอดนะฮะของดอยสุเทพแต่ถ้าท่านขึ้นไปแล้วเนี่ยฮะก็มันจะแออัดนิดนึง
นะฮะห้องน้ำห้องท่าจริงๆก็จะมีอยู่นะฮะตามฐานต่างๆก็ขอเข้าได้เนาะนะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเพราะบางท่านก็สุดจะกั้นนะครับบางที่เขาก็จะไม่บอกหรอกว่าของเขามีนะฮะแต่ก็ไม่มีใครยืนยาวได้ฮะ ในเรื่องของการปวดท้องอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงเนาะนะระวังรถนะฮะรถและแอมบูเลนซ์นะครับกำลังขึ้นไปนะก็ขอเชิญนะฮะ จริงๆวันนี้นะครับโรงทานทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับเรามีความเต็มใจนะครับที่นะจะเอื้อเฟื้อคือทานบารมีนะมันเป็นอะไรที่เรียกว่าน้ำใจแล้วกันน้ำใจนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ในหมู่คนไทยไม่มีการซื้อการขายนะฮะการขายของในพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องไม่เป็นมงคลนะฮะนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่าพระธรรมเนี่ยนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยคิดเลยในเรื่องของปัจจัยนะธรรมะไม่มีการเสียเงินเด็ดขาดนะฮะดังนั้นก็แล้วแต่กำลังตามเหตุปัจจัยที่ท่านอยากทำบุญนะฮะอันนี้พระหมดแล้วเหรอเดี๋ยวนะฮะพระที่หลวงตามาท่านได้เมตตามาให้หมดแล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนใช่ครับแย่เลยพูดภาษาอะไรตะกาเขากูก็เนี่ยตีไปมาก็แวมมามัดมือตีวันเจ้าวันจ้างเขาในเนี่ยฮะเนาะวันเจ้าวันจ้างเขาเดมัดมือปานเนี่ยแล้วก็มัดมือปานแล้วก็แผ่นน้ำมนต์ปานเนี่ยแล้วก็ไผ่ให้เขียนไผ่ให้แต้มไว้ไม่ย่องก็มาตีตะกาก้นไปนะฮะมาลัดจือเนี่ยก็เขาเด็ดแต้มปานแล้วก็คอนก็แขวนไว้ตีเจือกเล็กไผ่ใครหลุดด้านผ้าวันเกิดแต่ก็เกิดวันละก็หลุดปันย้อนสู้ปันพ่อปันแม่เนี่ยป้องแผ่มหัวพ่อแม่เขาเกิดวันละเนี่ยก็หลุดกูวันก็เลยดูยากก็แต่มีบุญเจ้าบุญจ้างเจ้าสร้างเขาเนี่ยจะไปมัดมือปานเนี่ยแล้วก็แพทย์น้ำมนต์ปานเนี่ยพวกไผ่แล้วก็ไผ่ใครมาต้อยกระดูกเจ้าพาไหลฮะแล้วก็จะมีหุบถ่ายติดวิญญาณเนี่ยเขามาต่อยกันไรฮะนะมันจะมีหลายหูบอยู่แล้วก็ไข่เตะต่อยกระดูกถ่ายหูบไรนะแต่ห้ามเอาเงินวางเปิ้นเอาเงินโป้งไข่หลู่ในก็ออกมาหลุดตั้งนอกนะฮะแล้วก็แต่มีภาพประจำวันเกิดในหูปองแม่เขาเกิดวันละเนี่ยก็ลูกกับกูวันก็เลยฮะปองหูว่าปองแม่เขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็ลูกบันตีปองแม่เขาเกิดแล้วก็ย้อนสู้ปันปองแม่เขาแล้วก็
ป้องไห้ใครมัดมือเนี่ยหลักมามัดตีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยมามัดอะไรฮะไผ่ใครแต้มจือใส่ไม่ใบไม่หย่องเนี่ยก็ไรครับมาหลัดที่ก้นไปในเนี่ยก้นไปก็เตะแต้มปันแล้วก็เขาก็เอากวางแขวนไว้ที่เจิกเล็กเนี่ยพวกไผ่ต้องไม่เข้าลงทานก็ยังมีอยู่ฮะข้าวไข่เจียวแล้วไผ่ใครมาดูกระดูกเจ้าพาราเนี่ยก็มาตัวอะไรฮะถ่ายหูอะไรฮะนะแต่เปิ้นหลูเงินเนี่ยป้องเคยหลูเงินเนี่ยก็ออกกระหลูตั้งนานในฮะแล้วก็มาตัวหุบถ่ายติดผีเนี่ยถ่ายติดวิญญาณเนี่ยเขามาตัวอะไรฮะเนี่ยไปกว่าก็ไปกว่าไล่ๆนะครับตัวรถตัวกาเนี่ยไปตัวรถตัวกาพวกใครกินน้ำก็ไรฮะน้ำอยู่ตั้งนานน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยพวกใครมัดมือก็ไรเนี่ยอันนี้จุดที่ 4ของวัดฝาหินเนี่ยถ่ายทอดสดอยู่ก็ไล่สดใส่ไล่สดใน YouTube นะจือช่องวัดฝาหินเนี่ยตะกาเขาก็แต้มเขาก็ตีหันจะว่าช่องวัดฝาหินเนี่ยเขากดกับตัวก็ตีหันตีไล่สดในเนี่ยตะกาเขาใครดูภาพประจำวันเกิดเนี่ยก็อะไรฮะย้อนสู้ปันพ่อแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็อะไรฮะย้อนสู้ปันเนี่ยโหพ่อแม่เขาเกิดวันแล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูปันกูองฮะดูปันกูวันเนี่ยปงหูว่าเกิดวันแล้วก็ดูปันวันนั่นเนี่ยดูยาวก็เอามามัดมือเนี่ยจะมีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาไปมัดมือเนี่ยแล้วก็ไผ่ใครดูก็ดูตามดูอะไรฮะจะมีเขียนใบไม้หย่องติดเนี่ยก็หลัดเปิ้นว่าจื้อในเนี่ยเปิ้นก็จะแต้มปานเนี่ยว่าเขาก็จะมาเขียนไว้ที่เจิกเล็กในเนี่ยแล้วจะมีเจ้าสั่งอ่อนเขาไปมัดมือปันตะกาเขาตะกาพอออกไม่ออกเขาไผ่ใครมัดมือก็อะไรฮะเอามือเฮินก็อะไรเอามือปั่นก้นตีเฮินก้นตีมได้มาไปขึ้นลอยสู้เทปนะก็ไปขึ้นลอยสู้เทปไปให้ถึงไปก็ไว้กล้องมูลอยสู้เทปเนี่ยไปต้องไม่เขาก็มาลงทานเนี่ยลงทานหมู่บ้านฝาหินเนี่ยข้าวไข่เจียวยังมีใครรู้วันพาประจำวันเกิดก็อะไรฮะเขาเกิดวันแล้วเนี่ยก็เขาก็รู้วันนั้นโป้งห้องหัวเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้กับกูวันเนี่ยรู้กับกูวันแล้วก็จะมีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาไปมัดมือปันแล้วก็มีแต้มจือใส่ใบไม้หย่องเนี่ยอธิษฐานย้อนสู้ย้อนปงแต้มจือย้อนสู้แต้มจือปอจือแม่ย้อนสู้ปันปอปันแม่แล้วก็จะมีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยย้อนสู้ปันไผ่ก็ละย้อนสู้ปันปอแม่ปอเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ลูกหลานเนี่ยก็ละแล้วก็จะมีห้องมีกระลูกเจ้าพระราเนี่ยก็มาต่อยหูบถ่ายติดวิญญาณนั่นก็เลยครับมีหลายหูบอยู่เขามาต่อยก็เลยถ่ายหูบไรแต่ว่าทำลูปงใครลูออกมาลูตั้งนานให้นะจะมีเหมือนจ้างเขาไปตั้งนานในไปมัดมือไปแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยแล้วก็จะมีท
ผ้าประจำวันเกิดใครเกิดวันไหนก็รู้วันนั้นผมฮู้ว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยก็เขาก็รู้ว่ากูวันแล้วก็มัดมือกันตะกร้าตีไปขึ้นมาก็ต้องไม่เขาเนี่ยก็มาเอาลงต้านเนี่ยก็เลยลงต้านของวัดลงต้านของบ้านฝาหินเนี่ยหมู่บ้านฝาหินเนี่ยข้าวไข่เจียว มีน้ำกัดน้ำเย็นก็มีน้ำกัดก็มีน้ำกัดน้ำเจมก็มีข้าวก็มีข้าวไข่เจียวแล้วก็ข้าวผัดไข่เนี่ยข้าวผัดไข่หมดแล้วครับข้าวผัดไข่ก็หมดแล้วนะเหลือแค่ข้าวไข่เจียวเหลือแค่ข้าวไข่เจียวกำลังแต่มาพวกไข่ต้องไม่ข้าวก็เหลือแค่ข้าวไข่เจียวแล้วก็เอาน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ยกินย่ำไปก็เต้รถเต้กาของกำหญ้าผ่าหญ้าอย่างเนี่ยมามัดมือแหละที่เจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยแล้วก็เลื่อนก็ลอยๆเนี่ยก้าวไม่ก่อนก้าวเดี๋ยวก้าวไม่ก่อนถึงเนี่ยเขาต้องหีบต้องแนทเขาต้องก่อนลอยๆไปลอยๆเพราะเขาก่อนไว้น่ะก็กำตีล่มตีย่างเนี่ยก้าวมาเฮิกเลยเนี่ยเพราะเขาไปไว้น่ะก็แต่มีเพราะเขาใครรู้ภาพประจำวันเกิดก็แล้วเขาเกิดเขาย้อนสู้บันปอเท่าไม่เท่าปอแม่เขาก็เลยย้อนสู้บันตัวเจ้าเก่าก็เลยปงหัวเขาเกิดวันสังปอแม่เขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูกับกูวันเขาปงเขาหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูตีวันเขาเกิดแล้วก็จะมีเจ้าสั่งปลาเล็กๆไปมัดมือแบบแล้วก็จะมีหุ่นจ้างเขาไปแพทย์น้ำมนต์ปานเนี่ยไผใครเต็มแบบไม่ย่องก็เต็มลาดเปิ้นว่าจื้อเฮาเนี่ยจื้อเฮาว่าหือเนี่ยก็ลาดเปิ้นแล้วก็เปิ้นได้แต้มปานเนี่ยก็เฮาก็เอามาแขวนไว้ที่เจิกเล็กเนี่ยแล้วก็ไปก็มันรับสิ่งก็เนี่ยไปเทิงๆอย่าไปไว้น่ะเนี่ยกรรมรับสิ่งอ่ะพวกใครมีใครทาดก็ท่องไผทาดก็แล้ววะตะกาพอออกแมวเขาไปขึ้นมากก็เตยรถเตยกาของเปิ้นกลางค่ำกลางคืนในเปิ้นปอหันเฮาเนี่ยไปมาก็มามัดมืออะไรหามามัดมือมาหลู่ตาอะไรหลู่แกหือก็อะไรแล้วแต่ตะกาเขาเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาดูจะมีเหมือนจ้างก็เหมือนจ้างโยเหมือนจ้างแล้วป้องเป็นป้องเฮาห้องก็ไหนเจ้าคู่เนี่ยป้องเมืองเฮาห้องได้เจ้าคู่เนี่ยแล้วก็จะมีเจ้าสางเขาเนี่ยเจ้าสางเขาไปมัดมือเหมือนจ้างเขาก็ไปแพทย์น้ำมนต์มัดมือใครมัดมือก็มามัดมืออะไรฮะเอามือเฮือนก็อะไรนั่นนะเอามือเฮือนเนี่ยมือปั่นก้นตีเฮือนมือปั่นปอเท่าไม่เท่าปั่นปีน้องแล้วก็ใครกินข้าวก็ใครกินข้าวก็อะไรฮะมีข้าวไข่เจียวลงทานหมู่บ้านฝาหินมีตังตกในมีตังตกมือตังตกนะครับแล้วก็จะมีน้ำกัดน้ำเย็นกินแล้วก็เย็นอกเย็นใจเนี่ยลูกวันเกิดก็ดูนะฮะเขาหัวเขาเกิดวันไรเนี่ยเขาก็รู้ก็วันเพราะเขาหัวเขาเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็รู้ที่วันเขาเกิดแล้วก็ย้อนสู้บันตัวเจ้าเก่าย้อนสู้บันพ่อแม่ย้อนสู้บันลูกลางแล้วก็ย้อนสู้อยากก็มามัดมือแพทย์น้ำมนต์เนี่ยก็มาเต
ต็มจือที่ใบไม่หย่องในมาย้อนสู้ปันเต็มจือปอแม่ก็ย้อนสู้ปันปอแม่เต็มจือลูกย้อนสู้ปันลูกเต็มจือเฮาก็ย้อนสู้ปันตัวเจ้าเก่าเนื้อก็มาแพทย์น้ำมนต์เนี่ยก็พวกต้องไม่เข้าก็เอาเข้าที่โรงทานวัดป่าหินเนี่ยอันในกระดูกพาราเนี่ยใครมาถ่ายรูปอะไรมาต้วยอะไรฮะแล้วก็ตีถ่ายติดวิญญาณในมาต้วยอะไรฮะถ่ายติดอะไรตีกันนะมาต้วยอะไรฮะแล้วก็มาต้วยมันจะมีอยู่อะไรทัดปุ่งกันนะมาต้วยอะไรฮะเขามาต้วยเนี่ยเขามาต้วยกระดูกพาราแต่ทำเอาทำดูเงินพวกใครดูเงินเนี่ยก็ออกมาดูตั้งนานในเนี่ยจะพลาเปิ่นหับเงินเนี่ยแล้วก็ใครกินข้าวก็ไก่กินเนี่ยลงทานแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วมาเตยรถเตยกาพองเนี่ยเตยรถเตยกาอย่าไปกลางถนนเนี่ยรถกากำขึ้นลงเอากำผ่าเฮาเนี่ยไผใครลูกวันเกิดก็อะไรฮะนะเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นพวกเขาฮู้ว่าเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็รู้กับกูวันรู้ปันปอปันแม่เฮาย้อนสู้ปันปอปันแม่เฮาย้อนสู้ปันลูกหลานเฮาเนี่ยแล้วก็มามัดมือเนี่ยตีมัดมือเอามือเฮินปันปอปันลูกปันแม่ก็อะไรฮะเอาเมื่อปันก้นตีเฮินติ่มได้มาไปขึ้นลอยสุเทพใน1 ปีมี1 ปอกให้ฮะในไปขึ้นลอยสุเทพในแล้วก็โมพูกเนี่ยกังไหน6 โมงเนี่ยโมพูกกังไหน6 โมงเนี่ยก็กว่าลองซ้อมตีในมอชอเนี่ยตั้งแต่บันไดเขาจะสั่งจะจ้างเขาเนี่ยจะไปตั้งแต่โคนไหลที่วัดฝาหินลงกว่าในมอชอถึงหอนาฬิกาพงไผ่ใครกว่าลองซ้อมก็ไหลหาพงผูกนะกลางในเจ้าเนี่ยกว่าลองซ้อมก่อนลองซ้อมหมอผูกพงไผ่ยังมีแห้งอยู่ก็ไหนก่อนลองซ้อมก็อะไรนะหมอผูกนะกลางในแล้วก็ป้องไผ่ใครดูป้องเขาใครดูลูกวันเกิดก็ดูไรฮะป้องไผ่ใครมามือเนี่ยมามือที่เจ้าเหมือนจ้างเขาเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยป้องไผ่ใครดูก็ดูก็คือก็ไรฮะแล้วแต่ตะกาเขาเนี่ยตะกาเขามีก็คือก็ดูกันนั่นเนี่ยไผ่ใครแพทน้ำมนต์เนี่ยก็มาแพทน้ำมนต์ไผ่ใครตะกาก็ไรแต่ใครต้วยหุบเอาแค่ปุ่งถ่ายญาวิญญาณเนี่ยก็มาต้วยอะไรฮะแล้วก็มาถ่ายหุบอะไรฮะมาต้วยกระดูกพาราอะไรฮะแล้วก็ตะกาเขาก็ไหลต้องไม่เข้าเนี่ยก็ไปเอาหงตาลหมู่บ้านฝาหินเนี่ยมีน้ำกัดน้ำเย็นเฮมีข้าวไข่เจียวเนี่ยตะกาเขาก็ไปตัวรถตัวกาพองตะกาตีไปขึ้นมาก็ไผ่ใครมามัดมือเนี่ยก็มาตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาได้เนี่ยไผ่ใครเฮ็ดไผ่ใครหลู่ตานเนี่ยก็มีกระหือเนี่ยก็หลู่กันนั่นกันมีกระหือเนี่ยก็หลู่กันนั่นแล้วก็ไผ่ใครแพทน้ำมนต์ก็มาหลายหาตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาเนี่ยไผ่ใครหลู่เบอร์โพแล้วก็มาย้อนสู้ปั่นปอปั่นแม่ปั่นตัวเจ้าเก่าเนี่ยก็อะไรฮะเดี๋ยวมีตะกร้าเขาไปกันนั้นไปเขียนชื่อปันเนี่ยเอาชื่อยังเนี่ยก็เขาก็รัดเปิ้นเด็กเขียนชื่อเป็นเฮาเนี่ยเขาก็เอากว่าแขวนไว้ที่เจอเลขแล้วก็ที่วัดเฮาขาในเดี๋ยวได้ไล่สดให้เพิ่มหายใครต้อยก็เข้ากันใน YouTube แล้วก็พิมพ์มาวัดฝาหินเนี่ยก็เตหันมาเนี่ยตะกาเขาก็กดเข้ากับต้อยเตหันไล่สดเดินขึ้นลอยสุเทพเนี่ย
ตะกาบก็ไหลตะปะออกไม่ออกก็ไหลใครดูพลาวันเกิดเนี่ยก็อะไรฮะเขาเกิดวันไหลเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นป้อมห้อมหัวเขาเกิดวันไหลปอแม่เขาเกิดวันไหลเนี่ยเขาก็รู้กูวันก็อะไรฮะย้อนสู้ปันปอแม่เขาย้อนสู้ปันตัวเจ้าเก่าเขาย้อนสู้ปันลูกหลานเขาเนี่ยไผ่ใครมัดมือก็มาตีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยมามัดมือเนี่ยแล้วก็เอามือเฮินอะไรฮะเอาเมื่อปันก้นตีเฮินก้นตีมอะไรมาไปขึ้นลอยสู้เทมได้เนี่ยเอาแพทน้ำมนต์เลยฮะไผ่ใครดูต้านกระหือเนี่ยก็แต่เจตนาตะกาเขาก็เลยว่าอยู่กระหืเนี่ยแล้วแต่เจตนาตะกาเขาไผ่ใครแต้มจื่อในใบแมงหย่องกันเลยฮะนะแต้มจื่อปอจื่อแม่จื่อไผ่ก็มาย้อนสู้ปันปอปันแม่เนี่ยก็เป็นแต่มันจื้อเขาก็จะเอามาแขวนไว้ที่เล็กในเนี่ยเจ็กเล็กในเนี่ยก็ใครตัวทัดปุ่งไทยแค่พางติดวิญญาณก็เขามาตัวอะไรฮะนะมีอยู่ไรทัดปุ่งนะแล้วก็มีอยู่ไรทัดปุ่งไทยติดเหมือนวิญญาณแล้วก็มีกระดูกของเจ้าพระเนี่ยพระตัวอะไรฮะถ่ายรูปไรแต่ว่าหลูดเงินหลูตั้งหลูเงินไรบ้องแค่หลูเนี่ยมาดูตั้งนานให้เนี่ยแล้วก็ตะกาตีไปขึ้นมาก็มาดูต้านภาพประจำวันเกิดกันเลยนะครับเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นแต่ป้อมหัวเขาเกิดป้อมหัวเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูกับกูวันย้อนสู้ปันปอแม่เขาก็อะไรนะย้อนสู้ปันลูกหลานเขาก็อะไรดูปันลูกหลานเขาก็อะไรปอแม่เขาหัวเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูกับกูวันเนี่ยพวกไผ่ใครมาแพทน้ำมนต์กับอะไรมัดมือกับอะไรมัดหลักพลอยเนี่ยไผ่ใครดูต้านเนี่ยก็มีกระหือเนี่ยก็ลูกกันนั่นไผ่ใครแขมเต็มจือในใบเหงาะไม่เหงาะเนี่ยย้อนสู้ปันปอเปเต็มจือปันปอแม่เหเนี่ยแล้วก็เปิ้นดีเต็มจือปอแม่เฮาเนี่ยก็เอามาแขวนไว้ตีเล็กน้อยเนี่ยแล้วก็ไผ่ใครแพทน้ำมนต์ก็เลยนะเนี่ยมุนเจ้าเขาแพทปานเนี่ยไผ่ใครมาต้วยทัดปุ่งแคบปุ่งถ่ายติดวิญญาณก็เลยนะแล้วก็แต่มีกระดูกเจ้าพระลาเหไผ่ใครกินข้าวก็มาพงตาลหมู่บ้านฝาหินนะไข่จิดวงตาลไข่เจียวนะไปก็เต้นรถเต้ยกาของนะกำก็ง่าผ่าเนี่ยเต้นรถเต้ยกาของขามาของลึกอ่ะเนี่ยเต้นรถเต้ยกาของนะบางการก็มันมีไพ่นาเนี่ยตะกาเขาก็เต้นรถเต้ยกาของคนที่ไปขึ้นมาก็ไปลอยๆก่อนลอยๆเขาถึงอยู่แล้วเพราะเขาไปลอยๆนะแล้วก็ไปป้วนตะกาไม่ออกก็ไหลใครมัดมือก็มาตีเจ้าสั่งเจ้าจังเอาขาในมามัดมืออะไรฮะมาแพทน้ำมนต์เนี่ยป้องไผ่ใครลูกก็มีกระหือเนี่ยก็ลูกกันนั่นฮะแล้วไผ่ใครแต้มจือในเบอร์ไม่ย่องเนี่ยแต้มจือปอแม่เฮาย้อนสู้ปันปอแม่เฮาเนี่ยก็อะไรฮะเปิ้นเดียดแต้มปันเนี่ยเฮาก็เอากว่าแขวนไว้ตีลวดเล็กเนี่ยก็แต่มีจ้างเขาแพทน้ำมนต์ปันเนี่ยเขามาต้วยกันเลยฮะทัดปุ่งถ่ายติดวิญญาณเนี่ยเขามาต้วยอะไรฮะแล้วก็กระดูกพลานในมาถ่ายรูปอะไรฮะแต่ดูเงื่อนในป้องใครเนี่ยออกกระดูมาตั้งนานเนี่ยฮะไปเคยกินข้าวก็อะไรฮะมีน้ำกัดน้ำเย็นเนี่ย
กราบไหว้สาปรมีพระธาตุดอยสุเทพกราบไหว้สาครูบาศรีวิจัยวันนี้ก็เป็นวันประเพณีของเฮาเตียวขึ้นดอยพระสุเทพของเฮาปีหนึ่งมีเตื้อเดียวมูลศรัทธาที่เฮาเตียวขึ้นมากันก็แวะได้เนอแวะเอาทำบุญพระประจำวันก็ดีทำบุญมัดมือเอาน้ำมนต์เป็นสิริมงคลของเฮาฮื้อตัวเฮาตั้งจิตอธิษฐานตั้งแต่เก่ามาละเดินฮื้อมันพดถึงดอยสุเทพเพื่อที่จะฮื้อสมคำปรารถนาที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานมามูลศรัทธาที่มานี่ก็แวะได้เนอแวะมามัดมือก็ดีแวะมาเขียนไวโพก็ดีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวของเฮาก็ดีเขียนฮื้อลูกฮื้อหลานก็ดีฮื้อเป็นสิริมงคลฮื้อเขาตั้งจิตอธิษฐานก็ดีตั้งใดก็ได้ก็ขอฮื้อมันสมฤทธิ์ผลอย่างที่เฮาเตียวขึ้นพระธาตุดอยสุเทพในวันนี้ขึ้นแล้วก็ขึ้นให้ถึงปลายเนอเฮาอย่าไปยั้งกลางตี้กลางตังเฮาตั้งจิตตั้งใจละเฮาต้องเดินให้ถึงแล้วก็วันนี้ตังวัดฝ่ายหินก็ได้มีโอกาสได้มาแสดงได้มาแจกโฮงตาลก็ดีมีหลายสิ่งหลายอย่างวัดฝ่ายหินเฮาก็มีไลฟ์สดโดยใครมาใครหันกล้องนี่ก็ออกทาง YouTube เนอYouTube วัดฝ่ายหินเข้าไปดูได้ไลฟ์สดโดยประเดี๋ยวนี้เฮาขึ้นมาเฮาแค่ทำบุญพระประจำวันเกิดเฮาบอกฮู้เฮาเกิดวันใดก็ใส่ทุกอันเลยตามเจตนาศรัทธาของญาติโยมของเฮาแล้วก็ใครมัดมือเป็นสิริมงคลก็เข้ามาตั้งหน้าเต็นท์นี่เนอมีเนนมีตึงตุ๊เจ้าได้มัดมือฮื้อได้เขียนใบโพก็ดีพรมน้ำมนต์ฮื้อเป็นสิริมงคลมีอย่างก็ใครอยากน้ำเย็นๆใครนิดใครเหนื่อยมาก็แวะได้มีโฮงตาลตึงน้ำเย็นมีโฮงตาลตึงเข้าสามารถเข้ามาเอาได้เลยแล้วก็มีนิทรรศการภาพติดวิญญาณเห็นน้อยเพื่อเป็นเฮาตึงบัดได้หันตึงวันเข้ามาชมมาดูได้แล้วก็มีสารีริกธาตุของพระอรหันต์ก็ดีก็เข้ามาชมมานั่นกันได้แล้วก็มัดมือเป็นสิริมงคลก็ดีตั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ได้แวะเข้ามาเข้ามาทำบุญมัดมือก็ได้พรมน้ำมนต์ก็ได้เขียนไวโพก็ดีเฮามาเขียนบัดเตอร์เขียนชื่อเฮาก็ได้เขียนให้ลูกให้หลานของเฮาตั้งจิตอธิษฐานบัดเดี๋ยวนี้ก็ศรัทธาก็ได้ขึ้นมากันนักกันหลายขบวนเดี๋ยวสักกรรมขบวนก็จะขึ้นมาเฮาก็ค่อยๆเตี้ยวกันขึ้นไปเตี้ยวขึ้นไประวังรถระวังลาตัวเพราะว่าเฮาเตี้ยวแล้วก็รถมันมาเวยกาขยับมาทางซ้ายเห็นน้อยเซฟตัวเฮาก่อนแล้วก็มูลศรัทธาเข้ามาจะทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีบัดต้องฮื้อตนตัวเก่าก็ได้ฮื้อไข่ก็ได้อจิตตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็มามัดมือมาเอาน้ำมนต์มีตึงเนนน้อยมีตึงตุ๊เจ้าช่วยกันมัดมือเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่มูลศรัทธาของเฮากู้คนได้เดินขึ้นไปยังพระธาตุดอยสุเทพก็ก้อยเตี้ยวขึ้นไปคืนนี้เฮาถึงเนาะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็เข้ามาแวะทำบุญตามจุดต่างๆเข้ามาทำบุญพระประจำวันเกิดกาเข้ามาทำมัดไม้มัดมือกาเข้ามาเขียนใบโพกาถ้ายังใบโพของเฮานี่ก็พวกนี้ก็จะเป็นวันวิสาขะก็ต่างวัดของเฮาก็บ่ได้ขว้างเน้อก็จะเอาชื่อเอานี่ของเฮานี่แหละที่เฮาเขียนใบโพนี่ก็จะไปสวดมนต์จะไปเจริญพุทธมนต์สืบชะตาฮื้อแหมก็เป็นสิริมงคลแก่ของเฮาแล้วก็มามัดมือก็ได้มาเอาน้ำมนต์ก็ได้มีตึงตู้เจ้ามีตึงเนนช่วยกันเนาะแล้วก็มีกล้องถ่ายทอดสดตัวเนอเดินผ่านมาโอ้ออกทีวีตัวบัดใจอย่างเดียวนะออกทาง YouTube ตัวเนอหันได้ทั่วโลกเฮาก็เข้ามาเล่นมากอยกล้องกันได้มาเล่นกล้องกันได้มีปัญหาก้อยๆเตียวกันขึ้นไปเนออิดที่ไหนยั้งที่หั่นแล้วเฮาก็ต้องถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อได้มาก็มูลศรัทธาของเฮาก็ทำบุญวันเกิดประจำวันเกิดกาเขียนใบโพกามัดไม้มัดมือเนาะ แล้วก็ใครอยากน้ำใครหิวน้ำก็แวะมาเอาได้มีโฮงตาลน้ำมีโฮงตาลเข้าจากศรัทธา
วัดฝ่ายหินครัวป้าสุก็ได้มาเปิดโรงตาลข้าวไข่เจียวเนาะแล้วก็มีโรงตาลหลายๆอย่างแล้วก็มีนิทรรศการหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาชมดูภาพติดวิญญาณเข้ามาชมได้เข้ามากอยมาพอได้แล้วก็มาดูสารีริกธาตุได้ข้าวแตนก็มีโรงตาลเนาะวัดฝ่ายหินของเฮาตั้งแต่นี้ขึ้นไปโรงตาลทั้งนั้นมีอย่างขอได้เลยมูลศรัทธาของเฮาก็ค่อยเตียวขึ้นไปเน้อเตียวขึ้นไปแล้วก็แวะมาชมมากอยแวะมาเอาสิริมงคลมาเขียนใบโพก็ดีมามัดมือก็ดีตามเจตนาศรัทธาของเฮาพระประจำวันเกิดถ้าเฮาบอกฮู้วันจะใส่วันใดดีกาจะย่างดีกาใส่กู้วันเลยโยมถ้าเฮาบอกฮู้วันบ่ต้องใส่นักใส่จะใดก็ได้ตามเจตนาศรัทธาของเฮามัดไม้มัดมือมัดไว้มัดไม้มัดมือฮื้อตัวเฮาก็ดีขอถ้าเฮาบ่มัดขอน้อยได้ก็เอาไปมัดฮื้อลูกฮื้อหลานที่บ้านก็ได้ทำฮื้อพระตึงฮื้อเนนขอเอาได้เลยเอาไปฮื้อลูกฮื้อหลานที่เปิ้นบ่ได้มาก็ดีเอาไปฮื้อเปิ้นจะเป็นสิริมงคลของเฮาขอพรมน้ำมนต์พระสงฆ์ก็จะพรมฮื้อแล้วก็เขียนใบโพก็เขียนได้ใบโพนี่เฮาจะไปสืบชะตาวันพุกเฮาจะไปสวดมนต์วันวิสาขบูชาวันพุกก็ได้บุญแหมต่อหนึ่งเขียนแล้วได้บุญที่นี่แหมตั้งจิตอธิษฐานตั้งแต่เฮาจะเดียวขึ้นดอยสุเทพตั้งจิตว่าขอให้มันสำลิดผลตั้งแต่เฮาเตียวขึ้นไปตั้งลุ่มฮื้อถึงปลายก็ขอฮื้อคำตั้งจิตล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใคร่ปรองดองม่วนฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพระยาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่
ที่เที่ยวขึ้นดอย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อย ระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจ เพื่อที่จะเดินต่อค่อยๆเตียวกันไปเนิ่นระวังรถระวังลานตัวให้มุนัสถาเดี๋ยวโตรถลามันขึ้นลงเนาะค่อยๆเตียวกันขึ้นไปบ่ต้องรีบบ่ต้องฟังถึงแน่นอนวันนี้ถ้าอิดก่อนยั้งเหนื่อยให้กำมากินน้ำให้ควรก็ดีมาพอกล้องก็ดีออกกล้องแต่เนื้อที่ออกทีวีนี่นะออกทาง YouTube เลยเอาหันทาง YouTube ก็ได้ทางวัดฝ่ายหินของเราสามารถเข้าไปดูได้ถ้าทำบุญ ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย วันเกิดถ้าเฮาบอกฮู้เฮาเกิดวันหยังกะเฮาบ่ได้ฮู้อีกเนาะเฮาใส่ทุกวันเลย เพื่อเป็นกุศลเพื่อเป็นบุญของเฮาที่จะปึ้งให้เฮาสำลิดความหวังสำลิดจิตอธิษฐานที่เฮาตั้งใจที่เฮาจะเดินขึ้นดอยสุเทพก่อนที่เฮาก้าวขาเข้ามาวันนี้มีประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพเฮาก็ตั้งจิตตั้งใจว่าเฮาขอสำหน้าที่การงานก็ดีการเรียนก็ดีเฮาขอตั้งจิตอธิษฐานตั้งแต่ตั้งลุ่มมาแล้วเฮาก็เตียวขึ้นมาเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานหันสูงไหนตั้งใดก็มัดมือก็ดีปีพรมน้ำมนต์ก็ดีเพื่อที่เป็นกำลังบุญทรงเพื่อคำอธิษฐานของเขาสำเร็จผลพุทธก็ดีขอพรได้ขอพรมน้ำมนต์ได้เขียนใบโพได้เพื่อที่จะเขาจะสืบชะตาก็ดีสวดมนต์ฮื้อก็ดีขออโหสิกรรมฮื้อก็ดีจะมีกิจกรรมตั้งวัดทำฮื้อเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาเนาะมูลสัตตาก็ค่อยเตียวขึ้นไปมาแวะมาชมมากอยมามัดมือก็ได้มาเขียนใบโพก็ดีมัดเดินผ่านกล้องให้หน่อยก็ดีเขาได้ออก YouTube ละเจิดมูลศรัทธาเฮาค่อยกินข้าวกินน้ำเฮาขยักน้ำเฮามาเอาน้ำหงตาลได้มาเอาข้าวไข่เจียวได้เจิดมูลศรัทธาทำบุญวันเกิดก็ดีตั้งจิตอธิษฐานให้ลูกให้หลานเฮาก็ดีมัดมือให้ลูกให้หลานก็ดีขอไปได้เฮาบ่ต้องมัดตรงนี้ก็ได้เฮาขอไปเจริญปอนน้อมูลศรัทธาขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานวันนี้เฮาถึงดอยสุเทพแน่นอนตั้งจิตอธิษฐานแรงกล้าไว้มาฮับน้ำมนต์เหียเพื่อเป็นกำลังบุญทรงให้เฮาถึงตังบนมามัดมือเหียมาขอปอนจากพระสงฆ์องค์เนนก็ได้มาพอมากอยกันก็ได้มาขอน้ำก็ได้หงตาลคนนักคนหลายน้อก็ก้อยเข้าคิวกันแจกกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกำลังศรัทธาแม่ครัวพระสุก็ดีแม่ครัวเจตนาศรัทธาวัดฝ่ายหินก็ได้มาตั้งหงตาลนี้เขาจะแจกจนกว่าจะหมดแล้วก็มาชมนิทรรศการใครเตียวขึ้นไปแล้วมันบอกมีอย่างตื่นเต้นก็มาชมนิทรรศการภาพติดวิญญาณเพิ่มความตื่นเต้นให้เฮาให้น้อยแล้วก็มาขอปอนตรงนี้อันที่หันเข้ามาตรงในนี่จะเห็นพระอบอยู่ตรงนี้คืออันนี้เป็นสารีริกธาตุของพระอรหันต์แล้วก็มาอ่านมาพระพุทธเจ้าเลยเนาะสาธุสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วก็มากอยมาประวัติคืออย่างเอามาอ่านมากอยกันได้ตั้งวัดฝ่ายหินเฮาก็ได้เอาออกมาโชว์เพราะว่าของเฮาบ่ได้เอาออกมาโชว์ปีละเตื้อเท่านั้นจะได้เห็นกับปีละเตื้อเท่านั้นเข้ามาจมเข้ามาพอกันได้แล้วก็หงตาลก็มีทำบุญวันเกิดก็ดีทำบุญอย่างก็ดีมูลศรัทธาก็ได้ลบรถหน่อยลบรถหน่อยลบรถหน่อยระวังรถระวังรถเราภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ ระวังรถ ไหว้สาปารมีเป็นประเพณี คราวนี้ก็จะต้อง
ส่งโคชกแห่งคนออกมาเนาะแห่งภาษาหนึ่งคุณราชทาก็ค่อยๆเจียวขึ้นไปเนอะเจริญพร สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ตะกาเขากูก็เนี่ยไปมากก็มาดูถ้าประจำวันเกิดอะไรฮะเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นบ่ห้ำรู้วันตัวตะกาเขารู้วันพ่อแม่เขาก็เลยรู้วันลูกหลานเขาก็เลยเนี่ยพ่อแม่เขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นป้อมฮู้ว่าพ่อแม่เขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็รู้วันกูวันแล้วก็แต่มีเจ้าสั่งอ่อนเขามัดมือเนี่ยมันเจ้าเหมือนจ้างเขาเนี่ยตะกาเขามาเขียนจือตีใบไม่หย่องเนี่ยก็เลยฮะแต่มีคนแต้มจือปันเนี่ยเขาก็ละจือกว่าก็เปิ้นเดี๋ยวแต้มปันเนี่ยแล้วก็เปิ้นเดี๋ยวเอาปันเขากว่าแขวนไว้ตีรถเด็กในเนี่ยตะกาเขาก็เลยต้องไม่เข้าในก็กอดเขากับตัวละฮะไผต้องไม่เข้าเนี่ยก็กวาดที่ห้องตานเนี่ยปงไปห้องตานหึงก็เนี่ยเขามาตัวหุบภาพถ่ายติดวิญญาณในก่อนก็เลยมาถ่ายหุบกระดูกเจ้าพระในก่อนก็เลยฮะนะแต่เปิ้นปันดูเงินเนี่ยป้องใครดูเงินเนี่ยก็มาดูตั้งนานเนี่ยมาดูตีบุญเจ้าบุญจ้างเขาเนี่ยมามัดมืออะไรเอามือเฮือนก็อะไรนะเอามือปันพ่อปันแม่ปันลูกปันหลานเขาแล้วก็ใจบุญจ้างเขาแพทย์น้ำมูลบันก็อะไรฮะแล้วมาหลู่ต้านพาประจำวันเกิดเขาก็อะไรหลู่ปันพ่อแม่เขาก็อะไรตะกาเขาตีไปขึ้นก็เตยรถเตยกาอินเนี่ยไปมาตั้งใส่ในอินก็อะไรฮะปั่นรถปั่นกาขึ้นลงเนี่ยไผใครรู้ถ้าประจำวันเกิดเนี่ยก็อะไรฮะเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นเพราะเขาฮู้ว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้กะกูวันเลยฮะแล้วก็แต่มีเจ้าสร้างเขาเนี่ยมีเจ้าสร้างเขาเนี่ยมามัดมือปันเนี่ยไผใครรู้ก็คือก็มีเป็นคือก็รู้เป็นนั่นแล้วก็แต่มีหมุนเจ้าหมุนจ้างเขาแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยเขาก็ไปตั้งแต่นามชเนี่ยก็ขึ้นก็ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเขาก็ย้อนสู้ตั้งแต่นามชว่าเขาจะไปขึ้นถึงเมื่อไปเขาจะถึงเนี่ยเขาจะย้อนสู้ว่าเขาถึงขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยใจย้อนสู้เอาเนี่ยก็ขึ้นก็ถึงครึ่งเนี่ยก็ลงมาขึ้นเน่าเนี่ยเขาต้องขึ้นก็ถึงเขาก็ถึงก็ถึงเนี่ย1 ปี 1 ปอกเอ้ยเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นก็ให้มันถึงแล้วก็ตะกาเขากูก้นเนี่ยที่ไปมาก็มาดูตันประจำวันผ้าประจำวันเขาก็อะไรนะเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นรู้ปันพ่อแม่เขาก็อะไรรู้ปันเผยก็อะไรอ่ะที่เป็นรู้ปันลูกหลานเขาก็อะไรเนี่ยก็มามัดมือเพราะเขาใครเอาเมื่อก็อะไรนะที่มัดมือก็เดี๋ยวเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขาแต่ปันเมื่อมัดปันพอเท่าไม่เท่าเมื่อมัดปันลูกหลานเขาเนี่ยก็อะไรแล้วก็ตอนโพนี่ก็มาแต้มจื้อเขาเนี่ยเปิ้นได้มีคนแต้มจื้อปันว่าเขาลาดเป็นว่าเขาจื้อในเนี่ยเปิ้นก็แต้มปันเขาเนี่ยแล้วก็ย้อนสู้ปันเขาพวกห้ามแต้มจื้อเขาก็อะไรเขาแต้มจื้อพ่อแม่เขาก็อะไรแต้มจื้อลูกเขาก็อะไร
เขาก็ย้อนสู้บันพ่อแม่เขาเหย้อนสู้บันลูกเขาเหเนี่ยเขาก็เอามาแขวนไว้กันในแล้วก็วัดฝาหินเนี่ยถ่ายทอดสดได้ไล่สดใน YouTube เนี่ยออกมาทั้งกำผาในทางได้กำผาออกว่าตั้งกำผาในเปิ้นหันโมดเอาในตั้งกำผาในเปิ้นหันเฮาโมดเอาว่าเปิ้นเด็ดตัวเฮาว่าเฮาเปิ้นเฮาไปขึ้นลอยสู้เทพไหนพงไผเคยกินข้าวเนี่ยก็มาห้องตานพงได้ไปหึงหนาเนี่ยก็ได้ไปหึงหนาเขาก็มาตัวหูปภาพถ่ายติดวิญญาณเนี่ยเขาเคยมาถ่ายรูปเป็นกระดูกพระพุทธเจ้าเนี่ยก็อะไรแล้วก็เขาก็มาตัวสารีริกธาตุเนี่ยมันจะมีประวัติของเปิ้นอยู่นะมาอ่านตัวอะไรนะแล้วก็เปิ้นเอาจะเอาไว้ถึง4 ทุ่มแม่เปิ้นเดี๋ยวเอาไว้ถึง4 ทุ่มแม่เนี่ยปง4 ทุ่มกว่าเปิ้นเดี๋ยวเอาลงเอาเปิ้นเดี๋ยวเมื่อวัดขึ้นเอาเนี่ยเมื่อพูกเอาใบโพนี่ก็เฮ้าไรแปนนะตีจ้องเปิ้นเดี๋ยวมีสดมนต์ปั่นใบโพใน6 โมงกลางค่ำเนี่ยตะกาวเขาใครกว่าไรฮะกว่าตีวัดฝาหินเนี่ยหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยใช่ครับอยู่หิมกับสวนสัตว์นะฮะแล้วก็มูพูกลางเนื้อเนี่ยก็เป็นก็เตะตุงซ้อมในมอชอในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในมอชอเนี่ยก็กวาดใส่กวาดลองซ้อมกันไรฮะมูพูเป็นเจ้าเป็นจ้างเขาเนี่ยก็กวาดตุงซ้อมในมอชอเนี่ยตะกาเขาก็กวาดลองซ้อมไรเนี่ยตะกาตีไปขึ้นมาก็กว่าร้อยๆเนี่ยเขาก็ถึงนะถึงเขาแต่กว่าไว้กว่าเทิงเนี่ยเขาก็ถึงเหมือนกันเนี่ยบ้งไผ่ใครมาดูภาพประจำวันก็อะไรหามาย้อนสู้ปั่นปอปั่นแม่เฮาเนี่ยจะย้อนสู้ปั่นเฮาก็อะไรย้อนสู้ปั่นปอปั่นแม่ป้อมหัวปอแม่เฮาเกิดวันละเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันเนี่ยป้องหูว่าปอแม่เขาเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็ใส่วันปีปอแม่เขาเกิดแล้วก็แต่มีสั่งอ่อนเขามัดมือปันเนี่ยมีอุ่นเจ้าอุ่นจ้างเขามัดมือแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยตะกาวเขาใครหลุดต้านก็มีกระหือก็หลุดกันนั่นฮะแล้วก็แต่มีเขียนใบไม่หย่องเฮ้เนี่ยตะกาวเขาเขียนชื่อปอชื่อแม่ชื่อเฮาก็ไรชื่อไผ่ก็ไรอ่ะแล้วก็ยันสู้บันปองแม่เฮาเนี่ยก็เอามาแขวนไว้กันในเนี่ยแล้วก็ต้องไม่เข้าเนี่ยก็มีห้องตานของปลาสู่เนี่ยห้องตานวัดฝาหินเนี่ยเขาไข่เจียวฮะแล้วมีห้องตานลาบหมูเฮเนี่ยมีห้องตานลาบอีสานเนี่ยก็มาเอากันได้ฮะมายิบกว่าอะไรฮะเลยมายิบกว่ากินให้ไผ่ต้องไม่เข้าเนี่ยก็มายิบกว่าเลยฮะแล้วก็พระวงไข่ไปหึงเนี่ยก็มาตัวถัดปุ่งถ่ายติดวิญญาณนี่แล้วก็มาถ่ายรูปอะไรฮะตัวถัดปุ่งอะไรแล้วก็กินไปเรื่อยๆครับตัวรถตัวกาจำคงเปินขับไว้หน่ะบางก็เปินขับไว้หน่ะเนี่ยตัวรถตัวกาเป็นขึ้นลงเนี่ยบางกันหัวเปินขับก็คือขับไว้น่ะเนี่ยก็ตะกาเขาก็ตัวรถตัวกาพองมาตั้งสายในอินก็อะไรต้องกวาดกลางถนนก็อะไรตะกาเขามาตั้งสายก็อะไรฮะไปมาตั้งสายในกำรถกาเขาลงคืนเนี่ยก็กำก็เขากำอันตรายเนี่ยนาโกเนี่ยป้องกว่ากลางถนนนาโกเนี่ยรถจะขึ้นจะลงเนี่ยปล่อยไผ่ใครดูวันเกิดเขาก็อะไรฮะภาพประจำวันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นแล้วเขาเกิดวันไหนเนี่ยเขาก็รู้วันนั้นเพราะผมพูดว่าเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็รู้แบบกูวันเลยแล้วก็แต่มีเจ้าสาวเจ้าจ้างเขามัดมือปันเนี่ยก็เพชรน้ำมนต์ปันเนี่ยแล้วก็
ใบโพก็แต้มจือปอจือไม่เท่าไรย้อนสู้ปันปอไม่เท่าไรแล้วก็กินมาเอาลาบอีสานอะไรแล้วก็เข้าไข่เจียวของปลาสุบ้านฝาหินไหนก็อะไรไปขึ้นก็ตั้งเขาก็ย้อนสู้ตั้งแต่ในมอตั้งแต่มานามอเขาก็ย้อนสู้ให้เขาถึงลอยสู้เทปเนี่ยพวกเขาย้อนสู้เขาถึงลอยพวกเขาย้อนสู้เขาแต่ถึงลอยสู้เทปเนี่ยพวกเขาถึงเนี่ยมันก่อมอะไรเขาต้องเอาป่าแห้งถึงเขาต้องไปแห้งถึงเนี่ยเอาย้อนสู้มาเนี่ยเขาก็เฮ็ดอะไรที่เขาลาดเนี่ยเขาก็อะไรต้องเฮ็ดให้อะไรป้องเฮือกกันเลยเนี่ยก็นั่งพักกันนั้นป้องต้องไม่น้ำเนี่ยก็ตีวัดเขาในมีน้ำส้มน้ำเจมมีหมดกันนะมีหมดหาเขาน้ำพักมีหมดเอากว่าหลายๆคนก็เลยน้ำก็เอากว่ากินจอมตั้งเนี่ยลูกหลานต้องไม่เข้าเนี่ยก็เอาเข้าปันลูกหลานกินเฮ้เนี่ยเอามาเอาห้องตานปันลูกหลานเฮ้เนี่ยแล้วก็ตะกะเขาที่ไปขึ้นมาก็ไปก็เรื่อยๆครับป้องไปไว้ก่อนแต่ถึงไว้ป้องไปเทิงก่อนแต่ถึงเทิงแล้วก็ใครทำบุญผ้าประจำวันเกิดก็อะไรฮะนะดูผ้าประจำวันเกิดแล้วก็มีเจ้าสั่งอ่อนเขามัดมือปันเนี่ยบุญจ้างเขาก็แพทน้ำมนต์เนี่ยใครดูใครต้านก็ดูอะไรฮะเขาดูตีเขามีเนี่ยเขามีกระหือเนี่ยก็เขาก็ดูกันนั่นแล้วก็แต่มีบุญจ้างเขามัดมือปันเนี่ยก็แพทน้ำมนต์ปันเนี่ยแล้วก็ตีว่าเขาในมีไล่สดไล่สดใน YouTube เนี่ยออกโทรกำพาในเขาไล่สดให้ในออกโทรกำพาเปิ้นหันหมดในกำพาในเปิ้นหันหมดเปิ้นหันเขาไปขึ้นรอยสุดเทปเนี่ยเปิ้นหันหมดแล้วเขาใครว่าอยู่หน้ากล้องให้ถ่ายรูปก็ไล่นะอยู่หน้าปิโยให้ถ่ายรูปเนี่ยก็ไล่มีกล้องเป็น4-5 โต๊ะเนี่ยเขาแต่กว่าอยู่หน้ากล้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปไล่ฮะแล้วป้องไข่กินข้าวเนี่ยก็กว่าลงทานฮะป้องไข่ไปห้องทานถึงเนี่ยก็มาดูภาพหูปถ่ายวิญญาณเนี่ยแล้วก็จะมีจุดเดียวฮะมันตั้งแต่น้ำหม้อขึ้นก็ถึงลอยสุเทพได้แต่มีกูจุดก็มัดมือกูจุดก็อะไรฮะตะกาเขามัดมือจุดในแล้วก็ติมัดมือแหมตีไหนก็อะไรฮะมัดกับกูตีไปขึ้นมากก็มันจะมีห้องตาจอมขังตางให้ไหนห้องตาน้ำห้องตาเขาพักไหนแล้วก็เขาก็เอาอะไรกินอะไรฮะกินอิ่มแล้วก็ขึ้นเนี่ยพงตะกะเขาเฮ่อกันอะไรก็ตะกะเขาก็นั่งหรือเฮ่อกันนั้นพงตะกะเขาเฮ่อเนี่ยก็มันนั่งเอ็นในซุ่มเขาในก็อะไรฮะปงหายเฮ่อเนี่ยก็เขาก็ต่อเขาย้อนสู้หรือเขาไปแหงถึงปงเขาไปถึงเนี่ยก็กำที่เขาย้อนสู้เนี่ยมันก็มีทางเกิดขึ้นเนี่ยเขาย้อนสู้เขาต้องไปขึ้นลอยสุดเทพให้ไล่เนี่ยเขาไปอะไรเนี่ยก็อันนั้นมันก็อะไรเขาต้องไปให้ไล่ใจย้อนสู้ตั้งใจย้อนสู้แต่ไปขึ้นลอยสุดเทพแต่ก็ไปขึ้นไล่เนี่ยเขาก็หลีเนี่ยเขาก็หลีเฮ็ดเนี่ยเขาต้องไปให้ไล่เขาต้องตีหลัดตีเขาหลัดแล้วก็เขาหลัดแล้วเนี่ยเขาต้องกว่าให้สุดว่าเขาได้ไปขึ้นลอยสุดเทพถึงเนี่ยเขาต้องไปให้สุดแต่ว่าลาแล้วว่าได้ไปขึ้นลอยสุดเทพเนี่ยก็เข้าไปถึงเนี่ยนั่นก็อะไรตะกาที่ไผ่ใครมัดมือก็มามัดมืออะไรฮะเอามือเฮือนเอามือปั่นลูกหลานพ่อแม่เขาก็อะไรเอามือมัดเป็นลูกหลานพ่อแม่เขามาดูตั้งของพาประจำวันเกิดก็อะไรย้อนสู้ปั่นพ่อแม่ย้อนสู้ปั่นลูกหลานเนี่ยก็ลูกหลานเกิดวันแล้วเนี่ยก็ใส่วันนั้น
แล้วก็แต่มีใบไม้หย่องเนี่ยมาแต้มจือย้อนสู้ปันลูกหลานพ่อแม่เฮาย้อนสู้ปันตัวเจ้าเก่าก็ไล่ย้อนสู้ปันไผก็ไล่แล้วก็มาแต้มจือเนี่ยก็เอาป่าแขวนไว้ที่เลขนั่นเนี่ยใครใครรู้ก็ไล่ฮะก็คือก็ตามใจเจตนาศรัทธาเขาเนี่ยมีก็คือก็ดูกันนั่นแล้วก็แต่มีหมุนจ้างเขาไปมัดมือเนี่ยตะกาเขาไปขึ้นก็จะไปกลางถนนมาตั้งสายอีกเนี่ยกล้ามเป็นรถขึ้นลงเนี่ยกล้ามเป็นเดกล้ามมันเดนาโกเนี่ยปงรถขึ้นลงเนี่ยเป็นขับไว้น่ะเนี่ยก็ตะกาเขาก็บอกไม่ออกเขาก็อย่าไปกว่าอย่าไปกว่าต่างถนนมาตั้งสายอีกก็ไรเนี่ยรถขึ้นรถลงเนี่ยโอเคต้องไหมเขาก็มาหลับอีสานเนี่ยก็หลับอีสานกับข้าวไข่เจียวเนี่ยหลับอีสานของนานเดียวข้าวไข่เจียวของป้าสู่เนี่ยเอายิบเอาอะไรข้าวไข่เจียวกับหลับอีสานยิบเอาอะไรน้ำกัดน้ำเย็นก็มีตั้งนานนั้นยิบเอาอะไรยิบปันลูกหลานก็อะไรยิบปันไตก็ไตเสก็อะไรยิบเอาก็กินตั้งนาก็อะไรเนี่ยยิบเอาปันลูกเนี่ยป้องไผ่เฮ่อก็มานั่งหรือเฮ่อกันก็ได้ป้องไผ่เฮ่อป้องไผ่ไปก็เฮ่อกันแล้วเนี่ยก็นั่งพักกันนั้นป้องหายเฮ่อเนี่ยก็เข้าก็ใครไปต่อเนี่ยไปก็ถึงดอยสุเทพเขาต้องไปก็ถึงดอยสุเทพเขาอันเองไว้เขาติดกว่าไปดอยสุเทพเนี่ยพวกเขาไปถึงในที่เขาอ่านไว้มันก็เต็มใจเนี่ยเอามาเขาติดกว่าไว้กล้องมือดอยสุเทพเนี่ยเขาก่อนไปถึงไอ้ปอกเนี่ยอันนี้ก็ภาษาลีนิกธาตุนี่ก็มาถ่ายรูปอะไรนะมาถ่ายรูปอะไรเปิ้นเต็มเอาไว้ตั้งคืนเนี่ยเดี๋ยวกล้ามไม่ก็เปิ้นเดี๋ยวเอามือจ้องขึ้นเอาว่าเปิ้นเดี๋ยวเอามือไว้ในวิหารเนี่ยขึ้นในโบสถ์เนี่ยขึ้นเปิ้นว่าเอาไว้ตั้งคืนแล้วประวัติก็มีตะกาเขาแม่อ่านด้วยอะไรแล้วก็แต่มีหุบถ่ายติดวิญญาณเนี่ยตะกาเขามาด้วยอะไรมาด้วยมาอ่านด้วยว่ากะเลยเนี่ยตะกาเขามาอ่านด้วยอะไรตะกาเขาที่ไปขึ้นมาก็พวกไผ่ใครมัดมือเนี่ยก็มาที่บนเจ้าบนจ้างเขาพวกไผ่ใครลู่พาประจำวันเกิดเนี่ยก็ลู่ปันพ่อปันแม่ลู่ปันเฮาก็ได้ลู่ปันพ่อปันแม่ปันพี่ปันน้องเขาลู่ลู่อะไรพี่น้องเขาเกิดวันละเนี่ยเขาก็ลู่วันนั้นเนี่ยก็ลู่มามัดมือเอามือเฮิรนกันนะที่มัดมือนั้นเอามือเฮิรนย้อนบนเจ้าบนจ้างเขามือเฮิรนเอามือมัดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเขาแล้วพวกตะกาเขาใครแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจคือขันข้าวต้มดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอย
านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองห่วงฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอัมไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทอง
น้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชา สายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อย ระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ รับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณ พระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่ พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อย ระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญ รับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณ พระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่ พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันเข้าตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา เข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมา ตั้งแต่บุรพกษัตราเจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัย น้ำสงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชา สายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ ผ
ในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเตียวขึ้นดอยภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเตียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีลิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตรา เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกรูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาให้น้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเน
ศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยเที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ไกลรักใครปรองดองม่วนฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลั่งจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตางชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเปียวขึ้นดอย
ที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอยล้านนาเมืองเหนือช่างงามเหลืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุ่มสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุงมือกันเตียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองศูนย์รวมใจไทยทั้งพองใกล้ไกลรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานนานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงออกครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพรั่งพรมลงมาดังน้ำมนต์องค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมโอยชัยฉลองถาดทองอำไทยชุ่มเย็นรื่นรมหรือไทยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชาต่างชาต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเดียวขึ้นดอย600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยจริงคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขัน
ปฏิมาประธานชาต่างชาติต่างศาสตร์สุขสันต์สักการะประทานพร้อมกันรวมสืบสานวันเปียวขึ้นดอยแอดมินเห็นตะกี้นะทุกคนมีถึงคนไทยต่างชาติพระภิกษุสงฆ์นะเจ้าตั้งข้างทางนะเจ้าจะมีเต็นท์ของวัดต่างๆนะเจ้าจะมีพระสงฆ์คอยพรมน้ำมนต์ให้นะเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนนะเจ้าโรงทานตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ก็แอดมินว่าน่าจะมีเหลืออยู่นะเจ้าน่าจะมีเพียงพอสำหรับทุกคนที่เดินขึ้นดอยกันนะเจ้าได้ตึงอิ่มบุญได้ตึงอิ่มท้องเลยนะทุกคนน้ำดื่มก็มีบริการฟรีนะเจ้ามีแจกเรื่อยๆแอดมินเห็นประชาชนนะเจ้าพี่น้องใจดีนะเจ้าคอยยืนแจกน้ำมีตึงน้ำเปล่านี่น้ำส้มแอดมินก็เห็นน้ำแดงนี่ทุกคนมาถ้ากลัวนะเจ้าไผ่ก็ว่าตังบนจะมามีน้ำละมีมาถ้ากลัวมีนี่หน้าแอดมินนี่ก็มีนี่จากสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่สิงห์อาสานะเจ้ากำลังแจกน้ำให้ประชาชนที่เตวขึ้นดอยกันอยู่นะเจ้าตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนดีอยู่กับเจ้าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะเจ้าประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาบารมีองค์พระธาตุดอยสุเทพนะเจ้าจะเป็นประเพณีงานบุญในจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าที่จัดขึ้นนะเจ้าในช่วงคืนก่อนวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชาแล้วนะเจ้าทุกคนบางคนก็เตวตั้งแต่หน้าประตูเชียงใหม่มานะเจ้าขึ้นมาวัดพระธาตุดอยสุเทพนะเจ้ารวมๆก็ประมาณ11 กิโลเนาะก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยนะเจ้าน้ำแข็งปอมาซื้อมาเสร็จแล้วก็ไปเดินเติมเดียวมีตึงจุดพักจึงจุดบริการให้ความช่วยเหลือตลอดทางเลยนะเจ้าแล้วก็จะมีพวกพี่ๆทหารตำรวจนะเจ้าอปพรประชาชนคนอาสานะเจ้าจะคอยช่วยอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้ทุกคนคอยโบกรถเพื่อทุกคนนะเจ้ารบกวนไผ่ที่เตวขึ้นดอยนะเจ้าหรือว่ากำลังจะเตวนะเจ้ารบกวนชิดซ้ายไว้นะเจ้าเพราะว่าเลนขวาจะเปิดไว้ให้สำหรับรถนะเจ้ามีตึงรถยนต์รถเครื่องนะเจ้าตรงโค้งที่แอดมินอยู่ตรงนี้นะเจ้าคือโค้งขุนกันนะเจ้าตรงนี้จะต้องใช้แรงลดความเร็วนิดนึงนะเจ้าก็ขอให้ทุกคนชิดซ้ายมากที่สุดเลยนะเจ้าเพราะว่าจะมีตึงรถขาขึ้นแล้วก็ขาลงจะสวนกันนะเจ้าเดียวมันจะปัดจะแววใส่เนาะชิดซ้ายไว้นะเจ้าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะเมื่อกี้เห็นรถกู้ภัยวี่ลงไปปุ๊บละระมัดระวังกับตัวนะเจ้าวงตาลตะกี้แอดมินหันมีนักอยู่นะเจ้าลูกจิ้นทอดข้าวไข่เจียว 1 ปีมี 1 ครั้งท่านศรัทธาสาธุ
พัดเส้นนะเจ้าพัดก๋วยเตี๋ยวปลาเลอะทุกคนปลาท่ากลัวว่าจะหิวข้าวอีหนาขนาดแอดมินยังไม่ได้เตียวอะอย่างนักก็เริ่มหิวละไปโฮงตาลตะกี้ข้าอยากกินข้าวละหอมขนาดไทยเตียวไก่ได้ที่แอดมินนับถือแต่มีตึงมะม่วงนะเจ้ามีตึงแตงโมหวานๆช่ำๆไผ่อิฐนะเจ้ารับแตงโมมาแล้วกินเติมน้ำนะเจ้าหวานๆช่ำๆตอนนี้ก็จะมีประชาชนนะเจ้าทยอยเตียวขึ้นมากันละทุกคนสู้ๆนะเจ้าแหมน้อยเดียวแอดมินอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะเจ้าแหมน้อยเดียวทุกคนจะถึงแล้วเจ้าเราสำหรับใครที่เดินถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะเจ้าก็จะมีกิจกรรมพิธีสวดเจริญพุทธมนต์นะเจ้าฟังธรรมเทศนานะเจ้าแล้วก็จะมีการเดินเวียนเทียน3 รอบนะเจ้าเพื่อสักการะองค์พระธาตุนะเจ้าก่อนจะเดินกลับลงมาหรือว่าไผ่จะนั่งรถแดงลงมาก็ตามแต่กำลังเนาะก็จะมีรถแดงคอยให้บริการอยู่ตังบนตัวนะเจ้าแอดมินได้ยินว่าบางคนก็จะคอยจุกอยู่ที่ห้านเลยนอนอยู่ที่ห้านเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะร่วมพิธีทำบุญตักบาตรกันนะเจ้าจะมีพิธีถวายน้ำส่งพระราชทานพระธาตุดอยสุเทพโดยนะเจ้าทุกคนมีตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆนะเจ้าตึงวัยกลางคนไปจนถึงวัยป่อๆแม่ๆอุ้ยๆนะเจ้าก็ยังมีแหงมาเตียวร่วมเตียวกันตัวนะเจ้าคนล้นหลามเลยนะเจ้าตามจิตศรัทธาเนาะความมุ่งมั่นของทุกคนแอดมินก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญไปตัวนะเจ้าใครจะขึ้นมายังขึ้นมาตันอยู่นะเจ้ายังตันยังสามารถขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยนะเจ้าข้างทางมีของกินเพื่อทุกคนได้แวะซื้อหรือว่าจะมีโฮงตานะเจ้าอยู่ตรงจุดวัดผาราชนะเจ้าส่วนน้ำนะเจ้าถ้ากลัวว่ามันจะมามีเนอะทุกคนมีแอดพอมาตะกี้มีทุกคนมีแทบจะทุกจุดเลยนะเจ้าห่างกันบัตรใดถ้ากลัวว่าจะมามีน้ำกินเนาะไผว่าตำบลแบบมีน้ำค่ะมีเดี๋ยวขึ้นมาเลยพรุ่งนี้ยังเดินกันไหมครับพรุ่งนี้ถ้าจะประเดินแล้วนะเจ้าประเพณีเตียวขึ้นดอยจะเป็นประเพณีที่เตียวกันในช่วงช่วงถึงในเรื่องของกำลังจิตกำลังใจแล้วก็พิจารณากายสังขารให้ดีนะครับแม้จะมีขันติเป็นที่ตั้งแต่บางทีสังขารไม่อำนวยนะบางทีเราไม่ใช่หนุ่มเราไม่ใช่สาวเหมือนเมื่อก่อนนะตอนนี้ต้องบอกว่าระยะทาง10 กว่ากิโลเนี่ยฮะ11 ถึง 12 กิโลเนี่ยฮะนะฮะถ้าเราเป็นหนุ่มๆสมัยก่อนหรือเป็นสาวๆสมัยก่อนนั้นก็บ่ย่านที่จอดรถยังมีไหมคะปลอดภัยไหมคะมันกลายเป็นว่าต้องยอมให้เขาเหล่านั้นในปัจจุบันในวัยปัจจุบันนี้เขาจะจอดกันไว้ตั้งแต่ว่าเนาะหน้ามอชไปเลยเจ้าหน้ากาดหน้ามอชเด็กหญิงลำพาคำแก้วอยู่ไหนลูกหรือว่าบางคนส่วนมากก็จะเด็กหญิงลำพาได้เอารถมากันเองนะเจ้าจะนั่งรถมาหาคุณแม่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะคุณแม่อยู่ในหลังเต็นท์นี่เนาะนะฮะเด็กหญิงลำพาถ้าได้ยินเนาะมาตรงนี้คุณแม่มารอตรงนี้และพัดหลงกันใส่เสื้อสีขาวนะลูกนะฮะหนูน้องลำพาคำแก้ว
อ้าวคุณแม่อยู่ตรงนี้ คุณแม่อยู่ที่เต็นท์นี้ เจอยังตรงคุณแม่ยืนรออยู่ตรงพระประจำวันวัดฝายหินนี่นะเด็กหญิงลำพาคำแก้ว เจอยังอ้าวให้เด็กหญิงลำพาอยู่ตรงไหนเอ่ยคุณแม่ยืนรอด้วยความกังวลเนาะนะ คุณแม่อยู่ตรงพระประจำวันนะยืนรอหนูอยู่นะถ้าเจอแล้วบอกด้วยเนอะนะฮะหนูลำพาคำแก้วลองดูซิไอ้ที่จุงมือไปแม่ตัวเองหรือเปล่านะฮะดูหน้าหน่อยนะฮะถ้าไม่ใช่นี่คุณแม่หนูยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็โมทนาสาธุเนาะตอนนี้ขบวนรถบุษบกกำลังมาถึงตรงส่วนของซุ้มวัดฝายหินนะฮะเมื่อมาถึงแล้วต้องขออนุญาตในเรื่องของการใช้เสียงนิดนึงนะเพื่อให้ขบวนนั้นผ่านไปนะครับเดี๋ยวขอคณะศรัทธาทั้งหลายนะครับที่กำลังเดินอยู่นะฮะอาจจะบีบนิดนึงนะฮะก็เมื่อเดี๋ยวขบวนบุษบกนะฮะเมื่อมาถึงเข้าเขตของวัดฝายหินนะครับขอเมตตาพระภิกษุสงฆ์นะครับขอนิมนต์ชยันโตนะฮะนิดนึงนะครับจนกว่าขบวนนั้นท่านผ่านพ้นไปเนาะนะฮะนิดนึงแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับก็น้อมโมทนาเอาเนาะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอให้พระสงฆ์นั้นท่านได้สวดชยันโตนิดนึงเนาะหลบนิดนึงเนาะหลบนิดนึงตอนนี้ขบวนรถบุษบกมาแล้วนะฮะละหลบนิดนึงเนาะนะฮะ ชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปัลลาชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโมกขเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาตาตังสุมังคลังสุปปาตาสุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปานิทิเตปะทากินาปะทากินานิกตวานาปันตาเตปะทากิเนตอนนี้ขบวนรถบุษบกนะที่อัญเชิญน้ำสงฆ์พระธาตุดอยสุเทพนั้นก็ได้เคลื่อนขบวนผ่านซุ้มของวัดฝายหินเป็นที่เรียบร้อยนะก็ขอโมทนาสาธุแล้วก็ส่งกำลังใจให้ถึงทุกท่านนักบุญทุกท่านสาธุชนทุกท่านขอให้ก้าวเดินนะฮะไปสู่จุดหมายนะด้วยขันติบารมีวิริยะบารมีนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะฮะก็รักษาสุขภาพแล้วก็โมทนาบุญณโอกาสนี้ด้วยนะฮะโมทนาสาธุเนาะฮะก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีเป็นพลวัตปัจจัยนั้นหลวงพี่หารขึ้นต่อเลยป่ะท่านขึ้นเลยท่านช่วยหน่อยหลวงพี่หารเอาละครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะโอ้เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับนะฮะเป็นประจำทุกปีที่คณะนะมูลศรัทธาทั้งหลายนั้นนะได้เดินขึ้นนะเป็นหมื่นนะครับปีนี้ถือว่า
เหมือนอัดอั้นมากๆเพราะว่าตรงกับวันเสาร์และที่สำคัญคือฝนนั้นไม่ตกด้วยนะครับซึ่งตกไปแล้วเมื่อเช้านี้นะวันนี้ก็ถือว่าปลอดโปร่งนะโล่งสบายอากาศดีมากครับนะฮะก็ทำให้คณะมูลศรัทธาทั้งหลายนั้นนะครับขึ้นดอยสุเทพอย่างสะดวกก็ในฐานตรงนี้หลวงพี่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะฮะก็มีความยินดีนะอนุโมทนาบุญนะตรงนี้ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นพระนะที่องค์หลวงตาม้าท่านได้โมทนานะฮะมอบให้เพื่อที่จะแจกโมทนาสาธุนะมองซ้ายมองขวาดีๆคุณโยมเวลาขึ้นไปในส่วนของการประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพนั้นนะฮะเรียกว่ามีมานานแล้วนะครับนะตั้งแต่การที่ชาวบ้านนะครับแล้วก็ชาวเมืองนะฮะก็นำเอาพระบรมสารีริกธาตุนะส่วนอีกครึ่งหนึ่งจากวัดสวนดอกนั้นขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่องค์พระธาตุดอยสุเทพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกปีก็จะเป็นการเดินขึ้นดอยนะฮะนำโดยเรียกว่าเราข้าราชการนะฮะรวมไปถึงเจ้านะเจ้าเมืองต่างๆนะฮะทั้งลำพูนและเชียงใหม่นะก็มาร่วมกันในการเดินขึ้นดอยสุเทพเป็นประจำนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยเส้นทางเก่าไม่ใช่ตรงนี้ที่ท่านเดินฮะเส้นทางเก่านั้นก็คือตั้งแต่วัดสวนดอกเป็นต้นมาผ่านหน้าตลาดพยอมก็คือกาดพยอมเนาะนะฮะแล้วก็ตรงขึ้นมานะผ่านในส่วนของกาแลนะผ่านมาในส่วนของวัดฝายหินแล้วก็ขึ้นมานะเส้นทางธรรมชาติจนถึงวัดผาลาดตรงวัดผาลาดนั่นเองเดี๋ยวเวลาท่านเดินขึ้นไปตรงวัดผาลาดนะฮะพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยท่านจะเดินข้ามสะพานผาลาดตรงนั้นนะฮะท่านมองทางขวามือมันจะมีทางเล็กๆเป็นลำห้วยตรงนั้นแหละฮะคือเส้นทางดั้งเดิมเลยที่หมู่เราชาวบ้านนะที่จะขึ้นไปสักการะนั้นนะครับเขาจะใช้เส้นทางนั้นมุ่งตรงขึ้นไปนะจุดสิ้นสุดนั้นนะครับก็จะไปอยู่ที่ม่อนขออภัยเขาเรียกโค้งขุนกันตรงนั้นนะฮะไปอยู่โค้งขุนกันในสมัยโบราณตรงโค้งขุนกันนั้นจะมีศาลานะศาลาโปร่งๆซึ่งเขาเอาไว้สำหรับให้ชาวบ้านนั้นได้เปลี่ยนผ้านะฮะจากที่เคยผ้าปกติเนี่ยนะเสื้อผ้าปกติก็จะไปเปลี่ยนตรงนั้นเป็นชุดสีขาวนะเพื่อที่จะให้ทันในช่วงเวลาตี 5นะฮะขึ้นตรงดอยสุเทพเนาะตรงบันไดนาคเพราะเขาจะรอใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์จากวัดพระธาตุดอยสุเทพและจากนั้นในช่วงเช้าเลยนะฮะเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุดอยสุเทพนั่นคือสมัยโบราณต่อมาในสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะท่านได้เห็นความสำคัญนะตรงนี้ครูบาเจ้าท่านก็เลยมีดำริว่าอยากจะสร้างโดยตรงนี้แต่ติดปัญหาว่าพอบอกหน่วยงานตรงนั้นตรงนี้แล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานบอกว่าไม่มีนะไม่มีงบประมาณครูบาศรีวิชัยท่านก็เลยบอกนั่นไม่ใช่ปัญหาคือว่าถ้าทำแล้วเราต้องช่วยกันนะทุกคนเลยตบปากรับคำดังนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นก็เรียกว่าระดมมูลศรัทธานะทั้งข้าหบดีพ่อค้านะทั้งหลายเลยนะฮะร่วมกันนะครับนะตรงนี้รวบรวมปัจจัยนะทั้งอิฐหินดินทรายเครื่องมือนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับจอบแรกจึงเกิดขึ้นและเส้นทางนั้นก็คือเส้นทางที่ฉันใช้เดินจนปัจจุบันนี้11กิโลเมตรกว่าจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนี่คือที่มาที่ไปเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเส้นทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพจึงมี2เส้นทางด้วยกันนะเส้นทางดั้งเดิมนั้นจากกาดพยอมนะฮะกาดพยอมไปจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้น7กิโลอันนั้นคือจากกาดพยอมนะฮะแต่ถ้าเริ่มจากวัดฝายหินนี้ประมาณ5กิโล6กิโล6กิโลนะครับ
แต่ถ้าเราเริ่มจากเชิงดอยสุเทพไปจนถึงวัดศรีโซดาไปจนถึงวัดธาตุดอยสุเทพนั้น11กิโลนะ11.8กิโลนะฮะโดยที่เราจะผ่านวัดศรีโซดานะฮะแล้วก็จะผ่านวัดผาลาดวัดผาลาดเนี่ยไม่ได้เป็นวัดผาลาดสกิทาคามีนะฮะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดหลายๆท่านคือผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะรู้ว่าวัดผาลาดเนี่ยไม่ใช่วัดสกิทาซึ่งพระอาจารย์สง่าเป็นคนบอกเองว่าจริงๆแล้วสกิทาคามีก็คืออนาคามีก็คือตรงที่เป็นอะไรล่ะตรงที่เป็นไฟป่าตรงนั้นน่ะสกิทาคามีแล้วอนาคามีเนี่ยก็คือม่อนพญาหงส์ซึ่งมันถล่มไปแล้วนะฮะแต่มันยังคงมีเหมือนกับเป็นเศษอิฐให้เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะอนาคามีและจึงเป็นดอยสุเทพเป็นอรหันต์ส่วนผาลาดก็คือผาลาดนะฮะทีนี้อาจารย์สง่าท่านก็เลยบอกว่าพอดีมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว นะก็เลยใช้เป็นผาลาดสกิทาคามีนะฮะก็นั่นคือที่มาที่ไปนะโมทนาสาธุกับทุกท่านเนาะมูลศรัทธาทั้งหลายที่มีความเพียรจะเดินให้ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพอันนี้เวลาเดินขึ้นไปนะฮะนิดนึงคนจะแออัดนะท่านอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในเรื่องของการเดินขึ้นนะครับเพราะคนข้างบนเป็นหมื่นฮะแล้วลานที่ท่านให้พักมีอยู่น้อยเอง นะฮะเพราะฉะนั้นจะเต็มลานเพราะฉะนั้นก็เลิกท่านไปถึงข้างบนแล้วก็รีบสักการะแล้วก็รีบลงมาจะสะดวกกว่าส่วนนิดนึงนะฮะในเรื่องของขยะทั้งหลายนะฮะเมื่อกินแล้วเนี่ยก็จะมีจิตอาสานั้นท่านจะเดินนะครับถือถุงขยะท่านทิ้งได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตามจุดต่างๆนะฮะมีให้ทิ้งนะครับขยะส่วนห้องน้ำของท่านนะผมว่าน่าจะมีให้ทุกซุ้มเพราะว่าหลังจากที่ประชุมกันไปนะครับก็ท่านก็บอกมีได้แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วก็ต้องรื้อ เพราะตัวนี้เป็นเขตอุทยานนะฮะอุทยานโมทนาสาธุนะครับท่านใดที่คิดว่าอาจจะเดินไม่ไหวนะก็แค่หาจุดหยุดสักนิดนึงแล้วก็ยกมืออธิษฐานนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเดินลงก็ได้ครับเดินลงจะง่ายกว่านะฮะครับเหมือนกันนะฮะปกติแล้วผมจะนั่งรถขึ้นแต่เดินลง ครับ ภาพที่คุณผู้ชมนั้นเห็นอยู่นะในจอโทรทัศน์นั้นคือช่อง YouTube นะของสถานีพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมออกไปทั่วโลกเนาะนะฮะดังนั้นก็เท่าที่เห็นในตรงนั้นส่วนด้านในนะของวัดฝายหินนะครับจะมีองค์พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าท่านขึ้นไปข้างบนเนี่ยท่านไม่เห็นแล้วไม่มีที่นี่ที่เดียวฮะนะที่อัญเชิญมาประดิษฐานวันนี้ไม่ใช่ให้ท่านได้ทำบุญแต่ให้ท่านได้สักการะนะกราบไหว้แล้วก็ค่อยออกไปห้ามเด็ดขาดนะห้ามเอาปัจจัยวางตรงนั้นเด็ดขาดนะฮะอันนี้เป็นข้อห้ามนะครับนี่คือพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆนะของพระพุทธเจ้าก็คือกระดูกพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับซึ่งเป็นชุดเดียวกันของคุณลุงทองดีหรศักดิ์คุณารมณ์นะที่นำไปประเทศภูฏานนะครับนำไปประเทศเมียนมาคือประมาณ8ประเทศบนโลกใบนี้นะครับนำได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุชุดเดียวกับของวัดฝายหินนะครับไปประดิษฐานตามประเทศต่างๆนะฮะนี่ฮะก็เข้ามาชมได้ถ่ายรูปได้นะครับนะแต่ไม่อนุญาตให้วางปัจจัยแค่นั้นเองนะครับขอเชิญด้านในเนาะก็มีภาพถ่ายติดวิญญาณเป็นนิทรรศการน้อยๆนะฮะคือมันจะถ่ายภาพติดผีอะไรมากมายขนาดนั้นนะประเทศไทยแต่บนโลกใบนี้มีอะไรหลายอย่างที่เราอาจจะปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่เรารู้ว่ามันมีแต่มองไม่เห็นแต่บังเอิญไอ้ภาพที่มาโชว์เนี่ยนะฮะมันแค่นิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงได้ไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆก็เลยเอามาโชว์ให้เห็นเอาภาพติดวิญญาณนะแต่เสร็จปุ๊บนะฮะก็กราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เดินออกนะก็ไปต่อนะฮะเพราะเดี๋ยวพระบรมสารีริกธาตุนั้นตอน4 ทุ่มขออนุญาตนะครับจะต้องเก็บนะอัญเชิญกลับวัดฝายหินครับนะเพราะว่าขออนุญาตท่านมาแค่ช่วงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปมูสาไม่ได้ครับแล้ววันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาเต็มเลยนะครับนะดาวพฤหัสย้ายพอดี
นะท่านใดที่อยากจะเรียกว่าให้ชีวิตมีสิริมงคลก็ขอเชิญพรุ่งนี้อุโบสถวัดฝายหินช่วง18:30ตอนเย็นนะฮะก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์นะแล้วก็ทำพิธีอโหสิกรรมนะเรียกว่ารับดาวพฤหัสซะนะพฤหัสเป็นครูนะฮะ ขอเชิญครับขอเชิญวันนี้โมทนาสาธุใบโพหมดแล้วใช่ไหมฮะโพเงินโพทองเสียดายมากสำหรับคนรุ่นหลังยังไม่หมดใช่ไหมใครอยากจะเขียนใบโพอธิษฐานพรุ่งนี้ในอุโบสถวัดฝายหินนะฮะเดี๋ยวท่านจะเอาเข้าไปแล้วนะฮะเขียนชื่ออะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็แขวนซะอธิษฐานซะนะนึกว่าหมดแล้วเนี่ยเห็นห้อยซะเชือกหย่อนใช่ หนักซะเชือกหย่อนที่อื่นเนี่ยเขามีแค่เขียนแล้วก็แขวนให้มันปิวมันดูไร้ค่าแต่วัดฝายหินไม่เคยทำแบบนั้นนะฮะเมื่อโยมเขียนแล้วนะครับพระท่านก็จะเก็บรวบรวมทั้งหมดนั้นพรุ่งนี้เข้าพิธีวันวิสาขบูชาพอดีก็ยังไงก็ตามก็เขียนไว้นะฮะอยู่ตรงไหนก็ให้เอาใส่พานให้โยมเนาะให้ศรัทธาท่านได้เขียนหมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงเสียงที่ท่านได้ยินก็คือเป็นการออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ช่อง YouTube ของคณะสงฆ์ขึ้นสีขาวด้วยนะฮะก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะเป็นมูลศรัทธาที่กำลังเดินขึ้นสู่ดอยวัดพระธาตุดอยสุเทพนะในเทศกาลประเพณีเดินขึ้นดอยเป็นประจำทุกปีนะฮะก่อนวันวิสาขบูชา1 วันนะเพื่อที่โดยปกติแล้วในวันวิสาขบูชาก็คือวันพรุ่งนี้นั้นนะฮะก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุนะครับเนื่องจากว่าเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานะฮะเป็นระยะเวลา100 กว่าปีแล้วนะครับไม่ใช่100 กว่าปีถ้าณประมาณเกือบ600 ปีฮะขออภัยท่านคิดดูแล้วกันคนแรกที่ขึ้นมาดอยสุเทพเนี่ยนะฮะวันที่ท่านขึ้นมาดอยสุเทพแบบไหนนะฮะวันนี้ท่านก็ขึ้นดอยสุเทพแบบนั้นฮะเหมือนกับคนแรกที่ขึ้นเพราะภูเขายังคงยืนตระหง่านจวบจนกาลปวสานจนกว่าโลกจะทลายนะฮะแต่ชีวิตเรานะฮะต้องมอดม้วยไปนะตามกาลเวลาดังนั้นกี่ยุคกี่สมัยดอยสุเทพก็ยังคงเหมือนเดิมฮะนะฮะแค่เปลี่ยนแปลงบุคคลเท่านั้นเองนะฮะวันนี้พ่ออุ๊นะฮะคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเคยเดินขึ้นมาแล้ววันนี้เราขึ้นตามรอยเขาวันหน้าเราอาจจะไร้เรี่ยวแรงลูกหลานก็จะสืบต่อเดินขึ้นมาเหมือนที่เราขึ้นมาดังนั้นวันนี้ขึ้นมาแล้วเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตนะแล้วก็เป็นพุทธบูชาให้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางไปสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัยนะแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะฮะสวดมนต์ไปขันติไปนะเรามีความเพียรเป็นที่ตั้งนะเรามีความมานะนะเป็นกุศโลบายดังนั้นอย่างไรก็ถึงเพราะทุกอย่างนั้นขึ้นกับจิตของเรานะเรากำลังทำบารมีนะฮะนะนี่คือวิริยะบารมีนะฮะวิริยะก็คือความเพียรนั่นแหละนะฮะที่เรากำลังทำไปนะเดินให้สู่จุดหมายเนาะก็ระมัดระวังในส่วนของสตุ้งสตังนะของมีค่าไม่ใช่ว่าจะเจอมิจฉาชีพหรอกกลัวว่าท่านน่ะจะหยิบจะล้วงนะฮะแล้วมันจะตกแค่นั้นเองเนาะนี่แหละก็ตลอดระยะเวลานะฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะในส่วนของงานพระพุทธศาสนานั้นนะขับเคลื่อนได้
ด้วยพลังแห่งพุทธศาสนิกชนนะฮะวันนี้พระพุทธศาสนาของเรานั้นบอบช้ำมาเยอะนะครับเพราะว่ามีบุคคลนะซึ่งละเลยเดี๋ยวหลบแอมบูเลนซ์หน่อยฮะแอมบูเลนซ์กำลังจะขึ้นมานะนิดนึงฮะหลบทางซ้ายนิดนึงเนาะรถมาแล้วฮะระวังด้วยขึ้นไปรับนะฮะรอบที่12ฮะดูจิตดูใจกันด้วยเนอะฮะมีทุกปีนะฮะบางปีนั้นนะฮะก็ผ่านการสัมภาษณ์นะว่าต่อให้ต้องสิ้นลมก็ขอให้เดินขึ้นนะไปถึงข้างบนให้ได้นะฮะอันนั้นคือความตั้งใจจริงๆนะของเหล่าศรัทธานะฮะในวันนี้ด้านในนะฮะก็มีพระบรมสารีริกธาตุถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าอย่าได้วางปัจจัยลงไปนะฮะอันนี้ห้ามเป็นพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็จะเป็นประจำทุกปีเพราะว่าคณะสงฆ์ท่านบอกว่าให้เรานั้นได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นก็เลยเอาให้ครบเลยนะครับที่ซุ้มนี้นะฮะมีพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆนะฮะมีพุทธประวัติในเรื่องของสถานที่ประสูตินะก็คือลุมพินีวันนะฮะตรัสรู้ในส่วนของพุทธคยานะฮะในส่วนของปรินิพพานนะครับก็พลันสีนะครับขออภัยกุสินารานะฮะขอระวังรถนะฮะระวังรถนิดนึงรถกำลังจะทั้งสวนขึ้นแล้วก็กำลังลงก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเสียงจะดังไปไหนเนี่ยฮะนะฮะคือเวลาเดซิเบลมันเยอะเนี่ยมันสะเทือนแก้วหูถึงกระดับเลยนะนะฮะอโมทนาสาธุเนาะนะฮะด้านในนะฮะวัดฝายหินของเราได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆนะครับให้มาสักการะนะฮะบูชานะตรงนี้บูชานี่แค่พนมมือนะฮะเป็นรูปดอกบัวนะครับแล้วก็กราบพอแล้วนะครับแล้วก็เดินออกนะครับในวันนี้ก็โมทนาสาธุเจริญพรบุญศรัทธาได้เตียวขึ้นดอยกันวันนี้ก็ทำบุญได้เนอะจนทำบุญมีประวัติเราก็ได้ฟังกันไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นบุญศรัทธาได้เตียวดิ้วขบวนกันขึ้นไปตัวก้นบุษบกขึ้นไปแวะทำบุญได้แวะมัดไม้มัดมือทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญอย่างก็ดีก็เจอเนอะตั้งวัดเราก็ได้มีโชว์สารีริกธาตุของพุทธเจ้าตัวแล้วก็มัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีก้อยๆเตียวกันขึ้นไปตามแรงกำลังเฮามีก้อยๆเตียวขึ้นไปอิดไหนก็ยั้งหั่นเอาขึ้นถึงแล้วก็ขึ้นมาก็เอามีน้ำตัวมีเข้าตัวคำมาขอได้หงตาลเอาก็จะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแล้วก็น้ำก็ได้เข้าก็ได้เนาะกำลังก็ได้ก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปเฮาก็ต้องได้ไปถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพทางวัดฝ่ายหินก็มีนิเทศการเขียนใบโพเพื่อที่จะไปสวดมนต์วันพุธวันวิสาขะเอาน้ำมนต์จากตุลุงน้ำมนต์จากพระสงฆ์วัดของเฮามัดไม้มัดมือจากเนียนน้อยก็ได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเขียนใบโพก็ได้ก้อยเตียวกันขึ้นไปทางวัดฝ่ายหินเฮาก็ได้มีหลายสิ่งหลายอย่างถ่ายทอดสดโดยออกทาง YouTube สามารถเข้าไปดูได้ของวัดฝายหินตอนนี้ไลฟ์สดแล้วก็ค่อยๆขึ้นก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลานเนาะระวังรถโดยเตียวดีกทางซ้ายหน่อยเขาก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปมันถึงได้ตามแห่งกำลังศรัทธาของเขาไปเจ้าไปเวยก็ถึงเวยเขาค่อยๆไปเขาก็จะถึงเหมือนกันจุดหมายมันอยู่ที่เดียวกันเตียวไปอิดเหนื่อยก็ยั้งแล้วก็ตั้งแต่เฮาตั้งจิตตั้งใจเตียวละบางคนอธิษฐานขอหึ่งหน้า
ที่การงานก็ดีสุขภาพก็ดีแข็งแรงคือมันสำลิดผลก็ขอคือสำลิดผลกู้คนเตียวขึ้นไปเฮาได้ถึงสุขภาพตัวเฮาได้หลายสิ่งหลายอย่างมัดไม้มัดมือได้เนอะเขียนใบโพก็ได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีบอกว่าฮือของเฮาตัวตนของเฮาฮือพ่อฮือแม่ฮือลูกฮือหลานจำวันมาได้ใส่กูอันเลยมันต้องได้ผลบุญผลกุศลที่เฮาทำเฮาจะมีกำลังเป็นบุญเป็นกุศลทรงฮือเฮาไปถึงดอยสุเทพฮือผลบุญผลกุศลฮือเฮาเตียวฮือถึงก้อยเตียวกันขึ้นไปมันถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพบัดนี้ไปไหนเฮามีกำลังเฮามีศรัทธาเฮามีแรงศรัทธาเฮาก็ตึงเตียวขึ้นไปได้ก้อยเตียวกันขึ้นไปทำบุญก็ได้มัดไม้มัดมือน้อเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์วัดฝ่ายหินก็ขอเป็นสิริมงคลเป็นแรงบุญแรงกุศลหนุนนำให้กรรมปรารถนาของเฮาสมฤทธิ์ผลกู้คนมัดมือก็ได้ให้เป็นสิริมงคลทำบุญเขียนใบโพทางวัดก็จะได้ไปอโหสิกรรมก็ดีจะไปสืบชะตาให้ก็ดีก็ขอมูลศรัทธาก็มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงถ้าเฮาเตียวเฮาตั้งใจเตียวถึงดอยสุเทพเฮาตึงแข็งแรงอยู่แล้ว11 กว่าโลตั้งจิตตั้งใจก้อยเตียวกันขึ้นไปเฮาก็ตึงบังเหงามีคนไปนักไปหลายอยู่ปีหนึ่งมีเตื้อหนึ่งก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปเฮาตึงถึงตะกาเขากูก็กูเฮิรนไปขึ้นไผ่ตะกาเขาไปมากก็ได้มาลู่ตานพาประจำวันเกิดใครเกิดวันไรก็ลู่วันนั่นแต่ดูบันปอปันแม่ปงหัวปอไม่เขาเกิดวันไรก็เขาก็ลู่กูอ่านกูต้นตะกาเขามามัดมือตีเจ้าสั่งหวนจ้างเขาเจ้าสั่งหวนจ้างเขาก็จะมัดมือปานใครได้เขียนแต้มใบโพก็ไรแต้มจื้อเขาไผ่ก็แล้วยันสู้ปันจื้อตีเขาแต้มจื้อปอจื้อแม่เขาก็ไรยันสู้ปันปอแม่เขาก็ไรแล้วก็แต้มย่อก็มาแขวนไว้กันก็มาหับรับมนตีหุ่นจ้างเขาตะกาก็เลยต้องไม่เขาก็มาตีห้องตาลแล้วมือกระตุกชุ่มช่ำน้ำเย็นน้ำใส่ฝนกันนะเจ้าชุ่มช่ำเย็นช่ำกันเลยตอนนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนนะเจ้าสำหรับแอดมินเนาะสำหรับคนเตลก็น่าจะอิดกันอยู่ไผ่อิดนะเจ้าแอดมินแนะนำมือพักนะเจ้าหรือว่าอันสามารถโบกรถแดงได้นะเจ้าแล้วก็จะมีจุดมือบริการปฐมพยาบาลไผ่ที่บ่ไหวไผ่ที่จะเป็นลมละนี่นะมีตึงหน่วยกู้ภัยนะเจ้ามูลนิธินะเจ้าแล้วก็จะมีรถพยาบาลคอยช่วยเหลือทุกท่านอยู่นะเจ้าตอนนี้อยู่ตรงโค้งขุนกันนะเจ้าไผ่ที่เดินขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะเจ้าแหมกิโลเดียวเจ้าอ้านเจ้าทุกคนจะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะเจ้าแต่ถ้าไผ่เตลขึ้นมาถึงตรงนี้นะเจ้าแอดมินรบกวนชิดซ้ายนักๆเจ้าเพราะว่าจากจุดนี้ที่ทุกคนทราบกันดีก็จะเป็นจุดที่จะต้องใช้ความเร็วรถจะต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะเจ้าก็เลยจะต้องมีตึงรถขาขึ้นและขาลงนะเจ้าก็ขอเฮือนชิดซ้ายกันไว้นิดนึงระวังรถกันตัวนะเจ้าเดินกันอย่างปลอดภัยเนาะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าก็ขอบคุณทุกคนนะเจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม
ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะเจ้าอยู่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อยู่เป็นคู่แอดมินนะเจ้าไลฟ์สำหรับไลฟ์สดนี้แอดก็ขอจบลงเพียงเต้าอี้นะเจ้าปะกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะเจ้ามารอติดตามกันว่าไลฟ์หน้าแอดจะพาไปดูอะไรอย่างนะเจ้า ตะกะเขาก็ถึงเหมือนกันไปเทิงก็แล้วมันต้องไปไว้ก็แล้วมันก็ถึงเหมือนกันตีกว่าตีเดียวก็กว่าตีเดียวกันเขาย้อนสู้ไว้ว่าเขาเตะกว่าลอยสุดเทพเนี่ยเพราะห้ามกว่าถึงเนี่ยก็มันก็ที่เขาย้อนสู้มันก็มีผลอีกครั้งเนี่ยเขาก็กว่าให้ถึงตะกาเขาตีไปขึ้นมาใครมามัดมือตีบนเจ้าบนจ้างเจ้าสั่งเขาก็มาลายเนี่ยบนเจ้าบนจ้างเจ้าสั่งเขาแต่พดน้ำมนต์ปานเนี่ยใครดูใครต้านก็มีก็คือก็ดูกันนั่นเนี่ยใครมาแต้มใบแม่งหย่องก็ลายเนี่ยเขาก็ลัดจือปันเปินแต้มเนี่ยเปิ้นก็แต้มปันเขาก็ย้อนสู้ปันปอปันแม่เนี่ยเขาก็มาแขวนไว้ตีเฮาเล็กน้อยเนี่ยตะกาตีไปขึ้นมาก็เตยรถเตยกาพองไงไปลีเตยรถเตยกาไปมาตั้งสายในอีดกาบรถเป็นคืนลงไงตะกาเขาก็มันอันตรายเนี่ยตะกาเขาตีไปเฮือเนี่ยก็เฮือเนี่ยก็มาดื้อเฮือกันไหนก็ไล่เนี่ยต้องไม่เข้าไม่นำก็มีลงทานปานเนี่ยตะกาเขาก็ยิบเอาอะไรปงไปลงทานไม่มาตัวดีเปิ้นถ่ายหุบติดวิญญาณในก็ไรแล้วก็มาตัวในพระทัยพุทธเจ้าก็ไรมาอ่านประวัติเป็นก็ไรเนี่ยตะกาเขาไปลอยๆไปให้ถึงร้อยสุเทพหน้าป้มไปให้ถึงร้อยสุเทพได้ใจเขาย้อนสู้ไว้ว่าเขาแต่ไปถึงร้อยสุเทพในที่เขาย้อนสู้ไว้ที่แต่เขาไปถึงร้อยสุเทพเนี่ยก็มันก็ลายเนี่ยเขาต้องไปถึงร้อยสุเทพเขาย้อนสู้ไว้ว่าเขาไปถึงร้อยสุเทพตะกาเขาตีไปขึ้นเตยรถเตยกาเตยหน้าเตยหลังรถกาเป็นคืนลงตะกาเขาก็มาตั้งสายอีดอย่าไปปอกไปกลางถนนนะตะกาเขาตีใครดูใครต้านภาพประจำมันเกิดก็ไรดูต้านมันปอปันแม่ปอมหัวปอมไม่เขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ใส่กับกูวันปันลูกปันหลานก็ไรแล้วก็ตะกาเขาใครมัดมือก็มามัดมือตีเหมือนจ้างเขาจะสั่งเขาเนี่ยใครดูใครต้านก็มีก็คือก็ดูกันนั่นแล้วก็ใครเขียนใบโพก็ใครเขียนใบไม่ย่องก็ลากจื้อปันเปิ้นได้เขียนปันเนี่ยก็มาย้อนซุปปันปะเทาไม่เทาเขาเนี่ยแล้วก็มาแขวนไว้ตีเลขง่ายเนี่ยพงตานก็มีเนี่ยตะกาเขาปอกไม่ออกเขาต้องไม่เข้าเนี่ยก็มาตีหงตาลในมีข้าวไข่เจียวเนี่ยก็มีน้ำเปล่าเย็นๆเนี่ยกว่าลอยๆอย่าไปเน็ตกว่าเนี่ยมันถึงเหมือนกันเนี่ยกว่าไว้ก็ถึงไว้กว่าเทิงก็ถึงเทิงมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยตีกว่าเอากว่าทีเดียวกันตะกาเขาตีไปขึ้นมาเนี่ยก็มาหลู่มาตานพาประจำวันเกิดก็ไรเนี่ยเพราะเขาหัวเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็หลู่ปันกูวันเพราะเขาหัวเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็หลู่ที่เขาเกิดวันหลู่ปันปอปันแม่ย้อนสู้ปันปอปันแม่ก็ไรปันลูกปันล้านเนี่ยป้องตะกาเขาใครมามัดมือเนี่ยก็มามัดมือตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเจ้าสั่งเขาในเนี่ยป้องมาเอาน้ำมนต์เนี่ยตีมัดมือเอาใครย้อนเอามือเฮือนก็ไรเนี่ยเอามือไปมัดปันลูกปันล้านเนี่ยเอามือปัน
พ่อแม่เนี่ยก็ใครมาลู่ต้านก็ไรมีกระหือเนี่ยก็ลู่กันนั่นเนี่ยก็มาหับน้ำมูลที่เจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยไปต้องไม่เข้าก็มาที่หงตาลได้มีข้าวไข่เจียวแล้วก็หงตาลนำกัดนำเย็นเนี่ยตะกาเขาก็ไปก็เต้นรถเต้นกาพองเนี่ยเต้นหน้าเต้นหลังเนี่ยรถกาเป็นขับไว้น่ะเนี่ยมาตั้งไซอิดเนี่ยไปมาตั้งไซอิดรถกาเป็นขึ้นลงเนี่ยตะกาเขาก็ย้อนสู้ว่าแต่ขึ้นลอยสู้เทพย้อนสู้ตั้งแต่นามหาลัยว่าแต่ขึ้นลอยสู้เทพเนี่ยย้อนสู้เอาขึ้นถึงเนี่ยก็มันก็อะไรเขาย้อนสู้เขาต้องขึ้นให้ถึงลอยสู้เทพลงถึงเอาเนี่ยก็กว่าไว้ลอยสู้เทพไว้พระธาตุลอยสู้เทพเนี่ยก็ลงมาเนี่ยก็อะไรตะกาเขาใครดูใครตานถ้าประจำวันเกิดก็อะไรเขาหูว่าเขาเกิดวันหลังเนี่ยเขาก็ดูกับกวนมันแต่มีสปีดวางไว้กันนั้นนะแล้วก็ตีวัดฝาหินเนี่ยก็มีไลฟ์สดใน YouTube ในออกมาในกำผาเปิ้นหันเฮาโมดเอาเนี่ยเมืองเฮาก็เปิ้นหันเฮาเอาเนี่ยเปิ้นทางเปิ้นฮู้ว่าเฮาไปขึ้นลอยสุเทพเนี่ยเปิ้นก็แต่ไลกุโสจอมเฮาเนี่ยมันใจมีกันในมัน1 ปีมี1 ปอกในซุ่มเฮานั้นมันจะมีซุ่มเดี๋ยวมันมีหลายซุ่มอยู่ในตะกาเขาก็กว่าแวกกูซุ่มก็ไรในเฮอกันหลายก็ลือเฮอกันหลายก็ลือกันนานนะนำกัดก็มีในเต้นเฮาในนำกัดก็มีเขาพักก็มีใครมามัดมือก็ไรมามัดตีบุญเจ้าบุญจ้างเขาในตีเจ้าสร้างเขาในใครมาเขียนใบโพก็มาเขียนลายเนี่ยใครมาหลู่ตานก็หลู่ไรมีก็คือก็หลู่กันนั่นทำบุญในใบโพเขียนมันจือปอจือแม่ก็ไรย้อนสู้ปันปอแม่ก็ไรภาพประจำวันเกิดก็ย้อนสู้ปันปอแม่ก็ไรปอเขาเกิดวันหลังเนี่ยเขาก็ใส่วันนั้นเพราะหูว่าปอเขาเกิดวันหลังเนี่ยเขาก็ใส่กูวันเนี่ยตะกะหอกไปขึ้นมาปมไปอะไรกินน้ำเนี่ยก็หงทานน้ำก็มีไปอะไรกินข้าวเนี่ยก็ข้าวไข่เจียวก็มีเนี่ยใบโพในห้อมจะเอาแปรเจ้าเขาเตเอากาสดมนต์มาผูกกลางคำตะกาที่ไปขึ้นมากก็มามัดคอไม้คอมือลายเนี่ยมาเอาน้ำมนต์ตีบุญเจ้าบุญจ้างเขาลายเนี่ยมามัดมือดีเจ้าสั่งอ่อนเขาลายแล้วก็มาเขียนใบโพก็ลายเนี่ยตะกาเขาใครที่ลูกภาพประจำวันเกิดก็ไรลูกปันพ่อแม่เขาหัวพ่อแม่เขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูปันกุวันเนี่ยพอเขาหัวพ่อแม่เขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูปันวันนั่นแล้วเขามัดมือมัดสังเนี่ยจะสั่งจากจ้าเขาก็ไปมัดมือมัดสั่งปันเนี่ยไปเอาน้ำมนต์ปันเนี่ยใครดูใบโพก็ไรแต้มจื้อเขาลงกว่าจื้อไผ่ก็ไรจื้อปอก็ไรจื้อแม่เขาก็ไรแต้มลงกว่าเนี่ยก็เขาเอามาแขวนไว้ดีแรกในเนี่ยปงก้นดีไปหงตันนั่นไปน่ะเอาไปหึงน่ะเนี่ยก็มาตัวภาพที่ถ่ายติดวิญญาณในก็ไรแล้วก็มาตัวพระธาตุพุทธเจ้าในก็ไรเนี่ยมาอ่านประวัติเป็นก็ไรเนี่ยแล้วก็จะมีถ่ายทอดสดจอมหน่อยพวกผมพูดว่าวัดฝาหินมีกันแล้วเนี่ยก็มีหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะตะกาเขาที่ไปขึ้นมาก็เฮิก
เฮอโปงไปขึ้นมาเฮอก่อนนะหรือเฮอก่อนอ่ะมีเขาวมีน้ำมากินข้าวกินน้ำก่อนเนี่ยตะกาเขาตีก้นไปขึ้นมา แล้วก็แค่ลูตันก็อะไรค่ะไม่มัดมือก็อะไรเอาตีมัดมือเมื่อปั่นพ่อแม่ลูกก็อะไรแล้วก็มาเขียนใบโพเนี่ยเขียนชื่อปอเฮาก็อะไรชื่อเฮาก็อะไรชื่อไผก็อะไรแล้วก็ย้อนสู้ปั่นพ่อแม่เฮาเนี่ยย้อนสู้ปั่นตัวเจ้าเก่าเฮาเนี่ยก็จะมีหุ่นจ้างเขาไปแพทย์น้ำมนต์ปั่นเนี่ยตะกะเขาเคยไปลอยๆไปไว้ก็ถึงเหมือนกันไปเทิงก็ถึงเหมือนกัน มันตีเดียวกันตีเฮาตีกว่าในเฮาตีกว่าลอยสู้เทพมันตีเดียวกันตีกว่าตีเดียวกันไปเทิงก็ถึงเหมือนกันไปแลดก็ถึงเหมือนกันตะกาเขาเคยมาดูตานก็อะไรมีก็คือก็ดูกันนั่นดูตานผ้าประจำวันเกิดก็อะไรหูเขาลูกปันปอปันแม่เขาก็อะไรปอแม่เขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นผมหูว่าปอแม่เขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูปันกุวันเนี่ยก็มีเขียนไว้โพเขียนชื่อปอชื่อแม่เขาเนี่ยก็ย้อนสู้ปันปอแม่เขาเนี่ยก็แขวนไว้ที่เฮาเล็กนั่นแล้วก็อยู่ต้องไม่เข้าเนี่ยก็มากินข้าวไข่เจียวเนี่ยกินน้ำเนี่ยแล้วก็ไผ่ไข่ลูกไข่ต้านเนี่ยก็มาแว่อะไรอันในวัดฝาหินจุดที่ 4มาแว่ดูต้านอะไรเนี่ยใครเขียนใบโพกอะไรใครมามัดมือก็อะไรเอาใบมัดมือเมื่อเฮินเมื่อมัดปันเมื่อปันปอปันแม่ปันลูกปันล้านเนี่ยมาบุญจ้างคนเจ้าเขาบุญจ้างเขาได้แพทย์น้ำมนต์ปันน่ะก้นที่ไปขึ้นก็เต้ยรถเต้ยกาเป็นขี่รถขี่กาคือขี่ลงขี่คืนเนี่ยกำมันได้มีอันตรายเนี่ยก็มาตั้งใจเนี่ยตะกาเขาก็มาดูมาต้านภาพประจำวันเกิดก็ไรเนี่ยย้อนสู้ปันโปเมเฮาก็ไรย้อนสู้ปันเฮาก็ไรย้อนสู้ปันไผก็ไรเนี่ยป้องโปเมเฮาเกิดวันละเนี่ยก็เฮาก็ย้อนสู้ปันเดี๋ยวก็ย้อนสู้ปันเนี่ยเกิดวันละก็ดูต้านวันนั้นป้อมเพราะว่าพอเขาเกิดวันแล้วเนี่ยเขาก็ดูกูวันเนี่ยเดี๋ยวมีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาก็ไปมัดมือก็ไรมาเอาน้ำมนต์ก็ไรมาเขียนใบโพก็ไรมาดูต้านภาพประจำวันเกิดก็ไรมาดูภาพถ่ายติดวิญญาณก็ไรมาดูภาพติดวิญญาณก็ไรเนี่ยมากินน้ำกัดเนี่ยก็ค่อยไปคืนไปก็ไปลอยไปลอยก็ถึงเหมือนกันไปไว้ก็ถึงเหมือนกันเขาก็ติเดียวกันใบโพในห้องไรเอาแปดเขาเด็กก็ทำบุญดีวัดโมภูกใครมามัดมือก็มาตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาตีเจ้าสร้างเขาก็ไรมาเอาน้ำมนต์ตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาก็ไรหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาเตะแพทย์น้ำมนต์ปันเจ้าสร้างเจ้าจ้างเขาเตะมัดปื้อปันใครดูใครต้านก็ดูก็มีก็หือก็ดูกันนั่นใครเขียนใบโพก็เขียนเนี่ยเขาย้อนสู้ว่าเขาเตะถึงโดยสู้เทพเนี่ยเขาต้องถึงเนี่ยพวกเขาย้อนสู้ว่าเขาถึงเนี่ยก็อำลายเขาย้อนสู้ว่าเขาถึงเนี่ยก็มันก็อะไรเขาย้อนสู้เขาต้องถึงเขาต้องไปคืนเหนือสุเทพเขาต้องฮีบไปก็แล้วเขาก็ไปเทิงมันก็ถึงเหมือนกันไปก็ได้ลอยมาแวะกินน้ำซุ่มในก็ไรมาแวะมัดมือก็ไรเนี่ยมาแวะเอาน้ำมูลก็ไรมาแวะแพ้น้ำมูลก็ไรมาแวะดูต้านพาประจำวันเกิดก็ไรเขาพูดว่าเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูกับกูบ้านเนี่ยดูปันพ่อแม่เขาก็ไรดูปันลูกล้างเขาก็ไรเนี่ยใบโพนี่ก็ย้อนสู้ปันเต็มจือปอจือแม่ก็ย้อนสู้ปันพ่อแม่เขาก็ไรย้อนสู้ปันตัวเจ้าเก่าเขาก็ไรย้อนสู้ปันลูกหลานเขาก็ไร
ตะกาเขาไปก็ไปเลยลอยเตยรถเตยกาพองตะกาที่ไปขึ้นมากก็ใครมัดมือเนี่ยก็มาตั้งซุ่มในก็ไรแต่มีเจ้าสร้างเขามัดมือปานมีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขามัดมือปานเนี่ยใครดูต้านก็ดูมีก็คือก็ดูกันนั่นถ้าใครแพทย์น้ำมนต์เนี่ยก็หุ่นเจ้าหุ่นจ้างเขาแพทย์ปานฮะดูภาพประจำวันเกิดเนี่ยก็มีใครมาเขียนใบโพเนี่ยก็มีใครมามัดมือเนี่ยก็มีใครมาแพทย์น้ำมนต์เนี่ยก็มีน้ำกินน้ำเนี่ยกินน้ำเปล่าเนี่ยก็มีน้ำกัดน้ำเย็นเฮือกันแล้วพักกันนานนะมันใจมีจุดเท่าจุดแล้วมันมีหลายจุดอยู่ในเฮือกันอะไรก็เวกันนานนะตะกาเขาก็ไปมากก็มามัดมือก็อะไรมาแพทย์บุญเจ้าบุญจ้างเขาแต่แพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยมาเขียนใบโพยเขียนชื่อไผก็ไรชื่อเขาก็ไรชื่อพ่อแม่เขาก็ไรย้อนสู้ปันพ่อแม่เขาก็ไรแล้วก็ภาพประจำวันเกิดเขาเกิดวันสังเนี่ยก็เขาย้อนสู้วันนั้นเขาหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ใส่กับวันมัดมือก่อนแต่มีเจ้าสั่งเขาเจ้าสั่งอ่อนเขามีมัดมือปั่นตะกาเขาปอกไม่ออกเขาอยู่แต่มีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างก็มัดมือปั่นปอกไม่ออกเขาอยู่แล้วก็แต่มีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างแพทย์น้ำมนต์ปั่นตะกาเขาอยู่ตะกาเขาไปลีรถขึ้นรถลงเนี่ยหูเป็นขับเทิงหรือขับไว้เนี่ยต่อมาทางซ้ายอีกเนี่ยอย่าไปป้อไปจำกลางถนนน่ะนะรถเป็นเตะลงเตะขึ้นเตะลงเนี่ยเขาต้องไปมาซ้ายมือรถเป็นเตะขึ้นเตะลงเนี่ยกำมันนาโกเนี่ยปงรถเป็นขึ้นลงเนี่ยหูรถเป็นขับเทิงหรือขับไว้เนี่ยตะกาเขามาทำบุญตะกาเขามามัดมืออะไรมาหลู่มาต้านอะไรตีบุญเจ้าบุญจ้างเขาไหนมามัดมือตีเจ้าสร้างเขามาหลู่มาต้านนี่ก็คือก็ดูกันนั่นนะใบโพแค่จำจือปอจือแม่เขาก็ไรเนี่ยย้อนสู้บันพอแม่เขาก็ไรนะแล้วก็เอามาแขวนไว้ตีเขาเล็กง่ายเนี่ยจะมีบุญเจ้าบุญจ้างเขาแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยใครกินข้าวใครกินน้ำเนี่ยก็มีน้ำบรรจินใครต้อยพาบันไถ่พิษวิญญาณก็เข้ามาต้อยไหลใครต้อยที่กองมูของเจ้าพลากระดูกของเจ้าพลาก็มาต้อยไหลมาไถ่หูบไหลตะกาเขาก็ต้อยรถต้อยลาหรือรถขึ้นรถลงไหนมันลาโกตะกาตีไปขึ้นมาก็มาแวะมัดมือมัดสังตีส้มเขาในมาแวะเอาน้ำมุนเอาของดีอย่างตีเต้นเขาในมาแวะหอยใบโพตีเต้นเขาในมาเทศกันมามัดมือเดี๋ยวมีเหมือนเจ้าเหมือนจ้างเขามัดมือเนี่ยมาดูภาพประจำวันเกิดก็ไรเนี่ยเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นเขาหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูกูวันดูปันปอปันแม่เขาดูปันลูกเขาดูปันน้องเขาเนี่ยใบโพก็แต้มจือปอจือแม่เขาแต้มจือเขาก็ลายปมแต้มจือเขาก็แต้มจือปอแม่เขาก็ลายย้อนสู้ปันปอแม่เขาเนี่ยก็เอามาแขวนไว้ตีเล็กน้อยตะกาเขาไปก็ไปลอยมันก็ถึงเหมือนกันตัวรถตัวกาพองรถกาขึ้นลงมันดีโกนาลีโกเนี่ยมูเป็นเด็กขับเทิงหรือขับไว้เนี่ยเขาก็มูเปิลก็ตัวรถตัวกาพองตะกามามัดมือตะกาพอออกไม่ออกเขามามัดมือดีจะสั่งก็อะไรปีหุ่นจ้างเขาก็อะไรเนี่ยหุ่นจ้างเขาก็แต่มีน้ำแพทน้ำมนต์ปันเนี่ย
ดูตานก็มีกระหือก็ดูกันนั่นเนี่ยมามัดมือก็ไรเอาที่มัดมือเอามือเฮินก็ไรเอามือมัดปันลูกปันหลานปันพ่อปันแม่เฮานะถ้าประจำวันเกิดก็มีปันรูดเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นเพราะหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูกูวันเนี่ยก็มีใบโพเขียนชื่อเฮาเนี่ยก็เอามาแขวนในกันในเนี่ยน้ำเปล่าก็ยิบเอาอะไรเนี่ยยิบอะไรขวดก็อะไรน้ำเปล่ามามัดมือก็อะไรนะตะกาเขามามัดมือตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างของเขาเราสั่งเขาในก็อะไรมาเอาน้ำมนต์ตีหุ่นเจ้าหุ่นจ้างเราสั่งเขาในก็อะไรมาหลู่มาตานก็อะไรมีเป็นหีก็หลู่เป็นนั่นมาหลู่ภาพประจำวันเกิดก็อะไรเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็หลู่วันนั้นทำหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็หลู่กูวันมามัดมือตีเราสั่งจะจ้างเขาก็อะไรไปก็ลอยๆมันถึงไปไวก็ถึงเหมือนกันไปเทิงก็ถึงเหมือนกันมุงมองเขาก็ทีเดียวกันที่วัดลอยสุเทพเนี่ยมันก็ไปเทิงก็ถึงเหมือนกันไปไวก็ถึงเหมือนกันปงไผ่เฮ่อไผ่ย่างเนี่ยก็มาลือเฮ่อลายก้ามก็เป็นยอกกาเนี่ยบางคนที่เป็นยอกกาเนี่ยก็ไปก็ลอยๆอย่าไปฮีดอย่าไปแนดเนี่ยมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยมันก็ตีเหลียวกันที่เขาแต่ก่อนเนี่ยตีเหลียวกันเนี่ยเขาแน่ป้องไผ่เป็นยอกาก็ไปก่อนลอยๆเนี่ยมามัดมือดีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาก็ไรเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาไปมัดมือปันอยู่มาเอาน้ำมนต์มาแพทย์น้ำมนต์ที่เจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาก็ไรมาเตรียมใบโพก็ไรเขียนชื่อปองเขาชื่อแม่เขาก็ไรย้อนสู้บันปองแม่เขาก็ไรแล้วเขียนชื่อย้อนสู้ปัญญาเอามาแขวนในกันในตีเล็กฮาวในเนี่ยมาหับน้ำมนต์ตีเจ้าจ้างเขาเนี่ยแล้วก็ใครมาตัวหุบถ่ายติดวิญญาณก็อะไรเขามาตัวตั้งในหลังทีวีในเนี่ยแล้วก็น้ำเปล่าก็อยู่ในโต๊ะนั่นยิบเอาก็ไรเนี่ยแล้วก็เขาปอกไม่เอาเขาใครมัดมือก็มามัดลายเนี่ยเอามือเฮินก็ไรเอามือปั่นลูกปั่นหลานเขียนชื่อใบโพปั่นลูกปั่นหลานก็ไรย้อนสู้ปั่นพ่อแม่ก็ไรย้อนสู้ปั่นลูกหลานก็ไรย้อนสู้ก็เอามาแขวนไม่ตีเล็กในก็ไรแล้วใครดูใครต้านภาพประจำวันเกิดก็ไรเขาหัวเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูวันนั้นเขาย้อนสู้ตั้งแต่เขาอยู่มหาลัยวะมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาย้อนสู้ว่าเขาเตะคืนถึงร้อยสุดเทปเนี่ยก็เขาคืนถึงเนี่ยก็มันก็ดีเขาย้อนสู้เขาต้องคืนให้แถวเนี่ยคืนก่อนร้อยก็เลยเขาต้องหิบคืนก็เลยเขาต้องหิบก็เลยมันก็ถึงเหมือนกันนะใจคืนก็คืนถึงตั้งเอาเมื่อเนี่ยนั่นก็อะไรมันเขาคืนก่อนร้อยให้ก็ถึงเหมือนกันเขาก็กวาดที่เร็วกันนะกวาดที่วัดลอยสุเทพเขาก็กวาดที่เร็วกันมามัดมือตีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาก็ไรประกาศตีไปคืนนั้นเต้นรถเต้นกาของก็ไรฮะรถเป็นคืนเป็นลงเนี่ยกามมันนาโกเนี่ยมามัดมือตีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาก็ไรมาเตรียมจือในใบแมงหย่องในก็ไรฮะจือแมงหย่องอื่นแมงหย่องค่ำเนี่ยเอาหลักเป็นว่าจื้อเขาเนี่ยเป็นติดแต้มปันเนี่ยเป็นติดใจเขาก็แขวนไว้ก็ย้อนสู้เหเนี่ยเขียนชื่อเขาก็อะไรเขียนชื่อพ่อแม่เขาก็อะไรเนี่ยย้อนสู้เป็นพ่อแม่เขาเหเนี่ยอันนั้นก็วัดเขาเนี่ยก็ไล่สดใน YouTube เนี่ยตัวไข่ไข่ต้อยก็อะไรเขาก็ใน YouTube ว่าฝาหินเนี่ยมันจะมีขึ้นมาว่าตะกาเขาว่ากดต้อยเนี่ยมันตีหันตะกาเขาไปคือหน่อยสุเทพตะกาเขาเต้รถเต้กาพองกาตีคืนมาเนี่ยก็เวบันเปิดพองเนี่ยเปิดเด็กคืนเนี่ยเวบันเปิดพองเขาก็ไปมาตั้งสายในพองเนี่ยก็ดูตันลูกวันเกิดเขาก็อะไรเขาเกิดวันสังเนี่ยเขาก็ดูวันนั้น
พวกผมฮู้ว่าเขาเกิดวันเสาร์เนี่ยเขาก็ลูกกูวันแล้วก็มีเจ้าสาวเจ้าจ้างเขาไปมัดมือปันอยู่มีเหมือนจ้างเขาไปแพทย์น้ำมนต์ปันอยู่มีตะกะเขาไปเขียนจือใบโพปันอยู่เนี่ยเขียนจือใบปันเนี่ยก็เขาก็กว่าแขวนไว้เนี่ยก็ย้อนสู้ปันปอปันแม่เขาเนี่ยใครมาเตยภาพถ่ายติดวิญญาณก็ไรเนี่ยอยู่หลังทีวีนั่นเนี่ยมาเตยไรฮะไม่ถ่ายรูปไรเนี่ยใครกินน้ำก็น้ำเหนือโต๊ะนั้นเอาเมื่อเอาไรเนี่ยน้ำเหนือโต๊ะเอาไรขวดก็ไรใครลูกใครต้านก็ไรมามัดมือก็ไรตีมัดมือเอาเมื่อปันลูกปันหลานก็ไรเอาเมื่อปันพ่อแม่ก็ไรแล้วก็คุณเจ้าคุณจ้างเขาก็ติดแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยไปลอยๆกันแล้วมันต้องไปแล้วนะมันก็ถึงเหมือนกันเนี่ยเท่ากับที่เดียวกันเท่ากับจุดไม่ตั้งเดียวกันเนี่ยเท่ากับลอยๆก็ไรเอาเพิ่มต้องหิบกว่าเนี่ยก็เท่ากับเชิงเนี่ยเท่ากับถึงเท่ากับไว้เนี่ยเท่ากับถึงเหมือนกันมันก็ถึงเหมือนกันนะพวกเท่ากับเทิงหรือกับไว้เนี่ยเท่าก็ถึงเหมือนกันพวกเฮอกับอะไรก็นางหรือเฮอกันนั้นเนี่ยต้องไม่นำก็เนื้อโต๊ะอันยิบเอาก็ไรฮะเอาอะไรขวดก็ยิบเอาก็ไรมามัดมือดีจะสั่งจะจ้างเขาก็ไรจะสั่งจะจ้างเขาไปมัดมือฝันตะกาเขาอยู่แล้วก็มาเขียนจือในใบโพก็ไรเขียนจือพอจือแม่เขาใครดูใครตั้งก็คือก็ปุ้งมีกระหึงก็ดูกันนั่นใครดูใครตั้งก็ดูมีกระหึงก็ดูกันนั่นนะมาเขียนจือในใบโพก็ไรเขียนจือเขาก็ไรเขียนจือพ่อแม่เขาก็ไรแล้วก็จะโมฟูจ้างเขาเอาใบโพติตะกาเขาเขียนจือหน้ากว่าสดสตาเนี่ยพกมองเนี่ยพวกกลางในพอแต่มีตุ้งซ้อมในหม้อเนี่ยตะกาเขาก็ลองซ้อมก็ไรอันเดี๋ยวมีตุ้งซ้อมในหม้อก็ลองซ้อมก็ไรมาพวกกลางไหนในหม้อชอตีหอนาฬิกาก็ลองซ้อมก็ไรดูตันพระประจำวันเกิดก็ไรตะกาเขาแต่มีสัปปีอยู่เขาเกิดวันละเนี่ยก็เขาก็ดูวันนั้นพวกเขาต้องไรเนี่ยเขาก็ดูกูวันแล้วก็แต่มีจะสั่งเขามัดไม่มัดมือมาเขามามัดมือกันไรฮะเขามามัดมือกันไรจะสั่งจะจ้างเขาไปมัดมือไปอยู่เขามามัดมือไรฮะเขามาหลูเขามาต้านไรฮะมีก็คือก็ดูกันนั่นฮะแต่จะสั่งจะจ้างเขาไปแพทย์น้ำมนต์ปันเนี่ยเขามามัดมือไรฮะตะกาเขาจะสั่งจะจ้างเขาไปมัดมือไปอยู่ตะกาที่ไปขึ้นมากก็ไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องหีบเนี่ยหมดละศรัทธาของเฮาเตียวขึ้นไปก็ก้อยเตียวเนอะวันนี้เฮาขึ้นดึกขึ้นน้อยก็บ่เป็นหยังเฮาตึงถึงทั้งบนก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปทำบุญวันเกิดก็ได้คนเริ่มบางกันละเริ่มเตียวง่ายกันละบ่แออัดก็ก้อยเตียวขึ้นไปเอาสุขภาพตัวมาเอาน้ำมนต์ก็ได้เนอะโอ้หงตาลหมดแล้วเหลือแต่น้ำมาเอาน้ำได้เนอะไข่หิวน้ำหิวอย่างมาเอาได้เลยแจกฟรีมาเอาได้แล้วก็มาทำบุญวันเกิดก็ดีมามัดมือมาเขียนใบโพเป็นสิริมงคลฮือเฮาได้มีกำลังศรัทธาฮือเฮาได้เป็นแรงหนุนแรงบุญหนุนฮือกำมักกำปรารถนาของเฮาอาจจะได้ขึ้นไปตังบนฮือมันสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการตังวัดฝ่ายหินเฮาก็ได้ถ่ายทอดสดเลยที่เตียวขึ้นมาหันในถ่ายทอดสดตัง Facebookออกตังทัศนานีวิทยุแล้วก็ตังขึ้นสีขาววิทยุตังภาคเหนือ8จังหวัดภาคเหนือได้ออกมาที่ได้อู้กันได้หันกันวันนี้ออกไปตึงหมดแต่จะได้ยินกันผู้เฒ่าผู้แก่ตังบ้านวันนี้เปิ้นมาฟังวิทยุก็ได้ฟังว่าวันนี้เป็นวันเตียวขึ้นดอยประเพณีดอยสุเทพตะกอนเปิ้นเป็นคนหนุ่มอยู่เปิ้นเตียวขึ้นได้เปิ้นก็จะมาเปิ้นก็จะเตียวเป็นหนึ่งในเฮาเหมือนกันก็ได้
ตอนนี้ก็ขึ้นไปก็แวะมาเอาน้ำได้เนอแจกน้ำมัดไม้มัดมือเป็นสิริมงคลเขียนใบโพก็ดีวันพุธวันวิสาขะก็จะได้เอาไปทำบุญสืบชะตาฮื้อก็ดีสวดฮื้อก็ดีฮื้อเป็นสิริมงคลทำบุญวันเกิดก็ดีเฮาบอกฮุกเฮาเกิดวันหยังก็ใส่ไปวันนี้ใส่ไปกู้วันเลยแล้วก็พ่อเขาเกิดหยังลูกเขาเกิดหยังคนฮักเขาเกิดหยังเขาก็ใส่ไปฮื้อเปิ้นโดยก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานแหตั้งจิตอธิษฐานว่าเขาตั้งจิตว่าเขาตั้งแต่เขาจะเตียวขึ้นดอยสุเทพแล้วเขาก็ต้องมีจิตอธิษฐานว่า1สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้แน่นอนถ้าเขาถึงปลายแล้วซ้ำเตียวลงมาแหมก็ซ้ำได้แหมแล้วก็เตียวขึ้นไปก็ค่อยๆเตียวระวังรถระวังลาเตยรถเริ่มลงมาแล้วตอนนี้ก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปพอรถพอลาเตียวทางซ้ายค่อยๆเตียวกันขึ้นไปแล้วทำบุญวันเกิดก็ดีทำบุญมัดมือขอน้ำมนต์ของตุเจ้าพระเนนของเฮาก็ดีแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าสามารถเข้ามากราบไหว้มาสาได้ทางวัดฝ่ายหินเขาก็จะได้ตั้งมาโชว์แล้วก็ถ่ายทอดสดโดยก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปบ่ต้องฟังบ่ต้องรีบพอรถพอล้างค่อยๆเตียวกันขึ้นไปมันถึงแน่นอนเราตั้งใจไว้แล้วต้องถึงไม่ถึงตอนนี้ก็ถึงตอนเช้าแล้วค่อยเดินลงมาเอาแล้วก็อันนี้ก็เฮาวัดไฟหินเฮาก็จะตั้งยาวไปจนมูลศรัทธาจนจะลงกันหมดละเจ้าปุ่นจะเลิกกันมาเนิ่มมามัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์เป็นสิริมงคลเขาจะได้เตียวขึ้นไปจะได้มีแหงส่งแหงศรัทธาส่งหนุนนำกรรมอธิษฐานของเขาที่เขาได้เตียวมาเนี่ยคือมันสำลิดผลแล้วก็มามัดไม้มัดมือก็ดีก็จะได้บุญกุศลไปตัวเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวของเขาแล้วก็ทำบุญวันเกิดเขาบอกฮู้เกิดวันอย่างบ่ทำอีก็เขาก็บอกถ้าเขาบอกฮู้เขาจะทำใส่ไปเลยวันไหนก็ได้ใส่กู้วันก็ซ้ำดีเพื่อเป็นสิริมงคลของเขาแล้วก็วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเป็นปีปึ้งของนักสัตว์ตัวเขาก็ได้ขึ้นไปไหว้ไปสาตามวันเกิดก็ดีเป็นสิริมงคลของเฮาจะได้ขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆเตียวกันขึ้นไปแวะมาได้เนอใครแค่ได้น้ำก็มีแจกอยู่ถ้าบ่มีน้ำดื่มก็เฮาบ่ดื่มตอนนี้ก็กำขึ้นไปตัวดื่มแล้วก็เปิ้นจะมีขยะตามจุดต่างๆเฮาอย่าไปทิ้งขว้างให้มันละเกะละกะเฮาก็เอาใส่ในถุงดำเหียเพื่อให้เจ้าหน้าที่เปิ้นทำงานได้สะดวกเขาให้ความร่วมมือของเปิ้นตัวเขาก็ค่อยเตียวก่อนขึ้นไปรถลงมาเดี๋ยวนี้รถก็จะเริ่มลงมากันละเขาก็เดินไปก็ระวังตัวเขาใครทำบุญตั้งใดก็มาเนอทำบุญวันเกิดก็ดีทำบุญใบโพเขาเขียนใบโพได้ยังอีกก็เขาเขียนเขาของเขาก็ได้ของน้องเขาก็ได้ของพี่ของน้องของพ่อของแม่ของลูกของหลานของคนที่เขาฮักเพื่อที่จะเขาไปสืบชะตาฮื้อไปสวดฮื้อสะเดาะเคราะห์ฮื้อเนาะวันพุธเป็นวันวิสาขบูชาทางวัดฝ่ายหินก็จะได้มีกิจกรรมสวดมนต์สะเดาะเคราะห์อย่างมูนี่ฮื้ออย่างมูลศรัทธาเขาก็จะได้บุญแห่งกรรม1วันพุธแล้วก็เขามามัดไม้มัดมือตัวเอาน้ำมนต์ตัวเขียนใบโพทำบุญวันเกิดหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นบุญกุศลของเขาที่เขาทำเขาได้เขาอธิษฐานเขาได้แล้วก็เขามีจิตมีใจสะอาดแล้วก็เตียวกันขึ้นไปได้แน่ๆคือสุขภาพถ้าเราเตียวขึ้นไปถึงถ้าเตียวลงซ้ำได้แหมทบ1สุขภาพอันนี้สำลิดผลแน่นอนวัดกำลังตัวเก่าเฮาไปถึงตรงไหนเฮาเหนื่อยตรงไหนปีนี้เฮาเหนื่อยจุดที่3ปีหน้าเฮาเหนื่อยจุดที่5กำลังเฮาเพิ่มขึ้นมาละเฮาก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปน้ำก็มีเนอโยมน้ำยังเหลืออยู่ใครได้ก็เอาแจกหงตาเนอเฮากินเฮานั่นก็เฮาเตะทิ้งขยะเป็นที่เป็นตางเพื่อจะมีถุงดำฮื้อตามจุดต่างๆเตียวขึ้นไปก็ค่อยๆเตียวระวังรถระวังลานตัวเพราะเดี๋ยวนี้รถจะเริ่มลงกันแล้วชุดแรกที่ปลาตั้งแต่บ่าย2ก็น่าจะถึงแล้วเพื่อนเดินกันตั้งแต่ตอนเย็นเนาะเพื่อนเดินกันขึ้นไปตั้งแต่ตอนเย็นตอนนี้ก็จะเริ่มลงกันละของเฮาก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเฮาบ่รีบเฮาบ่ร้อนเหมือนคำอธิษฐานของเฮาถ้าบุญเฮานักกำลังเฮามีมันก็มาเว้ยอธิษฐานปุ๊บเฮาต้องลงมือทำตัวอธิษฐานอยู่ตีนดอยแต่เฮาบัดเตียวขึ้นไปเหมือนเฮาอธิษฐานไว้ตรงนั้นมันก็บัดสำลิดผลมันก็บัดสำลิดอย่างสักอย่างแต่เฮาบัดได้ลงมือทำเฮาอธิษฐานปุ๊บ
เตียวขึ้นดอยสุเทพให้มันถึงแล้วก็คำอธิษฐานขอให้เหมือนที่เฮาอธิษฐานไว้ตั้งแต่ตีนดอยให้มันบรรลุผลเหมือนที่เฮาเตียวขึ้นมามันก็จะได้แหมอย่างหนึ่งเฮาต้องลงมือทำในสิ่งที่เราอธิษฐานในสิ่งที่เรามั่นใจว่าดีทำบุญวันเกิดก็ได้ทำบุญเขียนใบโพก็ดีเนอะยังมีอยู่ฝ้ายมัดมือก็ยังมีอยู่มาเจ้าจะได้ฝ้ายมัดมือน้อยมาขวายก็ศรัทธาเฮานักเนาะเฮาก็เอาเรื่อยๆแจกเรื่อยๆจนจะหมดจนจะบ่มีเลยแวะได้เนอะทำบุญวันเกิดก็ได้เฮาบ่ฮู้วันเกิดอย่างเฮาก็ใส่กุอันไปเลยที่เฮาหันตั้งทีวีตั้งทีวีตัวมีกล้องตัวอันนี้ออกตั้ง YouTube เนอะโยมเนอะไลฟ์สดเลยเฮาเข้าไปพอไปกอยกันได้วันนี้ก็เป็นประเพณีก่อนวันวิสาขบูชาคือวันพรุ่งนี้เช้าบางคนเตียวขึ้นไปบัดเดียวนี้ถ้าเฮาไปถึงเจ้าวันพุกเฮาก็ลวดใส่บาตรเลยทางวัดพระธาตุดอยสุเทพก็จะมีการใส่บาตรวันวิสาขบูชาที่พระธาตุดอยสุเทพหรือว่าลงมาเจ้าเฮาค่อยไปทำบุญในมหาลัยเชียงใหม่เปิ้ลก็จะมีบิณฑบาตทางถนนวัฒนธรรมที่หอนาฬิกายาวขึ้นมาถึงวัดฝ่ายหินวันพุกก็เจิญกันไปใส่บาตรก็ได้มีทุกปีที่แรกของเชียงใหม่เฮาแล้วก็ขึ้นมาก็มาแวะทำบุญทำทานกันได้มาเอาจิตมาเอากุศลเพื่อเป็นบุญกุศลที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็ดีอธิษฐานไว้ให้มันประสบความสำเร็จก็ดีของอย่างอี้เฮาบหันตัวเฮาเดินไปติ๊กๆก็มันตึงเหนื่อยก็เมื่อมีกำลังใจที่เฮาจะเตียวขึ้นไปให้ถึงก็ค่อยๆไปกันเนอะระวังรถระวังดานตัวเฮากินยังแล้วก็เฮาเพื่อนจะมีที่ทิ้งขยะเฮาก็รักษาความสะอาดให้เพื่อนตัวเฮาก็ได้บุญแถมอย่างนึงนะบอกให้เพื่อนเดือดร้อนที่จะมาเก็บขยะของเฮาก็จะได้บุญก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปอิดไหนยังหันเอาให้ถึงเหมือนกำปรารถนาที่เฮาเตียวขึ้นมาบ่มียังก็แค่อยากน้ำมาเอาได้เลยน้ำมีแจกเรื่อยๆเฮามาขวายน้อยกับหงตาลเริ่มหมดละแต่เจ้ามีหงตาลเข้าไข่เจียวตอนนี้หมดแล้วเหลือแต่น้ำแล้วก็มีฝ้ายมัดมือฝ้ายมัดมือแล้วใบโพเฮาบ่ต้องเขียนชื่อเฮาก็ได้เฮาแค่ทำเพื่อคนฮักเฮาพ่อแม่กาพี่น้องกาญาติของเฮาญาติผู้ใหญ่ของเฮาแล้วก็ลูกหลานของเฮาก็เขียนแล้วก็ห้อยนี่วันพุกเปิ้นก็จะไปสืบเปิ้นก็จะไปสวดมนต์ฮื้อสืบชะตาฮื้อวันวิสาขบูชาแล้วมามัดมือเป็นสิริมงคลของเฮาฮื้อมีกำลังเฮาขึ้นไปแล้วก็ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเดินผ่านมาจุดวัดฝ่ายหินมีกล้องออกทีวีบ่ใจออกทีวีตรงนี้ที่เดียวมีทาง YouTube ด้วยเดินผ่านโบกมือให้กล้องก็ได้ยิ้มให้กล้องก็ดีมันก็ตึงหันเนาะทาง YouTube ถ่ายทอดสดบัดเดี๋ยวนี้เข้าไปดูวัดฝ่ายหินแล้วก็เข้ามาทำบุญกันได้มาตั้งใดพระสงฆ์องค์เนรเฮาก็มัดฝ้ายมัดมือฮื้อเฮาเรื่อยๆจนกว่าฝ้ายเฮาจะหมดน้ำมนต์เฮามีเรื่อยๆพรมไปเป็นสิริมงคลของเฮาเพื่อที่จะฮื้อแห่งเฮามีกำลังใจขึ้นไปบอกว่าบ่มีได้มีจุดเดียวมีหลายจุดอยู่อันนี้คือหนึ่งในจุดของที่มาบริการฮื้อกำลังใจมูลศรัทธาที่เตียวขึ้นดอยสุเทพอันนี้เป็นกำลังเชียร์ตัวเป็นกำลังบุญให้ตัวทำบุญวันเกิดก็ได้เนอะวันอย่างก็ได้ติดจันทร์การพุธพัดศุกร์เสาร์มันจะมีนับอาทิตย์ก่อนจันทร์การพุธพัดศุกร์เสาร์มีพุธกลางคืนตัวเขาก็ใส่ไปเลยถ้าเขาจำมาได้อีกก็เขาใส่ไปกูอันเลยแต่ว่าเขาแค่ทำบุญให้แม่เขาตัวเกิดคนละวันกันเขาก็ใส่2 อันก็ได้ใส่กูอันก็ได้ใส่ก็ของเขาก็ได้ถ้ามีญาตินักเขาก็ใส่กูอันไปเลยตั้งจิตอธิษฐานว่าคำมกรรมอธิษฐานของเขาขอสำลิดผลเหมือนอย่างที่เขาเตียวขึ้นดอยสุเทพในวันนี้ฮื้อมันพดถึงดอยสุเทพฮื้อมันถึงแล้วก็เขาวันพุกอู้กันแหมกรรมนึงว่าใครถึงเจ้าถึงใครถึงจ้าถึงเร็วอู้กันแหมกรรมนึงตามแรงตามศรัทธาเขาตอนนี้ก็มีเริ่มลงเตียวลงพ่องละเปิ้นกับปลาเจ้าเปิ้นก็ลงก่อนเขาก็อย่าไปมดกำลังใจว่าเขาก็หาเตียวขึ้นเปิ้นลงแล้วเขาก็อธิษฐานของเขาเลยตั้งมั่นว่าใครลงจ้างมันเขาขึ้นให้ถึงเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลของเขาตั้งจิตตั้งใจคำอธิษฐานของเขาต้องทำให้ได้เอากำลังของเขาว่าแล้วก็เตียวขึ้นไประวังรถระวังลานตัวเนอเปิ้นจะลงมารถอาจจะสวนมาก็เตียวขึ้นมาแอบ
น้อยก้อยๆเตียวกันขึ้นไปมันถึงเขาบอกต้องฟังอิฐไหนก็ยั้งก่อนมันมีจุดต่างๆตามเส้นถนนเนี่ยยาวขึ้นไปถึงดอยสุเทพเลยแต่ละจุดอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดนั้นของวัดฝ่ายหินเขาก็ได้มาฮื้อกำลังจิตกำลังใจฮื้อมากำลังบุญฮื้อมูลราชศรัทธาของเขาได้มีกำลังใจขึ้นไปฮื้อถึงก้อยๆเตียวขึ้นไปทำบุญใบโพก็ได้เนอะทำบุญใบโพเฮาบอกเขียนชื่อเฮาเขียนมาได้มีคนเขียนฮื้อกี่ใบเอาเลยทำเลยของเฮาตัวแบบปอใครทำฮื้อป่อฮื้อแม่กะใครทำฮื้อลูกฮื้อหลานกะใครทำฮื้อคนที่เฮาฮักกะทำได้เลย2 ใบ 3 ใบทำไปเลยเต็มที่มัดมือเหียเพื่อเป็นสิริมงคลของเฮาขอฝ้ายฮื้อไปลูกตัวโลฮื้อยายตัวโลขอฝ้ายสักเส้นได้ก็ได้เลยขอได้เลยขอตั้งพระสงฆ์องค์เนนของเฮาแล้วก็มัดฝ้ายมัดมือตั้งใดก็ได้ตนไหนก็ได้ตนน้อยก็มีตนหลวงก็มีเห็นเน้นน้อยพรมน้ำมนต์ฮื้ออันนี้ก็เป็นนอเนื้อพระพุทธศาสนาที่จะสืบพุทธศาสนาสืบสานประเพณีของเฮาชาวพุทธเป็นต้นไปเรื่อยๆจนกว่าบุญเขาจะเสี่ยงจนกว่าบุญพระเหลืองเขาจะเสี่ยงก็จะไปกันเรื่อยๆเป็นนอเนื้อของพุทธศาสนาของเฮาทำบุญวันเกิดก็ได้ทำเลยมีเหรียญจอมเลยใส่ไปเรื่อยๆตามเจตนาศรัทธาของเฮาแล้วก็ใครมัดมือใครเอาน้ำมนต์ก็บอกตุเจ้าพระสงฆ์ของเฮาได้แวะมาบัตตันหงตานมีน้ำฮื้อแจกอยู่ขอได้เนอะแจกน้ำเรื่อยๆเอาเลยถ้าบาหารคนเปียเลยเพื่อที่จะไปตั้งหน้าเฮาจะได้เอากินแล้วบางเตื้อว่าบางที่ก็เฮามาลึกมาขวาไอ้หนอตังบนมันก็เริ่มหมดละถ้าตังไหนมีนักก็เฮาเอาไปเผื่ออุ่นใจกว่าก้อยๆไปเจริญพรพระสุเจ้าของเก้าลักของหงตานครัวพระสุศรัทธาวัดฝายหินกับมูลราชศรัทธาพี่น้องตายายเฮากับมูลราชศรัทธากูคนที่ได้มาร่วมทำบุญก็ดีร่วมบริจาคของก็ดีก็ขออนุโมทนาบุญเนอะหมดเลยยังโอ้หมดเกลี้ยงสาธุเหลือก็น้ำเนาะแจกไปเรื่อยๆแจกไปเรื่อยๆศรัทธาวัดฝ่ายหินก็ดีศรัทธาหลายที่หลายต่างบ้านต่างจองก็ดีอันนี้ไลฟ์สดเนอะทาง YouTube พดไปทั่วโลกหันทั่วโลกโบกมือฮื้อกล้องก็ได้ยิ้มฮื้อก็ได้เล่นได้เต็มที่มันอยู่ในหันนะ แล้วก็ก้อยๆเตี้ยวกันขึ้นไประวังรถระวังลาเนอะรถลาก็เริ่มจะลงมากันละระวังรถระวังลาก็ก้อยเตี้ยวกันขึ้นไปมันถึงอิดไหนยั้งหันแล้วก็เตี้ยวขึ้นไปแหมมันบอกเกินกำลังของเฮามันบอกเกินกำลังที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าต้องถึงให้ได้ต้องสำเร็จให้ได้ไม่มีอะไรไม่สำเร็จถ้าเราลงมือทำและเราตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเองอันนี้คือกำลังทางจิตใจให้สำเร็จให้มีกำลังใจเราท้ออะไรปุ๊บเรามาทำบุญตรงนี้เป็นกำลังใจให้เราเดินต่อไปให้เราถึงพระธาตุดอยสุเทพให้ได้ค่อยๆเตี้ยวกันขึ้นไปมีทำบุญใบโพตัววันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขะแล้วก็เราจะได้ไปทำบุญสวดสืบชะตาฮื้อก็ดีสะเดาะเคราะห์ฮื้อก็ดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฮาบ่ได้ทิ้งบ่ได้ขว้างเฮาจะเอารวมไว้กันหมดเนี่ยเอาไปทางวัดจะบรรพุก็จะมีประเพณีแล้วก็มีบิณฑบาตวันวิสาขบูชาที่ทางมหาลัยเชียงใหม่ได้จัดขึ้นที่หอนาฬิกาถนนวัฒนธรรมเดินตั้งแต่วัดฝายหินลงมาถึงหอนาฬิกาในมหาลัยเชียงใหม่เริ่มบิณฑบาต7 โมงถ้าใครว่างใครมีกำลังก็เจิญกันไปใส่บาตรได้พระเจ้าพระสงฆ์ก็นักก็หลายอยู่หรือว่าเฮาเตียวนี่ขึ้นไปปุ๊บเจ้าบนพระธาตุดอยสุเทพเลยเปิ้นก็มีเหมือนกันเฮาก็ใส่บาตรตรงนั้นได้หรือว่าเฮาก็ค่อยเตียวกันลงมาที่ได้แน่นอนที่หันกันเตียวกันขึ้นไปเป็นหมื่นคนนี้รู้แน่นอนได้แน่นอนคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราค่อยๆเดินขึ้นไปเราได้สุขภาพแน่นอนเป็นบุญเป็นกำลังกับกำลังจิตกำลังใจของเฮาก็ตามจุดต่างๆที่เปิ้นพรมน้ำมนต์ฮื้อเป็นกำลังใจเป็นกำลังศรัทธาฮื้อความปรารถนาของเฮาฮื้อกำลังของเฮาถึงบนพระธาตุดอยสุเทพทุกผู้ทุกคนก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลากันตัวบอกว่าโยมแม่กาบอกว่าโยมน้องกาบอกว่าโยมยายกาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเฮาเอาฮื้อถึงปีแล้วเฮาถึงปีนี้เฮาต้องถึงถ้ามา32ปีต่อไปเราก็ต้องมาถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรง
เพราะว่าสืบสานประเพณีกันนี้มาเป็น100 ปีแล้วเตียวขึ้นดอยพระธาตุสุเทพเนี่ยมันมีสืบสานประเพณีกันมาสืบยาวนานบ่ฮู้กี่รุ่นอันนี้ถึงรุ่นของเราแล้วสักครั้งเราต้องได้เดินให้ถึงกูเตือเปิ้นบ่ฮื้อเตียวขี่รถอย่างเดียวเดินไม่ได้อันตรายรถเยอะวันนี้เปิ้นปิดถนนให้เลยเดินขึ้นเต็มที่ค่อยๆไปค่อยๆเดินขึ้นไปมันถึงเหมือนคำอธิษฐานของเราที่เราเดินขึ้นมาก่อนที่เราจะก้าวขาลงรถแล้วก็อธิษฐานว่าเราจะเดินให้ถึงดอยสุเทพให้ได้เราก็ค่อยๆเดินขึ้นไปตามจุดต่างๆบอกว่าจุดที่เปิ้นก็จะฮื้อกำลังใจเฮามาปุ๊บบ่มีอย่างมาน้ำก็บ่มีเข้าก็บ่ได้กินถ้าเฮามาเจ้าน้อยหงตาลก็จะมีทุดสุดเส้นเลยแล้วก็น้ำก็จะมีฮื้อแต่ละโรงทานเฮาบ่มีน้ำกาเฮาเตียวขึ้นมาใครอยากน้ำก็เอาได้เลยน้ำเอาได้เลยแจกน้ำเอาได้เลยแจกน้ำระวังรถระวังลาเตียวก็พอรถพอลาตัวเตียวก็พอรถแอบซ้ายน้อยมาอีกก็หันจุดต่างๆเขาก็แวะยั้งแวะเหนื่อยแหมน้อย แวะมันหายเหนื่อยทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญมัดมือก็ดีเอาน้ำมนต์ก็ดีทำบุญพระไวยโพก็ดีจะเข้ามาผสมชมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าวัดฝ่ายหินก็ออกมาให้ชมให้ดูกันแล้วก็ถ่ายทอดสดโดยทุกปีวัดฝ่ายหินถ่ายทอดสดทาง YouTube วัดฝ่ายหินถ่ายทุกปีใครเดินก็เหมือนว่าเราโบกให้เราออกกล้องนิดนึงก็เป็นหลักฐานนะว่าปีที่แล้วเราเดินแต่ไม่รู้เวลาเท่าไหร่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งทำบุญปุ๊บเขาก็ใบโพมาห้อยเลยโยมเอามาห้อยได้เลยเอาน้ำมนต์เป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นสิริมงคลของเขาคือเขาเดินขึ้นถึงพระธาตุดอยสุเทพมาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญเอาใบโพก็ดีวันพุธเขาก็จะได้ไปสืบชะตาสวดมนต์ให้เป็นสิริมงคลแห่งกรรมหนึ่งแล้วก็เอาฝ้ายมัดมือเป็นกำลังใจเขาเตียวขึ้นไปเขาเหนื่อยเขาพอที่แขนเขาได้ฝ้ายมัดมือกี่อันพอที่เปิ้นฮือกำลังจิตกำลังใจกี่จุดละที่เขาได้มาที่เขาทำบุญมาเป็นกำลังจิตกำลังใจของเขาที่แขนก็นั่นแหละเปิ้นฮือกำลังใจฮืเขาเดินฮืถึงฮืมันถึงพระธาตุดอยสุเทพเขาค่อยๆเดินขึ้นไปมันถึงมันไม่หนีไปไหนเป็นร้อยเป็นพันปีดอยพระธาตุดอยสุเทพก็ยังอยู่ที่เดิมเราค่อยๆเดินขึ้นไปพ่อแม่พี่น้องก็ค่อยๆเดินกันขึ้นไปมันดึงพดมันดึงถึงมันดึงส่งความอธิษฐานปีนี้บ่สำเร็จปีหน้าเอาใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะสำเร็จเจอทำบุญวันเกิดวันเกิดก็ดีมัดมือก็ดีทำบุญใบโพก็ดีว่าเขียนชื่อจริงเขียนชื่อเล่นก็ได้เฮาตั้งจิตอธิษฐานอยู่แล้วของเฮาบ่เขียนของพ่อของแม่ของลูกของหลานของคนที่เฮาฮักก็ได้บ่มีปัญหาขึ้นมาบ่ทำบุญเฮาใครยั้งเหนื่อยใครเอาน้ำเจิญเลยเต็มที่ว่าบริการเต็มที่วัดฝ่ายหินทุกปีที่มีประเพณีมาแล้วทำบุญวันเกิดก็ได้เนี่ยอย่างก็ได้แล้วแต่เฮาเต็มที่เขาก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปค่อยๆเดินกันขึ้นไปหมู่เฮาไหลอยู่เฮาบอกหุ้นจักไผ่แต่เฮาเตียวไปมีคนเดินข้างๆเราก็อุ่นใจดีกว่าเดินคนเดียวก็ค่อยๆเตียวก่อนขึ้นไปเพื่อนว่าบุญมันถึงได้แต่กันสุขภาพแน่นอนไม่หายไปไหนถ้าเราเดินถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วเดินลงมาสุขภาพแข็งแรงแน่นอนทุกคนที่เหลือว่ามันไปเขาว่าอย่างนี้ได้ยินมาทุกปีเจอมูลศรัทธาของเขาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเขาบอกต้องพอเวลาจั่งมันเวลามันไหลผ่านของมันไปเขาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเราต้องถึงพระธาตุดอยสุเทพให้ได้ค่อยๆเตียวค่อยๆเดินมีน้ำก็มีแจกเอายิบเอาได้เลยหันเปิ้นตั้งหั่นคนแจกบ่มีกะยิบเอาได้เลยเพราะเจ้าหน้าที่หรือว่าคณะศรัทธาลงทานก็น่าจะเตียวกันขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพแล้วตอนนี้ก็มีแจกกันคน2คนบ่มีก็เปียเอาได้เลยเปียก็คือหยิบเอาได้เลยกำเมืองฟังบอกก็หยิบเอาได้เลยจนกว่ามันจะหมดที่เราเห็นหยิบไปแล้วก็มาใครทำบุญใครได้กำลังใจใครได้กำลังศรัทธามาวัดพ่ายมัดมือได้มามัดมือของเราเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจว่าเราจะเดินขึ้นถึงพระธาตุดอยสุเทพแน่นอนมาทำบุญใบโพก็ได้
พวกนี้เขาก็จะได้มีสืบชะตาฮื้อทำบุญวันเกิดก็ดีเขาบอกฮู้ว่าเขาเกิดวันหยังอยากเขาทำบุญไปเลยกู้วันได้แน่นอนพ่อเขาเกิดวันนี้แม่เขาเกิดวันนี้เขาแค่ทำของเขากาก็ได้หรือแค่ทำของหลายคนกาก็ได้ก็ใส่ไปเลย2 วันหรือใส่กู้วันก็ซ้ำดีแล้วแต่เจตนาศรัทธาของเขาแล้วก็เฮาวัดไฟหินของเฮามีไลฟ์สดโดยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฮื้อในฮื้อคนเฮาได้หันได้พอเตียวกดระวังรถระวังรถระวังลาเพราะว่ารถก็เริ่มลงมากันแล้วรถก็เริ่มลงมากันแล้วระวังกันตัวก้อยๆเตียวก่อนขึ้นไปถึงแน่นอนได้สุขภาพแน่นอนเอาน้ำมนต์ก็ดีมัดฝ้ายมัดมือฮื้อเฮาเป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นกำลังศรัทธาฮื้อเฮาได้เดินฮื้อถึงดอยสุเทพฮื้อได้เอาน้ำมนต์จากเนนน้อยก็ดีพระผู้ใหญ่ก็ดีทำบุญวันเกิดก็ดีก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปมันถึงตอนนี้หัวน่าจะถึงดอยสุเทพแล้วแต่หางเรายังมชยังอยู่ค่อยๆเดินกันขึ้นไปเรามีแรงเดินตลอดจนกว่าเราจะเหนื่อยค่อยพักถ้าไม่ถึงเดินอีกค่อยๆเดินศรัทธาเฮามาเอาบุญเอากุศลกันก่อนเอาศรัทธาเฮาเอาน้ำมนต์ก็ดีฝ้ายมัดมือก็ดีมาทางพระสงฆ์องค์เนรเฮาก็มีบริการตลอดจนกว่าโยมจะหมดจนกว่าฝ้ายเราจะหมดได้เรื่อยทำบุญวันเกิดก็ได้น้ำก็มีแจกโยมน้ำก็มีแจกศรัทธาหงตาลแจกน้ำไม่เห็นใครหยิบเอาได้เลยฮื้อดูชมเฮาหันว่าสารีริกธาตุเป็นอย่างนี้ให้ดูได้เข้ามาดูได้หรือเพิ่มความเล้าใจภาพติดวิญญาณเพิ่มความเล้าใจเข้ามาดูได้ว่ามันเหตุการณ์เป็นยังไงเราเคยผ่านมาหรือเปล่าเรามาอ่านข้อมูลได้เป็นสีสันอย่างหนึ่งของการเดินขึ้นดอยสุเทพค่อยๆเดินกันขึ้นไปมาเอาฝ้ายมัดมือได้มาเอาน้ำมนต์ได้มาเอาปอนจากตุลุงได้เขาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปถึงแน่นอนค่อยๆเดินเราไม่รีบเอาตามกำลังเราถึงแน่นอนได้สุขภาพแน่นอนทำบุญวันเกิดได้โยมจอมวันเกิดเขาบอกว่าวันเกิดก็จอมกู้วันไปเลยตามเจตนาศรัทธามัดฝ้ายมัดมือก็ฮื้อตามเจตนาศรัทธาของเขาขอฮื้อพ่อเอาแม่ของเขาก็ขอฮื้อลุงฮื้อป้าฮื้อลูกฮื้อหลานของเขาก็ได้เขียนใบโพเขาบอกเขียนของชื่อเขาหรือว่าเขียนชื่อคนที่เขาฮักก็เขียนแล้วก็เอาห้อยไว้หันได้เขาก็จะได้ไปทำบุญสวดตั้งจิตภาวนาฮื้อต่อแห่งกรรมน้ำมนต์ก็ได้เข้ามาชมมาดูได้เพิ่มสีสันให้การเดินขึ้นดอยสุเทพปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วก็มีสารีริกธาตุโดยเข้ามาชมมาดูกันได้ก้อยๆเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลารถเริ่มนักละรถลาเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มลงไปแล้วค่อยๆเดินระวังรถด้วยเด็กๆระวังรถด้วยเขาจะได้รู้ว่ารถลามาทางนี้เขาก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปลบซ้ายน้อยรถฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็หลบให้เพื่อที่เป็นบุญกุศลเราด้วยเพื่อให้คนที่เดือดร้อนเปิ้นได้ถึงก่อนเจริญพรเตียวกับระวังรถระวังลานตัวค่อยๆเตียวก่อนขึ้นไปถึงแน่นอนน้ำแจกโยมใครบอกมีน้ำจับเอาเลยแจกลงทานจับเอาเองบริการตัวเองเอาเลยลงบริจาคแน่นอนก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปค่อยๆเตียวกันขึ้นไปแล้วก็มีสารีริกธาตุแล้วก็ไลฟ์สดที่เห็นกล้องนี้ออก YouTube ไลฟ์สดด้วยตอนนี้เห็นทั่วโลกแล้วก็เฮาก็ว่าเตียวขึ้นไปมันบ่ตื่นเต้นมาชมนิเทศการเพิ่มสีสันภาพติดวิญญาณให้เราได้หันให้เราได้ที่เราเคยผ่านมาเหมือนอีกอเขาจะได้รู้ว่าอยากละประสบการณ์ชีวิตของเราชมสารีริกธาตุตั้งจิตอธิษฐานก็เป็นกำลังศรัทธาอย่างหนึ่งให้เราเดินขึ้นดอยสุเทพทำบุญไวโพได้เขียนชื่อเฮาแล้วกับวันผู้เฮาจะได้ไปสืบชะตาก็ดีสวดมนต์เฮาก็จะได้บุญ2ต่อพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาถ้าเราเขียนใบโพพรุ่งนี้ตอนเย็นทางวัดฝ่ายหินก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์สืบชะตาอโหสิกรรมขออโหสิกรรม
ก็จะได้มีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้มูลศรัทธาที่ตัวเฮาบ่มาก็ดีตัวไม่ได้มาแต่ชื่ออยู่ก็จะได้บุญกุศลไปด้วยทำบุญวันเกิดก็ดีเนอะใส่เลยเขาบอกหู้วันอย่างจอมไปกุวันเลยเพื่อที่จะหู้น้ำแจกเนอะเอาได้เลยน้ำแจกเอาได้เลยหยิบได้เลยน้ำแจกเอาได้เลยเราเหนื่อยเราไม่มีน้ำดื่มไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหรือเปล่าเพื่อความมั่นใจหยิบไปได้เลยกินเรากินเราจับอะไรขึ้นมาถืออาหารขึ้นมาแล้วก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเนาะเพื่อที่จะไม่เดือดร้อนของจากเจ้าหน้าที่ที่มันมาเก็บตอนเช้าเราจะได้เอาอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ด้วยค่อยๆเดินขึ้นไปเพื่อจะให้เขามาเก็บเสร็จไวเราก็จะไม่ทิ้งขยะเลี่ยราดตลอดเส้นทางไม่ว่าจุดนี้หรือจุดอื่นๆเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ค่อยๆเดินกันขึ้นไปแวะเอาน้ำได้เนอะทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญมัดไม้มัดมือบางซุ้มอาจจะหมดแล้วก็บ่ฮู้แต่ซุ้มนี้มีตลอดจนกว่าไฟจะหมดทำเรื่อยๆทำบุญได้เรื่อยๆอยู่ให้กำลังใจคนที่เดินขึ้นไปจนหมดอยู่ให้กำลังใจให้กำลังศรัทธาค่อยๆเดินขึ้นไปทีละคนทีละคนเราจะได้บุญได้ศรัทธาแต่แน่ๆได้สุขภาพแน่นอนถ้าเดินถึงพระธาตุดอยสุเทพถ้าเดินลงมาได้อีกเท่าหนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนมัดมือได้เนอะเอาน้ำมนต์ก็ได้ทางพระผู้ใหญ่ก็มาทางพระหนุ่มเนนน้อยมามัดมือเป็นกำลังศรัทธาของเขาแล้วก็ที่ถ่ายทอดสดวัดฝายหินถ่ายทอดสดไปทาง Facebook YouTube Facebook นี่ถ้าจะบอกฮู้แต่ YouTube นี่แน่นอนเข้ามาดูได้บวกไม้บวกมือเป็นหลักฐานว่าปีนี้เราเดินปีหน้าถ้ามาอีกเราก็จะถ่ายอีกจนจุดนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จแล้วเสร็จทุกปีถ่ายทอดสดทุกปีแล้วก็เดินทางขึ้นมาก็ค่อยๆเดินนะระวังรถระวังลานด้วยระวังรถค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะค่อยๆเดินค่อยๆเตียวคนเมืองก็ค่อยๆเตียวผสมประสานตั้งเมืองตั้งไทยเหมือนแกงโฮบะเดียวนี้ก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเขาค่อยๆเดินค่อยๆเตียวขึ้นไปแล้วก็ดูรถด้วยถ้าไม่มีน้ำจุดวัดฝายหินแจกเอาได้เลยเอาได้เลยทำบุญพระประจำวันเกิดเราไม่รู้เกิดวันไหนพ่อเราเกิดวันนี้แม่เราเกิดวันนี้ญาติพี่น้องคนที่เรารักเกิดวันนี้ใส่ให้เขาได้ไม่จำเป็นต้องใส่วันของเราวันเดียวใส่ทุกวันก็ได้บุญทุกวันเอาน้ำมนต์ได้มัดมือให้ญาติโยมได้ฝ้ายก็มีขอน้ำมนต์ได้ค่อยๆเดินขึ้นไปเราถึงแน่นอนวัดพระธาตุดอยสุเทพตั้งจิตตั้งใจมาแล้วตั้งจิตตั้งใจมาแล้วตั้งจิตอธิษฐานแล้วว่าเราจะเดินให้ถึงตั้งจิตตั้งแต่ก้าวแรกแล้วเราต้องเดินให้ถึงเหมือนคำที่เราอธิษฐานไว้ในใจเราไม่ต้องบอกคนอื่นเหมือนทำอธิษฐานไว้ในใจให้มันสำเร็จถ้าเราเดินสำเร็จมันก็สำเร็จถ้าเราลงมือทำถ้าเราเดินขึ้นไปให้ถึงค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะระวังรถระวังลานระวังยานพาหนะเดินขึ้นไปเราก็ดูหน้าดูหลังด้วยเดินขึ้นไปให้มันเหยียบให้มันอยู่ข้างซ้ายเพื่อที่จะรถจะไม่มาหาเราค่อยๆเดินขึ้นไปมามัดไม้มัดมือจากพระสงฆ์องค์เนนจากวัดฝายหินได้เนอะทำบุญไวโพก็ได้นี่เห็นไวโพห้อยๆนี่เป็นทำจะได้บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าอยากทำบุญไวโพเราก็จะได้เขียนชื่อแล้วก็เอามาห้อยเพื่อที่จะทำบุญสวดให้อีกพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาค่อยๆเดินขึ้นไปเนาะมันถึงแวะมาเอาบุญถือว่าแวะเหนื่อยแวะให้หายเหนื่อยแวะเอากำลังใจค่อยๆเดินขึ้นไปขอน้ำมนต์ได้ขออะไรได้เราเขียนไม่ได้โยมแม่เขียนไม่ได้เด็กๆเขียนชื่อตัวเองไม่ได้ให้มีคนเขียนให้ได้ขอให้มาบอกมีคนเขียนให้ได้ชื่อเล่นก็ได้ขอก่อนที่เราจะห้อยเราอธิษฐานไว้มันก็จะสำลิดผลพรุ่งนี้เราก็มีบุญหลายสิ่งหลายอย่างน้องเนนน้อยบวชมาถ่ายรูปได้น้องเนนตัวเล็ก
ช่วยมาทำกิจกรรมช่วยมาให้กำลังใจของเราที่เราจะเดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพให้มันสำเร็จให้เหมือนดังคำที่เราอธิษฐานตั้งแต่เราเดินขึ้นมาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ได้เน้อพระประจำวันเกิดขึ้นพระประจำวันเกิดทำบุญได้เฮาบอกฮู้วันใดใส่ไปเลยกู้วันทำบุญให้เฮาบอกพอทำบุญให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานเฮาได้ฝ้ายเฮามัดมือแล้วขอให้ไปยายให้กอขอให้ยายได้กอขอให้ลูกให้หลานได้กอบอกพระสงฆ์ได้เลยแล้วก็พระสงฆ์ก็จะเอาให้แล้วก็ขอน้ำมนต์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นสิริมงคลขอได้เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะพรมน้ำมนต์ให้ขึ้นมาปุ๊บเห็นกล้องถ่ายทอดสดโบกไม้โบกมือได้ออก YouTube ของวัดฝายหินแน่นอนเป็นหลักฐานอย่างที่เราได้เดินแล้วปีนี้ได้อีกอย่างแน่นอนคือสุขภาพเราได้แน่นอนและเพิ่มสีสันจากการเดินมาดึกแล้วเหนื่อยหรือว่าอยากพักผ่อนอยากเพิ่มสีสันอยากเพิ่มกำลังแวะเข้ามาชมสารีริกธาตุก็ดีภาพถ่ายติดวิญญาณก็ดีเข้ามาดูเพื่อเป็นกำลังที่เราผ่านมาเราเคยเจออย่างนี้หรือเปล่าแวะเข้ามาดูได้แวะเข้ามาไหว้สารีริกธาตุได้สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าวัดฝายหินก็ได้เอามาตั้งมาให้กราบไหว้บูชากันแล้วก็มาอธิษฐานเพื่อที่จะให้คำอธิษฐานของเราเป็นอีกหนึ่งกำลังหนุนนำให้คำอธิษฐานของเราสำลิดผลทุกสิ่งทุกอย่างทำบุญใบโพก็ได้ทำบุญมัดไม้มัดมือขอน้ำมนต์ก็ได้เจิญมูลศรัทธาของเราเอาบุญเอาบุญตามตังขึ้นไปถึงพระธาตุดอยสุเทพทำบุญวันเกิดก็ดีตอนนี้ก็มีรถลงมาละมูลศรัทธาบางคนก็เริ่มเดินลงมาละเขาก็ระวังรถระวังระวังยานพาหนะเดินระวังปลอดภัยทั้งตัวเราและคนอื่นค่อยๆเดินขึ้นไปเราไม่ต้องรีบถึงแน่นอนวัดพระธาตุดอยสุเทพไม่หนีไปไหนค่อยๆเดินค่อยๆเตียวมาเนอศรัทธาของเราเอากำลังบุญเอากำลังใจขึ้นนึกถึงดอยสุเทพมามัดมือเอาฝ้ายมัดมือเพื่อเป็นกำลังใจมาขอน้ำมนต์เพื่อเป็นกำลังใจมาทำบุญวันเกิดเพื่อให้เราไม่รู้วันเกิดอะไรเราใส่ทุกวันได้เลยเราได้แน่นอนแต่ถ้าเรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันเกิดพ่อแม่เราก็ใส่ทุกวันได้มันมีแค่7 วันมันมีแค่7 วันแน่นอนไม่วันก็วันเราค่อยๆเดินขึ้นไปเฮาให้ถึงพระธาตุดอยสุเทพเหมือนดังที่เราอธิษฐานไว้ระวังรถด้วยเดินค่อยๆเดินระวังรถด้วยมูลศรัทธาเขาค่อยๆเตียวขึ้นไปขึ้นมาปุ๊บก่อนยั้งเนยตรงนี้ได้น้ำแจกฟรีลงทานเอาได้เลยถ้าใครไม่มีน้ำฝ้ายมัดมือก็เหลืออยู่มามัดมือได้เลยมาเขียนใบโพเพื่อที่ทำบุญวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาเราจะได้ไปทำบุญต่อทำบุญวันเกิดก็ได้วันไหนเฮาบอกฮู้ใส่กู้วันไปเลยทำบุญไวโพเราเขียนชื่อเราเขียนชื่อที่เรารักไม่จำเป็นต้องอันเดียวชื่อคนที่เรารักก็ได้แล้วก็ให้ห้อยไว้ตรงนั้นทางวัดฝายหินก็เลยจะเอาไปทำบุญสวดมนต์ต่อสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ให้สวดวันพรุ่งนี้สวดให้จะได้บุญอีกต่อหนึ่งมูลศรัทธาของเราก็มามัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์ก็ได้ถ้ามาเจ้าไส้ก็เต็มแต่วันนี้เหลือก้าน้ำแล้วน้ำลงทานเราแจกเอาได้เลยค่อยๆเดินกันขึ้นไปค่อยๆเดินกันขึ้นไประวังรถด้วยเอาน้ำมนต์จากตุลุงเอาน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลของเราเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจเพื่อเป็นแรงศรัทธาให้เราได้เดินไปให้ถึงดอยสุเทพเป็นประเพณีแต่ละปีทุกปีมีปีละมี1 ครั้งแต่มีทุกปี
เรามาทำบุญวันเกิดก็ดีเรามาทำบุญมัดไม้มัดมือก็ดีเรามาทำบุญใบโพก็ดีได้เลยตามเจตนาศรัทธาของเราขอน้ำมนต์ก็ได้เดินขึ้นไปค่อยๆแล้วก็ทำบุญไปทีละจุดทีละจุดมันมีแต่ละจุดดูมัดไม้มัดมือได้เนอะโยมเนอะมัดไม้มัดมือได้แล้วก็ทำบุญให้พ่อให้แม่ก็ดีเป็นจิตศรัทธาที่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าเราเดินขึ้นไปให้ถึงดอยสุเทพเพื่อเป็นจิตอธิษฐานให้กรรมปรารถนาของเรากรรมปรารถนาของเราให้เป็นจริงให้มีแหงให้มีกำลังศรัทธาเหมือนที่เราเตียวขึ้นดอยสุเทพนี้ให้สำลิดผลให้ได้เตียวขึ้นมาก็หันกล้องกับโบกมือให้กล้องได้เนอะออกถ่ายทอดสดทาง YouTube วัดฝายหินแล้วก็มีสารีริกธาตุก็ดีทาง YouTube ของเราก็ถ่ายทอดทุกปีวัดฝายหินของเรามัดไม้มัดมือได้จากพระสงฆ์องค์เนนของวัดฝายหินเพื่อเป็นสิริมงคลค่อยๆเดินค่อยๆเตียวกันขึ้นไปมามัดมือได้แวะมัดมือได้เนอะแวะผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเป็นสิริมงคลน้ำเราก็แจกเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแล้วก็ทำบุญวันเกิดก็ดีก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราทำบุญวันเกิดวันไหนก็ได้เราทำไปเลยถ้าหูวันเกิดยิ่งดีถ้าบ่หูใส่กู้อันไปเลยมามัดไม้มัดมือกาเป็นสิริมงคลของเราเป็นกำลังใจของเราขึ้นไปถึงดอยสุเทพเพื่อได้เอาฝ้ายมัดมือได้น้ำมนต์เขียนใบโพเจิญกันเนอดังวัดฝายหินของเราก็มีกิจกรรมให้หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อมูลศรัทธาของเราได้ร่วมทำบุญกันเพื่อได้ร่วมเพื่อเป็นกำลังใจให้มูลศรัทธาของเราได้เตียวขึ้นถึงดอยสุเทพก็เตียวกันขึ้นไปแล้วก็เข้ามาไหว้สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเข้ามาไหว้ได้เนอเข้ามาไหว้มาชมกันได้มาอธิษฐานก็ได้เพื่อว่าความอธิษฐานของเราจะเป็นจริงเหมือนแหงของเราที่เราเดินขึ้นดอยสุเทพเพื่อมันถึงแล้วก็มีสีสันการเดินทางภาพติดวิญญาณสามารถเข้ามาชมได้เข้ามาแวะมาชมกันได้ภาพติดวิญญาณแล้วก็มีถ่ายทอดสดตัวเอาโบกไม้โบกมือคือกล้องได้เนอะระวังรถระวังลารถลาเราเริ่มขึ้นเริ่มลงแล้วเดินก็ระวังค่อยๆเตียวกันขึ้นไปมันถึงแน่นอนค่อยๆเดินขึ้นไปมาเอาบุญกันซุ้มนี้ก่อนนอกซุ้มวัดฝายหินบริการเพื่อมูลศรัทธาของเราได้มัดไม้มัดมือได้น้ำมนต์จากเนนน้อยจากพระสงฆ์เขียนใบโพก็ได้เขียนใบโพก็ได้เนอะเขียนใบโพเพื่อที่จะเอาไปสืบชะตาก็ดีไปสะเดาะเคราะห์ก็ดีไปสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลคือคนที่เขียนชื่อและห้อยไว้วันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาค่อยๆเดินกันขึ้นไปค่อยๆอธิษฐานมันต้องสำลิดผลให้ได้เหมือนที่เราเดินขึ้นให้ถึงดอยสุเทพขอน้ำมนต์จากเนนน้อยก็ได้เนื้อขอไฟก็ได้ให้เนนน้อยมัดมือฮื้อเป็นหน่อเนื้อพระพุทธศาสนาสืบไปตั้งหน้าบอกฮู้เนนน้อยตนนี้ต่อไปข้างหน้าอาจจะเดินดอยตามครูบาอาจารย์อาจจะเป็นพระเกจิผู้มีบุญบารมีก็ได้เขาก็ทำบุญแต่น้อยค่อยๆเดินขึ้นไปเนอะระวังรถระวังลามามัดไม้มัดมือได้มาทำบุญกันได้เนอะทำบุญวันเกิดก็ดีทำบุญมัดใบโพก็ดีมัดไม้มัดมือที่พระสงฆ์องค์เนนของเขาเอาน้ำมนต์ก็ได้เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยเนอะแล้วก็มาเอาน้ำก่อนที่จะพ้นไปก็มีลงทานน้ำแจกแล้วก็มีถ่ายทอดสดทาง YouTube วัดฝายหินเราก็สามารถเข้าไปชมเข้าไปดูกันได้โบกไม้โบกมือฮื้อกล้องก็ได้แล้วก็มาชมสีสันการเดินขึ้นดอยภาพติดวิญญาณเข้ามาดูได้เข้ามาอธิษฐานจากสารีริกธาตุของพระบรมศาสดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ค่อยมาเนอะมูลศรัทธาของเขาก็ค่อยเตียวขึ้นไปลดลาก่อนเริ่มขึ้นลงกันแล้วเตียวก่อนระวังด้วยเตียวก่อนระวังรถระวังลาระวังยานพาหนะตัวเขากินอย่างแล้วก็ทิ้งเป็นที่เป็นทางมามัดไม้มัดมือจากน้องเนนได้เนอะจากน้องเนนองค์ไหนก็ได้องค์น้อยองค์ใหญ่ได้หมดได้บุญเหมือนกันพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญเลยจอมได้เลย
วันไหนก็ได้ ถ้าเราจำวันเกิดได้ยิ่งดีเน้นน้อยมัดมือฮือปอนตัวอายุวันโนสุขังพระลังเอาน้ำมนต์จากเน้นน้อยฮือมูลศรัทธาจงมีแต่ความสุขความเจริญสมมากัมปรารถนาทุกเยี่ยงทุกประการเอานั่นแหละพรมไปเลยเป็นหน่อเนื้อพุทธศาสนาของเราเป็นกำลังจิตกำลังใจเฮาเตียวขึ้นถึงพระธาตุดอยสุเทพเป็นกำลังบุญกำลังศรัทธาไปเรื่อยๆค่อยๆเดินระวังรถด้วยระวังรถด้วยก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปแวะชมนิทรรศการสีสันการเดินขึ้นดอยภาพติดวิญญาณเพื่อเป็นกำลังเดินขึ้นอีกไวขึ้นนิดหน่อยแล้วก็มาดูสารีริกธาตุก็ดีมาตั้งจิตอธิษฐานมาไหว้และอธิษฐานจากหน้าสารีริกธาตุก็ดีมาตั้งจิตอธิษฐานได้แล้วมีไลฟ์สดด้วยทาง YouTube วัดฝายหินตอนนี้เดินผ่านขึ้นมาเห็นแล้วถ้าเราออกทีวีแสดงว่าเราได้ออก YouTube แน่นอนเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งได้สุขภาพด้วยได้กำลังด้วยค่อยๆเดินกันขึ้นไปเป็นกำลังบุญกำลังศรัทธามูลศรัทธาของเราได้เดินกันขึ้นไปถึงดอยสุเทพก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปห้องไอ้อ้วนมากำลังอ้วนว่าห้องแสงกำลังโคตรเจ็บเว้ยห้องมันตื่นเลยก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปโยมแม่โยมป่อโยมพี่โยมน้องทำบุญกันก็ได้ทำบุญว่าพระประจำวันเกิดก็ได้เอาบุญกันมัดมือก็ได้เอาน้ำมนต์จากตุเจ้าพระเนรเขาก็ได้เป็นกำลังจิตกำลังศรัทธาเขาเห็นอย่างวัดนี้มีห้อยใบโพสีสันก็ว่าอันนี้เขาเขียนเพื่อที่จะว่าทำบุญทำบุญวันพรุ่งนี้ด้วยทำบุญวันนี้ด้วยได้ทั้งบุญวันนี้และพรุ่งนี้เขาจะได้ทำบุญ2ต่อนอกวันพรุ่งนี้กับวังวัดฝายหินก็จะได้มีบิณฑบาตวันวิสาขบูชาตังมช.จะได้ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์จะ7 โมงเจ้าแล้วก็ทานตอนเย็นวัดฝายหินก็ได้จะมีสืบสวดสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ขออโหสิกรรมยังมูลศรัทธาและที่เขาเขียนใบโพที่ห้อยกันตรงนี้คือพรุ่งนี้จะเอาเข้าพิธีด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ของเฮากู้คนเพื่อที่จะมีกำลังศรัทธากรรมกรรมปรารถนาที่เราได้เดินที่เฮาได้เตียวกันขึ้นดอยสุเทพนี่เนาะที่เฮาได้เตียวกันสำลิดผลตั้งแต่เฮาบ่อธิษฐานอย่างก็ได้เฮาเตียวขึ้นมาเฮาก็ได้แน่นอน1อย่างคือสุขภาพแข็งแรงเดินลงยิ่งได้อีกตามซุ้มต่างๆเราก็สามารถแวบเข้ามาทำบุญได้แวบเข้ามาทำบุญแวบเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือก็ดีเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์องค์เนรทำบุญวันเกิดก็ดีแล้วก็น้ำมีแจกมูลศรัทธาของเราน้ำแจกฟรีลงทานเอาได้เลยเอาได้เลยไม่รู้ข้างบนหมดหรือยังแต่เอาไว้อุ่นใจกว่าเอาไว้ได้จับขึ้นไปด้วยถ้าข้างบนไม่มีเราเสียดายทีหลังไม่ได้ว่าเราทำไมไม่เอาขึ้นมาเราเอาเลยถ้าเราไม่มีดื่มเอาได้เลยน้ำดื่มแจกฟรีมูลศรัทธาเราก็มาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีมัดไม้มัดมือก็ดีเอาน้ำมนต์จากเนนน้อยก็ดีพระสงฆ์ก็ดีจะได้ช่วยเป็นกำลังศรัทธาเป็นกำลังจิตกำลังใจของเราเพื่อที่จะขึ้นถึงดอยสุเทพในวันนี้ค่อยๆเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลานตัวระวังยานพาหนะแล้วก็ขยะก็ดีอย่างก็ดีที่เรากินแล้วเดินขึ้นไปเรื่อยๆเตียวขึ้นไปเรื่อยๆมันจึงมีที่ทิ้งขยะเราก็ใส่ถุงเพื่อเปื้อนเหียเพื่อที่จะบรรเลือดร้อนของเจ้าหน้าที่ที่มันมาเก็บมันก็จะเวยเราก็จะได้บุญตัวเบาเลือดร้อนคนอื่นก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปทำบุญก็ได้ทำทานก็ได้พระประจำวันเกิดจอมไปเลยแล้วเราไม่รู้วันอะไรเราก็ใส่ไปกู้วันนั้นนะเขาให้ทำบุญใบโพเขาเขียนชื่อมาได้มีเจ้าหน้าที่เขียนให้มีเจ้าหน้าที่เขียนฮื้อเขียนฮื้อแล้วก็มาห้อยตรงนี้เพื่อเขาจะไปสืบชะตาฮื้อไปสะเดาะเคราะห์ฮื้อไป
ขออโหสิกรรมให้ในวันพรุ่งนี้ทางวัดฝายหินเขาก็จะมีเรื่อยๆกิจกรรมของเขาแล้วเดินผ่านกล้องก็เขาออกทีวีตัวออก YouTube ด้วยออก YouTube ตัวเพราะว่าไลฟ์สดทางวัดฝายหินไลฟ์สดตอนนี้จนกว่าจะแล้วไลฟ์สดไปเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาก็มาไหว้สารีริกธาตุก็ดีมาชมนิทรรศการภาพติดวิญญาณก็ใครบักเคยหันภาพถ่ายมาอีกแล้วมันเป็นจะได้มาชมมากอยกันได้แล้วก็มาเอาน้ำไปได้เลยเอาน้ำไปตัวเนอร์เอาน้ำไปตัวแจกฟรีลงทานเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์เน้นน้อยได้เนอร์มัดไม้มัดมือทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำได้เลยค่อยๆไปค่อยๆเติวกันขึ้นไปมันถึงเหมือนคำอธิษฐานของเราถ้าเราเดินถึงอภันอธิษฐานเราก็สำเร็จถ้าเราลงมือทำค่อยๆเติวกันขึ้นไปศรัทธามาต่างที่ต่างๆมาบ้านใกล้บ้านไกลเพื่อที่จะมาเดินทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพปีละครั้งก็ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้มั่นตั้งคำอธิษฐานก่อนที่เราจะเดินขึ้นมาแล้วก่อนที่เราจะเตียวขึ้นมาเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้มันสำเร็จผลอย่างที่เราเดินขึ้นดอยสุเทพถ้าเราเดินให้ได้เราต้องเดินไปให้ถึงเราต้องเดินไปให้มันถึงพระธาตุดอยสุเทพเหมือนคำอธิษฐานของเราแล้วก็แวะเข้ามาชมนิทรรศการภาพติดวิญญาณภาพติดผีอีกเนาะเข้ามาดูได้แล้วก็มาไหว้สารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แล้วก็เดินผ่านกล้องผ่านแล้วก็ไลฟ์สดโดยแล้วมีผูกข้อไม้ข้อมือพรมน้ำมนต์ทำบุญพระประจำวันเกิดแล้วก็เขียนใบโพนี่เราเขียนชื่อของเราแล้วเอามาห้อยไว้ตรงนี้ทางวัดฝายหินก็จะได้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้สืบชะตาฮื้อแล้วก็สวดมนต์ฮื้อได้แห่มกรรม1วันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลาเนอเตียวกันก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปมันถึงแน่นอนก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปมันบ่ฮ้อนรถรางก็จะขึ้นจะลงเขาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเจ้าหน้าที่ก็ดีหลายที่หลายตังถ้าเพื่อนลงมาเขาก็หลีกทางให้เพื่อนเห็นหน่อยขยะที่เขาถือขึ้นไปเพื่อนจะมีจุดทิ้งเขาก็ทิ้งลงขยะให้เพื่อนมาเก็บมันก็จะได้บอดเลือดร้อนคนอื่นเพื่อนก็จะได้เก็บง่ายเนาะช่วยให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วยก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเนอะมูลศรัทธาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปรถรางก็เริ่มขึ้นมาแล้วระวังแล้วมาแวะมากอยน้ำก็มีนี่เขาแค่เอาน้ำเอาไปได้เลยข้างหน้าเราไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่จุดนี้มีอยู่ยังเหลืออยู่น้ำดื่มสามารถเอาได้เลยลงทานจับไปได้เลยแล้วทำบุญวันเกิดก็ได้เนอะมูลศรัทธาเราทำบุญวันเกิดก็ได้มัดไม้มัดมือให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นกำลังศรัทธาแล้วก็เอาน้ำมนต์ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจของเขาแล้วก็ทำบุญใบโพโตยทำบุญเหมือนทำบุญวันพุธทำบุญวันนี้ด้วยได้ทำบุญวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้อีกเพราะทางวัดฝายหินเราจะได้สืบชะตาให้แล้วก็ถ่ายทอดสดที่หันออกกล้องหันออกทีวีนี่ถ่ายทอดสดทาง YouTube ของวัดฝายหินถ่ายตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแต่ตอนบ่ายตั้งแต่เริ่มเดินขึ้นมาเราก็ถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆจนกว่าจะคนจะหมดค่อยๆเดินกันขึ้นมามูลศรัทธาเจิญแวะเอาน้ำก่อนก็ได้เนอะน้ำดื่มฟรีมาแวะมามัดไม้มัดมือก็ดีมาเขียนใบโพทำบุญก็ดีทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีมาทำได้คู่คนเลยบอกว่าคนขึ้นบอกว่าคนลงสามารถเอาน้ำได้เนอะบอกเฉพาะคนขึ้นอย่างเดียวใครก็ได้ขึ้นลงเอาน้ำได้ขึ้นทำอีกลงก็ทำได้อีกรอบหนึ่งได้บุญ2ต่อได้บุญ2เท่าได้บุญ2เตื้อก้อยๆทำกันไปก้อยๆตั้งจิตตั้งใจก้อยๆเตียวกันขึ้นไปอันนั้นเขาก็มีเนอะมูเนนน้อยเขาก็ยังพรมน้ำมนต์อยู่ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเนนน้อยกล้ามจะขึ้นละพรมน้ำมนต์ให้เรื่อยๆเขาก็มามัดไม้มัดมือจากเนนน้อยหน่อเนื้อพระพุทธศาสนาของเขามาเอาน้ำมนต์ก็ดี
มาเขียนใบโพก็ได้เนอะมีเจ้าหน้าที่เขียนถ้าเขาเขียนมาได้เขียนชื่อเล่นก็ได้ชื่อเฮาก็ได้ชื่อคนที่เฮาฮักก็ได้ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อพี่ชื่อน้องลูกหลานของเฮาเขียนแล้วก็เอาห้อยไว้นี่เพื่อที่จะทำบุญต่อไปแล้วก็ใส่เฮาเกิดวันใดเฮาค่อยทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเฮาก็ทำไปเลยตอนนี้รถก็เริ่มลงมาแล้วก็ระวังกันตัวเนอะระวังรถระวังยานพาหนะระวังรถระวังลาระวังเซฟตัวเก่าเพื่อที่เราจะได้เดินทางขึ้นไปให้ถึงพระธาตุดอยสุเทพให้ได้เหมือนดังคำที่เราปรารถนามาว่าเราปรารถนาที่เราจะเตียวขึ้นไปให้ถึงดอยสุเทพเพื่อที่จะให้คำปรารถนาเราเป็นจริงแล้วก็ได้แน่นอนสุขภาพถ้าเราเดินขึ้นถึงดอยสุเทพเราได้แน่นอนสุขภาพไม่ต้องไปไหนไกลได้แน่นอนสุขภาพแข็งแรงเดินลงยิ่งได้อีกขอให้เราถึงพระธาตุดอยสุเทพเรื่องการเดินลงว่าอีกอย่างหนึ่งก็ค่อยเตียวก่อนขึ้นไปเนอะทำบุญได้คนก็เริ่มน้อยลงละเพราะว่าเปิ้นมากันเจ้าเนาะวันนี้เปิ้นเริ่มเดินตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้เราก็จะมีการเดินลงละเฮาก็บ่ต้องน้อยอกน้อยใจว่าเปิ้นบ่ลงละเฮากำลังขึ้นบ่ต้องกึดเอากรรมอธิษฐานของเฮาว่าเฮาต้องถึงดอยสุเทพเพื่อได้แจ้งตะวันขึ้นช่างมันเราตะวันก็ขึ้นก็แล้วมันอย่างก็ขึ้นก็แล้วมันเป็นธรรมชาติเฮาเตียวไปถึงก็พอเตียวเอาความสุขเอาความสนุกของเฮาเตียวขึ้นไปน้ำก็ยังมีอยู่เนอะโยมใครบอกมีน้ำตั้งหน้าบอกหูว่ามีกอดแต่ว่าตรงนี้มีแน่นอนเอาได้เลยน้ำดื่มเนอะน้ำดื่มสามารถเดิมเอาแล้วเอาขึ้นไปได้เลยแจกฟรีลงทานทำบุญภาคประจำวันเกิดก็ดีทำบุญลงทานเขาก็จะแจกน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดมัดไม้มัดมือเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เขาเพื่อเป็นกำลังศรัทธาให้เขาเตียวขึ้นถึงดอยสุเทพเพื่อได้เอาน้ำมนต์จากเนน้อยพระสงฆ์องค์เจ้ามาให้กำลังใจมาให้กำลังศรัทธาให้ว่าเตียวให้ขึ้นให้ถึงดอยสุเทพเป็นกำลังศรัทธาของเขาประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพแต่ละปีมีครั้งเดียวไม่มี2 วันมีวันเดียวมีคืนเดียวก้อยๆเตียวกันขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานกันขึ้นไปแวะมาทำบุญกันได้เนอะก้อยๆเตียวกันขึ้นไปเฮาก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วเข้ามาชมนิทรรศการภาพถ่ายติดวิญญาณเข้ามาดูได้ถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็มีผูกข้อไม้ข้อมือถ่ายทอดสดตั้งใดถ่ายสดตั้งYouTube วัดฝ่ายหินถ้าเราเดินผ่านเราหันในทีวีที่เราตั้งไว้เราก็หูแล้วว่าเราออก YouTube แน่นอนก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปมัดไม้มัดมือเนอะเอาลูกเอาหลานมามัดไม้มัดมือก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปทำบุญภาคประจำวันเกิดก็ได้เนอะพี่น้องของเรามาหลายที่หลายตังมาจากต่างบ้านต่างจองก็ดีมากันมาทำบุญได้เนอะมามัดไม้มัดมือได้มาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ได้ต้องปลุกมันมาคุยหน่อยคอแห้งแล้วมาเนอะมามัดไม้มัดมือพระสงฆ์องค์เรามามัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์เขียนใบโพก็ได้เนอะเขียนใบโพก็ได้ใบโพเพื่อที่จะเขียนชื่อของเราไปคนที่เราฮักก็ได้บ่จำเป็นต้องใบเดียวเอา2 ใบก็ได้3 ใบก็ได้แล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วก็เขียนชื่อของเราไปเขียนชื่อคนที่เราฮักไปห้อยไว้เพื่อที่จะทางวัดจะได้มีสืบชะตาฮื้อสะเดาะข้อฮื้อขออโหสิกรรมฮื้อเราก็จะเอาใบโพนี้ร่วมพิธีด้วยเข้าพิธีอีกทีนึงเราก็จะได้บุญ2 ต่อได้บุญหลายที่หลายตังก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเอาน้ำมนต์เนนน้อยเอาน้ำมนต์เนนน้อยเอานั่นเอากำลังใจเอากำลังศรัทธาทำบุญวันเกิดได้เนอะเอาทำบุญวันเกิดได้ก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลานตัวระวังรถด้วยระวังรถระวังยานพาหนะตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นว่าเราต้องเดินให้ถึงพระธาตุดอยสุเทพความอธิษฐานของเราก็จะสำเร็จ1 ปีมีครั้งเดียวประเพณีนี้
มากันเนอะมากันเนอะหมู่เฮาก็มากันค่อยๆเตียวกันขึ้นไปค่อยๆเตียวกันขึ้นไปค่อยๆเดินถึงแน่นอนถึงแน่นอนทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญมัดไม้มัดมือก็ดีทำบุญใบโพก็ดีถ้าเฮาหยุดถ้าเฮารอคิวนั่นถือว่าเรายั้งเหนื่อยหรือว่าเฮาเอากำลังเราหยุดพักเอากำลังเพื่อที่จะเดินขึ้นไปหันบางคนก็เปิ้นก็เตียวลงมากันละแสดงว่าเปิ้นขึ้นเจ้าเปิ้นก็เริ่มเตียวลงมากันละรถก็เริ่มลงมากันละบกไม้บกมือฮื้อกล้องได้เนอะมูลศรัทธามันจะหันถ่ายทอดสดทาง YouTube ถ่ายทอดสดทาง YouTube ทางวัดฝ่ายหินได้ถ่ายทอดสดถ้าเขาเขียนบ่ได้ฮื้ออ้ายเขาเขียนฮื้อได้ฮื้อเรามีคนเขียนฮื้อแล้วมาห้อยอย่างเดียวอธิษฐานแล้วห้อยอย่างเดียวเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์องค์เจ้ามัดไม้มัดมือลงทานน้ำยังเหลืออยู่แจกเรื่อยๆใครไม่มีน้ำเอาได้เลยเข้ามาเนอะเข้ามาทำบุญเข้ามากำลังจิตกำลังใจของมูลศรัทธาของวัดฝ่ายหินก็ดีจากพระเจ้าพระสงฆ์วัดฝ่ายหินเป็นจิตศรัทธาของเขาก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเนาะก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถด้วยสีแดงหรอกเนอะมูลศรัทธาของเราน้ำก็มีตอนเดินลงบ่มีน้ำเอาได้เนอะว่าจำเป็นต้องขึ้นลงก็ได้ขึ้นก็ได้น้ำเราแจกฟรีจนกว่าจะหมดมาทำบุญก็ได้เนอะแจกกันเรื่อยๆทำบุญกันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆทางพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะฮื้อกำลังจิตกำลังใจฮื้อกำลังศรัทธาของเฮาฮื้อเตียวฮื้อถึงดอยสุเทพฮื้อได้ฮื้อสำลิดผลในวันนี้ประเพณีของเฮากับปีหนึ่งมีครั้งเดียวขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพตั้งจิตอธิษฐานก่อนขึ้นเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานได้บุญ2 ต่อ 3 ต่อเนาะจะเดินพรมูลศรัทธาขึ้นมาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญใบโพก็ดีมัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์จากพระเนนก็ดีเอาเป็นเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจของเราเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจของเขาเอาเลยมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจมาได้นอพระสงฆ์องค์เจ้าเขาก็ยังมัดไม้มัดมือให้อยู่ยังพรมน้ำมนต์ให้อยู่เรื่อยๆเป็นกำลังเป็นแรงศรัทธาของเขาแล้วถ่ายทอดสดด้วยเนอะในหันทีวีนี่นะถ่ายทอดสดทางวัดฝ่ายหิน YouTube วัดฝ่ายหินจะได้หันเฮาตัวทำบุญวันเกิดก็ได้หรือว่าเพิ่มสีสันมาชมนิทรรศการภาพติดวิญญาณก็เข้ามาชมได้แล้วมาชมสารีริกธาตุก็ได้เข้ามาชมได้เข้ามาชมเข้ามาจิตมาตั้งจิตอธิษฐานมาเนอะจะมูลศรัทธาเฮาเอากำลังบุญเอากำลังศรัทธาเพื่อที่จะเฮาจะเดินไปให้ถึงนะค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะระวังรถระวังลาตัวระวังยานพาหนะค่อยๆเดินขึ้นไปตะกาเฮาก็กุศลอีวะตะกาเขาที่ไปขึ้นมาเนี่ยก็มาดูด้านภาพประจำวันเกิดก็อะไรเนี่ยเขาเกิดวันไรเนี่ยก็เขาก็ดูวันนั้นเพราะเขาพูดว่าเขาเกิดวันไรเนี่ยเขาก็ดูผู้วันเนี่ยแล้วก็มามัดมือดีเจ้าสั่งเจ้าจ้างเขาเนี่ยจะมีเหมือนเจ้าจ้างเขาไปมัดมือปั่นอยู่แล้วก็จะมีเหมือนจ้างเขาเนี่ยพัดน้ำมนต์ปั่นเนี่ยมาเขียนจือตีใบโพในเนี่ยเขียนบันปอบันแม่เขาก็เลยยันสู้บันปอบันแม่เขาก็เลยบัดหลักเป็นมาจือปอแม่เขาในเนี่ยก็เขาก็กว่ากองไว้ตี
เจกเลขเนี่ยก็มาเอาน้ำมนต์ที่จะสั่งจะจ้างเขาเนี่ยมาต่อยดีมาต่อยหูถ่ายวิญญาณอะไรก็แล้วมาต่อยหูดีถ่ายวิญญาณ มูลนิธิศรัทธาเฮาเนอร์ก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปแวะมาทำบุญจุดที่4ของวัดฝายหินยังมีมัดไม้มัดมือให้อยู่มัดไม้มัดมือให้มูลนิธิศรัทธากูคนอยู่มาเอาน้ำมนต์ก็ได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีออกถ่ายทอดสด YouTube ก็มีทั้งวัดฝายหินวัดฝายหินช่อง YouTube เข้าไปพอไปกอยกันได้แล้วก็มาเพิ่มสีสันการเดินขึ้นดอยนิทรรศการภาพติดวิญญาณเข้ามาดูกันได้เนอะแล้วมาดูสารีริกธาตุทางวัดฝายหินก็จะอัญเชิญออกมาเพื่อที่เราจะได้หันอธิษฐานกำลังศรัทธาเราเพื่อที่เราจะได้เดินขึ้นไปก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปเนอะเอาน้ำมนต์ทำบุญใบโพก็ดีทำบุญอย่างก็ดีเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์องค์เจ้าเอาน้ำมนต์จากพระน้อยเน้นใหญ่มาเอากันได้พระใหญ่เน้นน้อยก็ได้มาเอาน้ำมนต์กันได้หงตาลน้ำดื่มเรายังมีหงตาลน้ำดื่มเรายังมีอยู่เนอะถ้าใครบอกมีน้ำสามารถเอาได้เลยบอกว่าขึ้นบอกว่าลงสามารถเอาได้เลยขอได้เลยยิบไปได้เลยแล้วก็เราจะทำบุญไวโพก็ดีเขียนชื่อเราก็ได้เขียนชื่อพ่อแม่พิธีคนที่เราฮักเราก็เขียนแล้วก็ตามกำลังศรัทธาของเราทำบุญวันเกิดก็ดีทำบุญได้เลยเราบอกหูวันเราก็ใส่กุวันครับน้ำมนต์จากเนนน้อยนะครับน้ำมนต์จากเนนน้อยหน่อเนื้อพระพุทธศาสนาเป็นสิริมงคลของเราเพื่อที่จะขึ้นถึงดอยสุเทพก็ก้อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังลานตัวระวังยานพาหนะระวังก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปแอบซ้ายหน่อยแวะมาได้เนอะแวะมาทำบุญก็ได้ทำบุญเอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์องค์เจ้าเอาน้ำมนต์จากพระน้อยเอาน้ำมนต์จากพระผู้ใหญ่เอาน้ำมนต์มัดไม้มัดมือได้ไฟก็จะเริ่มหมดละเดี๋ยวให้สักกรรมก็จะเหลือกันน้ำมนต์ครับเขียนชื่อใบโพแล้วก็พระประจำวันเกิดเอาเนอขึ้นมากันฮื้อกำลังจิตกำลังใจกำลังศรัทธาเพื่อที่จะฮื้อเดินฮื้อถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อที่จะเดินฮื้อถึงลงทานเอาน้ำดื่มได้เนอใครได้เอาได้เลยน้ำดื่มฟรีห้องน้ำเรามีน้ำไหมห้องน้ำเราก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปเฮาเตียวกันขึ้นไปเฮาได้แน่นอนเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้บุญด้วยได้สุขภาพด้วยถ้าแวะมาก็แวะมัดไม้มัดมือเอาน้ำมนต์หน่อยได้บุญขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไปเราก็จะได้สุขภาพแน่นอนฝ้ายเอาฝ้ายมาเนอะฝ้ายจะหมดละรีบกันเข้ามารีบมัดไม้มัดมือกันขึ้นมาฝ้ายจะหมดละทำบุญตามเจตนาศรัทธาเนอะทำบุญตามเจตนาศรัทธาก็เขียนแล้วเขียนชื่อที่ไวโพได้เนอะมัดมือที่เน้นน้อยได้เอาเน้นน้อย2 ตนเน้นน้อย2 ตนมัดได้เลยขอปอนจากเน้นน้อยได้หรือว่าเอาเนอเอามาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญมัดไม้มัดมือทำบุญเขียนใบโพก็ดีมีเจ้าหน้าที่เขาเขียนนั่นน่ะเอาบุญเพื่อเป็นกำลังศรัทธาแดงอธิษฐานของเขาเพื่อเขาเป็นจริงก็ก้อยเตียวกันขึ้นไปถ่ายทอดสดโดยหันตัวโลกเนอเอาถ่ายทอดสดช่อง YouTube วัดฝายหินสามารถเข้าไปดูได้ถ่ายทอดสดทุกปีทำทุกปี
ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปหรือว่าเขาค่อยมาพอนิทรรศการภาพติดวิญญาณก็ได้เนอะมีตังหลังทีวีเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาไหว้สารีริกธาตุแล้วก็มาพอภาพติดวิญญาณก็ได้เพื่อที่จะเป็นสีสันการเดินทางขึ้นดอยของเรา ก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเนอะก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปถึงแน่นอนระวังรถระวังลานตัวรักษาความสะอาดตัวเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เพื่อนทำงานสะดวกก็ค่อยเตียวกันขึ้นไป1 ปีมีครั้งเดียวก่อนวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้เราก็จะได้มีบุญแหมบุญใหญ่แหมตั้งวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นวันของวันพรุ่งนี้ยังบัดเที่ยงคืนเตื้อก็ยังเป็นของวันนี้อยู่วันพรุ่งนี้จะมีบุญใหญ่อีกวันหนึ่งก็เตียวกันขึ้นไปเนอะมัดไม้มัดมือทำบุญใบโพก็ได้จะมีพระเขียนชื่อฮื้อแล้วเอาห้อยเขียนแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ห้อยเลยห้อยเองตั้งจิตอธิษฐานแล้วห้อยเองพระจะเขียนชื่อให้เนาะมามัดไม้มัดมือก็ได้มาเอาน้ำมนต์ก็ดีเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจของเฮาเพื่อเป็นกำลังศรัทธาคือกำมักกำปรารถนาของเฮาทำบุญตามเจตนาศรัทธาเนอะทำบุญตามเจตนาศรัทธาแล้วแต่เราทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีทำบุญพระประจำวันเกิดก็ได้ทำบุญตามเจตนาศรัทธาทำบุญแล้วมัดมือก็ตามเจตนาศรัทธาของเฮาที่เฮาเตียวขึ้นไปในวันนี้บอกว่าพระน้อยเนนใหญ่พระใหญ่เนนน้อยก็จะได้มัดมือฮื้อพรมน้ำมนต์ฮื้อโยมพ่อโยมแม่ก็ดีโยมพี่โยมน้องก็ดีถ้ามาทำบุญพระประจำวันเกิดบ่ฮู้วันไหนก็ใส่กู้วันไปเลยแล้วก็เอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์แล้วก็เขาก็มัดไม้มัดมือฝ้ายมัดไม้มัดมือหมดหรือยังมีข้างหลังอยู่อีก 4-5 เส้นที่ห้อยที่ใบโพเอามัดเลยด้านบนเส้นที่2นี่ดูมือโยมเอามัดเลยฝ้ายมัดมือเน้นน้อยจี้คือกำเนอะมัดมือตั้งแต่บ่าย 2ละถึงบัดเดียวนี้กำลังศรัทธากำลังหน่อเนื้อของพุทธศาสนาของเขาเน้นน้อยเอาเนอเขียนใบโพก็ได้เอาน้ำมนต์ก็ได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเดินมาหันกล้องนั้นถ่ายทอดสดเนอทางวัดฝ่ายหิน YouTube ช่อง YouTube วัดฝ่ายหินไลฟ์สดตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นมาแล้วก็มาชมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วก็ภาพถ่ายวิญญาณเฮาเดียวขึ้นมาเฮาบ่ต้องรีบบ่ต้องฟังค่อยๆเดินขึ้นมาแวะนิดหน่อยเหมือนว่าเราเอากำลังแขนเอากำลังขาเราเดินขึ้นไปถึงเราได้แน่นอนสุขภาพแข็งแรงแน่นอนเดินลงมายิ่งดีเราตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าเราจะมาเดินทุกปีจนกว่าเราจะไม่ไหวยิ่งดีเราได้สุขภาพทุกปีค่อยๆเดินขึ้นไปบุญละศรัทธามาเนอะตุลุงเปิ้นมาละมัดมาเอาน้ำมนต์ตั้งตุลุงก็ได้ฝ้ายมัดมือน่าจะหมดแล้วเนาะหมดเลยยังฝ้ายมัดมือหมดแล้วเนอะทำบุญได้เลยทำบุญแล้วเอาน้ำมนต์เนอะทำบุญแล้วเอาน้ำมนต์เขียนใบโพก็ได้ถ้าบ่ได้ฝ้ายมัดมือเขียนใบโพเนอะเขียนใบโพเขียนชื่อของเฮาก็ดีเขียนชื่อของคนที่เฮาฮักก็ดีแล้วมาเอาพรจากพระสงฆ์เอาพรเลยขอพรได้ก็ขอให้พระน้อยเน้นน้อยให้เฮาให้พรเป็นสิริมงคลจอมแล้วก็ขอพรเนอะเน้นเฮาก็จะได้ให้พรให้น้ำมนต์เขียนใบโพได้เนอะเขียนใบโพทำบุญพระประจำวันเกิดพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้พรมน้ำมนต์ให้เรื่อยๆทำบุญไปเรื่อยๆค่อยๆทำบุญกันขึ้นไปค่อยๆทำค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเตียวขึ้นไปก็ระวังรถระวังลานตัวรถก็นักบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็เริ่มลงกันละค่อยทำบุญแล้วกันหมดแล้วเนาะตัวลุงอันนั้นของใครพระที่ไว้ขนาดพระที่ไว้หลวงพี่โยนิมนต์หลวงพี่โยมีของดีอยู่นิดหน่อยตรงหิ้งพระเอาแจกได้เลยของดี เป็นกำลังใจของเขาเอาบุญเอาบุญเอาพรจากตุลุงก็ได้เอาบุญจากเนนน้อยก็ได้ของดีก็มีมาเอากันได้มาแจกกันไปให้หมดฝ้ายหมดแล้วเอาปอนแล้วมาเขียนอย่างก็เขียนใบโพเพื่อที่จะสืบชะตากันวันพรุ่งนี้เนาะเพื่อที่จะเอาเข้าบุญเข้ากุศลกันก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปทางลงก็ลงละก็ค่อยเตียวลงกันขึ้นไปลงทานก็มีน้ำก็ยังเหลือก็มาเอาน้ำกันได้แจกน้ำจนกว่าจะหมดมาเอาน้ำกันได้ตั้งรุ่มมดหมดหูแต่ตรงนี้มีอยู่น้ำดื่ม
แจกฟรีเอาปอนจากพระสงฆ์ทำบุญตามเจตนาศรัทธาเขาทำบุญแห่เอาปอนจากพระสงฆ์แห่แล้วเขียนใบโพก็ได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีไลฟ์สดออกทาง YouTube วัดฝ่ายหินก็ได้เขาเดินมาเขาก็บกมือให้กล้องหน่อยก็เป็นเขาละเข้ามาไหว้สารีริกธาตุก็ดีก็ค่อยเตียวกันขึ้นไประวังรถระวังยานพาหนะระวังรถระวังลาตัวเนอร์ก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปเขาบ่ต้องฟังบ่ต้องรีบถึงแน่นอนแต่อาจจะถึงดึกหน่อยก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปฝ้ายเหลืออยู่ก็เหลืออยู่น้อยเส้น2 เส้นไข่ไข่มัดมือได้เนอะเอาน้ำมนต์ทำบุญได้เอาน้ำมนต์ทำบุญเขียนใบโพก็ยังมีตลอดเขียนใบโพเขาเดินขึ้นไปก็ค่อยเตี้ยวกันขึ้นไปเขาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพกึดกระตกเอาเขาได้อย่างเนี้ยเอากึดตกเอาได้แน่นอนได้สุขภาพแน่นอนอันนี้เราไม่ต้องคิดไกลเลยร่างตัวเราแข็งแรงแน่นอนเราค่อยๆเดินขึ้นไปถ้าเราถึงแล้วเราที่เอาอธิษฐานไว้ข้างล่างสำเร็จก็ดีไม่สำเร็จปีหน้าเอาใหม่เดินอีกปีหนึ่งค่อยๆเดินขึ้นไปก็ค่อยเตียวกันขึ้นไปแล้วน้ำก็มีเนอน้ำแจกเนอน้ำเราแจกใครบ่มีน้ำเอาได้เลยแจกฟรีน้ำแจกฟรีเนอหงตาลแจกฟรีเอาน้ำมนต์จอนแล้วมาเขียนใบโพได้เนอเอาบุญกุศลบูชาใบโพดาวแล้วแต่เจตนาศรัทธาทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีมัดไม้มัดมือเหลือให้เส้น2 เส้นขามเลยมีตั้งใดใครมัดมืออีกก็มัดเลยแจกของดีแจกไปเรื่อยๆแล้วก็มีถ่ายทอดสดโดยมาอิดกับมายั้งกันได้เนอจุดนี้มันนั่งพักเหนื่อยได้แล้วเขาก็เตี้ยวกันขึ้นไปก็เตียวกันขึ้นไประวังรถตัวเนอระวังรถตัวระวังรถตัวก็เตียวกันขึ้นไปถ้าไข่ใครได้น้ำก็มีเนอไข่ใครได้น้ำนั่นเห็นหน่อยอันนี้จุดนี้มีห้องน้ำฮื้อหน่อยมีห้องน้ำอยู่ถ้าไข่ปวดนักปวดเบาแวบได้มีห้องน้ำฮื้อไข่ปวดนักปวดเบาแวบเข้ามาได้น้ำก็แจกเนอหงทานแจกฟรีก็เตียวกันขึ้นมาทำบุญพระประจำวันเกิดก่อนก็ได้เนอเอาปอนก่อนเอาปอนจากพระสงฆ์องค์เจ้าของวัดฝ่ายหินบูชาใบโพก็ดีบูชาได้ยังเหลืออยู่แล้วก็พระประจำวันเกิดก็ทำบุญได้เนอมาจ่อมมาหยอดแล้วแต่เจตนาศรัทธาแล้วแต่ของเฮาแล้วแต่กำลังศรัทธาของเฮาแล้วก็มีถ่ายทอดสดทาง YouTube วัดฝ่ายหินตัวมาได้มาทำบุญมาเอาปอนกันได้แล้วก็มาเดินผ่านกล้องเดินผ่านกล้องเดี๋ยวกันอยู่เดินผ่านกล้องกับโบกไม้โบกมือฮื้อเนอเดินผ่านกล้องกับโบกไม้โบกมือฮื้อกล้องได้โบกไม้โบกมือฮื้อกล้องได้ถ่ายทอดสด YouTube วัดฝ่ายหินไลฟ์สดตอนนี้เห็นแน่นอนเขาค่อยๆเตียวกันขึ้นไปก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปก็เตียวกันขึ้นไปทำบุญได้เนอทำบุญได้ทำบุญเอาปอนจากพระเนนเอาน้ำมนต์ก็ดีแวะทำบุญได้เอาน้ำโดยเนอถ้าใครบอกมีน้ำเอาน้ำดื่มตัวแวะทำบุญได้แวะทำบุญได้เอาบูชาใบโพก็ยังมีอยู่เนอเขียนใบโพห้อยเพื่อจะสืบชะตาเอาปอนจากพระสงฆ์เนนน้อยได้ทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเนอก็ทำกันไปก็เนี่ยก็ทำกันไป1 2 3ทดสอบโอเคก็เนี่ยก็ทำกันไปเดินขึ้นไปเดินลงมาก็ระวังรถระวังลาระวังเครื่องยานพาหนะคราวนี้เหลือแต่น้ำมนต์แล้วเอานั้นให้นั่งใกล้ๆกันเลยที่พรมอยู่ตั้งหลังโดเอาฮื้อไอ้พรมเลยเป็นกำลังศรัทธาฮื้อคนเขาเดินมากล้องก็มีเนออันนี้ผ่านกล้องผ่าน YouTube นะไลฟ์สดนะไลฟ์สดผ่าน YouTube เนอหันหน้าแน่นอนก็เตียวกันไปก็เตียวกันไปก็เตียวไปแวะทำบุญได้เนอแวะจุดทำบุญวัดประจำวันเกิดก็ดีบูชาใบโพก็ดี
น้ำก็มีแจกก็เอากินกันได้น้ำเปียเลยบอกว่าขึ้นบอกว่าลงเอาเลยเอาได้เลยเอาปอนจากพระสงฆ์พระน้อยเน้นใหญ่ก็ได้พระใหญ่เน้นน้อยก็ได้เอาปอนกันได้เนอะแวะทำบุญได้จอมสลุงได้เลยแล้วบูชาใบโพก็คือเขาเขียนใบโพเขียนชื่อของเขาเพื่อเป็นสิริมงคลพรุ่งนี้ทางกิจกรรมวัดฝ่ายหินก็จะมีสืบชะตาอโหสิกรรมขออโหสิกรรมก็ได้เอาชื่อมูลศรัทธาของเขาเนี่ยใส่ไปเข้ามาไหว้สารีริกธาตุได้เนอะมาแวะก่อนก็ได้วัดฝ่ายหินเฮาบ่ได้อยู่สูงก็ค่อยเตียวกันขึ้นมาน้ำก็มีเนอะคนที่ลงมาบอกมีน้ำเอาน้ำได้เนอะเอาปอนก็ได้บอกว่าขึ้นบอกว่าลงเอาปอนก็ได้หมดทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีเอาละขึ้นไปตอนนี้จะมีถ่ายทอดสดท่านี้เริ่มลงมาละเห็นคนเปิ้นศรัทธาเปิ้นเริ่มลงมากันละเฮากำลังเดินขึ้นไปบางผู้บางคนก็กำลังเดินขึ้นไปก็บอกเป็นยังตั้งจิตอธิษฐานให้มันแน่ให้มันนอนให้มันถึงแน่นอนให้ถึงพระธาตุดอยสุเทพบางคนเปิ้นไปถึงจุดหมายมาละเปิ้นไปถึงจุดหมายเปิ้นไปอธิษฐานมาละเปิ้นปิกลงมาก็เปิ้นเตียวลงมาเปิ้นก็จะได้สุขภาพแหมเต้าหนึ่งจะตึงขึ้นตึงลงได้แน่นอนสุขภาพเอาเนอมูลศรัทธากำลังเตียวขึ้นบอกว่าขึ้นบอกว่าลงก็เข้ามาแวะชมแวะกอยภาพถ่ายติดวิญญาณก็ดีแวะไหว้สารีริกธาตุก็ดีไหว้แวะพระทำบุญพระประจำวันเกิดก็ดีแวะเข้ามาทำบุญกันได้เนอะเอาปอนจากพระสงฆ์องค์เจ้าพรมน้ำมนต์เอาที่พรมน้ำมนต์ให้ปิโป้เลยเอาที่พรมน้ำมนต์ข้างหลังเราโดเอาที่พรมน้ำมนต์อีกอันนึงให้เอานั่นแหละให้เลยพรมน้ำมนต์แล้วก็ผ่านกล้องผ่านนั่นก็ถ่ายทอดสดทาง YouTube วัดฝายหินสามารถโบกมือให้กล้องได้เห็นแน่นอนเอามาเนิ่มเอาน้ำมนต์จากพระเอาปอนจากพระสงฆ์องค์เจ้าของเราเอาปอนมาได้เลยเอากระพานวางไว้ตรงนั้นหรอพี่โยเทรวมเลยก้อยเตียวกันขึ้นไปเนอะก้อยเตียวขึ้นไปทำบุญพระประจำวันเกิดได้เนอะบอกว่าขึ้นบอกว่าลงได้ตึงขึ้นได้ตึงลงทำบุญใบโพที่หันห้อยกันนี่ใบโพยังเหลืออยู่เนอะทำบุญใบโพสามารถเขียนชื่อของเราแล้วก็บูชาใบโพตามกำลังศรัทธาเอาห้อยไว้ตั้งวัดฝ่ายหินก็จะได้มีอันนั้นมาฮื้อแหมจะได้มีอย่างก็สืบชะตาขออโหสิกรรมน้ำหมดหรือยังน้ำยังมีอยู่เนอะเอามาเนอะขึ้นมามูลศรัทธาของเราขึ้นมาได้ทำบุญกันได้พระอาจารย์สมัครพระครูมาขายเลยเปิ้ลนั่งห้ามลุกจนกว่ามาเนอะมูลศรัทธาของเรามาตื่นหรือยังคนตั้งจิตตั้งใจมาตอนนี้เปิ้ลเริ่มลงกันละหงตาลก็เริ่มลงกันละหลายที่หลายต่างก็เริ่มลงกันละเฮากำลังเตียวขึ้นก็เอาปอนก่อนอันนี้เอาปอนก่อนอู้กันไปเรื่อยๆเป็นกำลังศรัทธาฮื้อมูลศรัทธาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงพระธาตุดอยสุเทพฮื้อกำลังใจกันฮื้อมันฮื้อถึงเอาไปให้ถึงไปให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ก็ค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะอันนี้จะอู้ไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะไม่มีจะอู้กันไปเรื่อยๆที่หันอยู่นี่ก็คือช่องถ่ายทอดสดเนอะที่ออกกล้องออกทีวีนี่นะถ่ายทอดสดวัดไฟหินไลฟ์สดประเดี๋ยวนี้ถึงหันเราแน่นอนค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะระวังรถระวังลานตัวนี่แน่นอนได้สุขภาพค่อยๆเตียวกันขึ้นไปได้สุขภาพแวบมาทำบุญก็ได้เนอะพระประจำวันเกิดใบโพก็ดีทำบุญได้เรื่อยๆเอาน้ำมนต์จากพระสงฆ์องค์เนนของวัดฝ่ายหินให้เป็นกำลังใจกำลังศรัทธาของเขาค่อยๆเตียวขึ้นไปเอาไปให้ถึงน้ำมีแจกเนอะโยมน้ำมีแจกฟรีเนอะลงทานเอาได้เลยหยิบได้เลยใครบอกมีน้ำหยิบได้เลยค่อยๆเตียวกันขึ้นไปเนอะกลับหรือยังพี่นานกลับหรือยัง
มาเปลี่ยนหน่อยเราจะนี่ก็จะได้ฟังประวัติของดอยสุเทพฟังประวัติของหลายสิ่งหลายอย่างคือมีความรู้ผู้มีความรู้ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งฮะกับชาว FM 104.50 MHz นะฮะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่ก็คือในช่วงของการเดินขึ้นดอยเนาะนะฮะตั้งแต่ช่วงกลางวันไปจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วผู้ที่เดินขึ้นดอยสุเทพตอนนี้นับได้ประมาณ 14,000 คนนะฮะก็ขึ้นลงกันนะฮะตามเหตุปัจจัยนะฮะก็หลายๆท่านเดินขึ้นดอยสุเทพนั้นเหมือนกับว่าทำตามกันมาถูกไหมจริงๆแล้วถูกครึ่งเดียวฮะซึ่งมันเป็นประเพณีนะที่สืบทอดกันตั้งแต่เมื่อ600 กว่าปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่เรามานะตอนนี้ก็คือสืบสารประเพณีอันดั้งเดิมเลยนะตั้งแต่สมัยพระเจ้าตีโลกราชมาเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้นี่เองเราขึ้นไปเนี่ยเราขึ้นไปเพื่อสักการะนะฮะสักการะองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพนะนั่นคือจุดหมายนะครับการที่เราไปสักครั้งหนึ่งได้การเดินเนี่ยถือว่าเป็นความพลังแห่งศรัทธาเป็นความเป็นส่วนตัวนะที่เรียกว่าครั้งหนึ่งเราเคยพิชิตดอยสุเทพด้วยการเดิน11 กิโลนะโดยเส้นทางที่องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นท่านได้ทำเอาไว้ครับนะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะมันถูกบันทึกเอาไว้ในจิตของเราอยู่แล้วนะซึ่งจิตของเรานั้นแน่นอนที่สุดนะเหตุการณ์อะไรก็ต่างที่ผ่านเข้าตามผัสสะทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันจะถูกบันทึกเอาไว้และนั่นเขาเรียกว่าประสบการณ์คือเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญไปด้วยความจริงนะต้องเจอด้วยตัวเองเราจึงเรียกว่าสิ่งนั้นคือประสบการณ์ดังนั้นวันนี้ทุกท่านที่เดินขึ้นไปท่านกำลังเก็บประสบการณ์เอาไว้เพื่อเล่าสู่กันฟังนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือสิ่งที่ใจเรามีความสุขนั่นเองครับและนี่เองนะฮะในส่วนของวัดฝายหินเราต้องบอกว่าเราไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะไปจนกว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูรณมีบูชานะซึ่งเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ประสูตินะฮะตอนประสูตินั้นก็ยังเป็นเพียงแค่เรียกว่าจะบอกยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะต้องบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะฮะก็คือเป็นในส่วนของเจ้าชายสิทธัตถะนะและจากนั้นเนี่ยเมื่อทรงผนวดหรือว่าบวชนั้นนะครับท่านก็บำเพ็ญนะภาวนาโดยตอนแรกนั้นยังห่มเป็นผ้าขาวก่อนนะห่มเป็นผ้าขาวโดยมีอาจารย์ของท่านซึ่งเป็นพราหมณ์นั่นคือท่านอาราดาบทกับท่านอุทกดาบทหลังจากนั้นเมื่อท่านได้บำเพ็ญเพียรนะฮะตามครูบาอาจารย์จนสอนจนหมดแล้วนะฮะท่านก็มองว่ามันยังไม่ถึงที่สุดนะท่านจึงต้องหาคำตอบนะเจ้าชายสิทธัตถะนะตอนนั้นเนี่ยซึ่งกำลังบวชนะครับในกึ่งรูปแบบพราหมณ์นะฮะก็พยายามหาคำตอบตอนนั้นยังไม่มีจีวรสีเหลืองนะต้องบอกก่อนนะครับ ก็หาคำตอบด้วยการปฏิบัตินะปฏิบัติจนเรียกว่านิกายนี้เขาก็อดอาหารนิกายนั้นก็ทรมานร่างกายส่วนอีกหนึ่งนิกายนะครับส่วนอีกหนึ่งนิกายนั้นนะฮะก็ทำในรูปแบบต่างๆนานาด้วยการกลั้นหายใจนะหรือว่าเอาลิ้นไปแตะตรงเพดานนะครับเพดานปากดังนั้นท่านก็เลยทดลองดูนะฮะเอาวิชาทั้งหมดทั้งมวลของนิกายต่างๆนั้นมารวบรวมแล้วก็ฝึกนะครับก็คือเป็นการทรมานตนนั่นก็คือที่มาที่ไปของปางทุกขกิริยาท่านฝึกแบบนั้นอยู่จนกระทั่งร่างกายสู้ผอมและกระทั่งวันหนึ่งที่ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นที่เรียกว่าศรัทธาขององค์ปัญจวัคคีย์ทั้ง
นะครับ เมื่อองค์ท่านปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นเห็นแล้วถึงการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั้นก็เกิดพลังแห่งความศรัทธาอย่างแก่กล้า และในที่สุดนะฮะวันหนึ่งปรากฏว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นในตอนนั้นเนี่ยที่บำเพ็ญก็ออกมาจากถ้ำและออกมาฉันอาหารทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นรู้สึกว่าโอ้บัดนี้อาจารย์เรานั้นได้ถอยซะแล้วนะฮะหรือว่าค้านในการปฏิบัติซะแล้วก็คิดว่าจะลดความศรัทธาลงนะหลังจากนั้นปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั้นก็จึงเหมือนกับว่าแยกย้ายไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในความเป็นจริงในขณะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงปฏิบัติอยู่นั้นเนี่ยนะพระอินทร์ก็จำแรงมาเป็นบุคคลนะเรียกว่ามาแล้วก็มาเล่นพิณให้พระพุทธเจ้าได้ฟังนะฮะเป็นพิณ3 สายที่1นั้นดีดเสียงดังนะฮะปรากฏว่าดีดปุ๊บนะสายพิณนั้นก็ขาดพึ้งก็เลยดีดสายที่2นั้นปรากฏว่าดีดแล้วแนวมันหย่อนนะฮะก็ไม่มีเสียงเหมือนแบบว่าเสียงก็เสียงไม่เพราะจนกระทั่งท่านดีดสายที่3นะฮะดีดสายที่3เนี่ยเป็นเสียงตั้งเป็นเสียงที่ไพเราะเท่านั้นนะฮะแล้วก็จำแรงร่างหายไปตรงนั้นนั่นเองนะฮะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บำเพ็ญทุกขกิริยาจึงรู้ได้ว่าอ๋อบัดนี้สิ่งที่เรานั้นได้กระทำอยู่นะในบำเพ็ญทุกขกิริยานั้นเนี่ยนะเป็นหนทางที่ค่อนข้างจะตึงเกินไปมันก็จะผิดนะฮะแต่ถ้าหย่อนเกินไปอันนั้นก็ถือว่าผิดนะก็ต้องเดินทางสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเองพระพุทธเจ้าท่านจึงนะฮะเรียกว่าก็คือค่อยๆฝึกปฏิบัตินะฮะภัตตาหารก็ฉันนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะท่านจึงเรียกว่าได้สำเร็จตรัสรู้นะครับเรียกว่าใต้ต้นอสัตตพฤกษ์นะครับณตรงนั้นนั่นเองนะฮะก็ปรากฏว่าท่านก็เลยจำได้ไหมฮะว่ามีพระนางหนึ่งนะฮะมาถวายข้าวมัทุปายาตนะและในช่วงขณะนั้นเองเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็เลยนำขอบิณฑบาตถาดทองคำอันนั้นนะครับแล้วก็อธิษฐานลอยน้ำนะฮะในแม่น้ำเนรัญชรานะครับก็ขอว่าถ้าในสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นได้บรรลุแล้วในเรื่องของการตรัสรู้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขอให้ถาดนั้นนะได้ลอยทวนน้ำซึ่งพอท่านได้ลอยปุ๊บปรากฏว่าถาดทองคำนั้นได้ลอยน้ำทวนน้ำจริงๆพอเสร็จปุ๊บเมื่อลอยทวนน้ำลงไปนะถาดนั้นก็จมลงเป็นความบังเอิญหรืออย่างไรไม่แน่ใจเพราะถาดที่มันลอยลงไปสู่ด้านล่างนั้นปรากฏว่าตรงนั้นเป็นวังพญานาคครับเป็นวังบาดาลและถาดตรงนั้นเองนะฮะก็ไปซ้อนกับอีก3ถาดซึ่งอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วพอถาดอีกถาดหนึ่งเนี่ยนะลงมาซ้อนกันแล้วมันดังกริ๊กพญานาคก็ตื่นมาหน่อยนึงแล้วก็บอกว่าโอ้เกิดบัดนี้ได้เกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาอีก1 องค์แล้วก็หลับต่อปุ๊บนะฮะณตรงนั้นนั่นเองนะเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้นะท่านก็เลยพยายามจะหาลูกศิษย์ทั้งหมดทั้งมวลก็คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะก็เที่ยวจะบอกได้สั่งสอนว่าสิ่งที่ได้ปฏิบัติมานั้นมีอะไรบ้างนะและท่านน่ะได้รับรู้อะไรมาบ้างนะฮะเมื่อพบปัญจวัคคีย์ทั้ง5ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดพลังแห่งความศรัทธาจึงได้บวชแต่หลังจากบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ระลึกถึงก็คือพระอาจารย์พระอาจารย์ของท่านอีกสองท่านซึ่งนั่นคือท่านอาราดาบทกับอุทกดาบทนะถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เลยหาว่าบัดนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนซึ่งอาจารย์ทั้ง2ท่านนั้นได้เรียกว่าได้ตายไปแล้วนะฮะท่านก็เลยต้องไปหาในสวรรค์ชั้นต่างๆปรากฏว่าท่านก็เล็งด้วยพยานนะครับพราหมณ์ทั้งสองนั้นท่านอาราดาบทกับอุทกดาบทนั้นไปอยู่ในช่วงของเนวสัญญานะครับเป็น
เป็นชั้นพรหมนะฮะโอ้โหท่านเลยเอ่ยขึ้นมาเลยว่าชิปหายเสียแล้วนั่นหมายถึงว่าหาอาจารย์ไม่เจอนะครับนะก็คือในไร้รูปแบบนะฮะในอยู่ในช่วงของไร้รูปนะฮะนั่นคือที่มาที่ไปในช่วงของการตรัสรู้และแน่นอนที่สุดนะในช่วงหนึ่งนะในเรื่องของการปฏิบัติของพระพุทธองค์ท่านจนกระทั่งจนถึงวาระที่ท่านจะต้องปรินิพพานดับขันธ์นั้นนะฮะก็จะณเมืองกุสินารานะอยู่ที่จังหวัดเทววริยาในรัฐอุตรประเทศนะต้องบอกว่าณตรงนั้นในส่วนของวโนทยานนะครับหรือว่าใต้ต้นสาระสังเกตนะฮะพระพุทธเจ้านั้นตอนที่ท่านเกิดหรือว่าท่านประสูตินั้นประสูติอยู่ในสาระวโนทยานนะฮะก็คืออุทยานของต้นสาระตอนที่ท่านมรณภาพท่านก็มรณภาพตรงสาระวโนทยานนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาที่ไปเป็นจุดสังเกตและในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่นะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานก็ขอเชิญนะฮะทุกวันเรียกว่าวันวิสาขบูชาพรุ่งนี้6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะไปจนถึง7 โมงครึ่งก็ขอพุทธศาสนิกชนนั้นร่วมทำบุญตักบาตรนะครับที่ถนนเส้นวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ขอเชิญเนาะเอาละฮะ นะฮะและในช่วงตอนเย็นนั้นก็ยังมีพิธีสงฆ์เหมือนเดิมนะครับก็คือของวัดฝายหินเรียกว่าวันพรุ่งนี้ถือว่าต้อนรับดาวพฤหัสด้วยนะครับถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีดังนั้นวันพรุ่งนี้เวลา6 โมงครึ่ง 18:30 นาทีวัดฝายหินก็จะมีพิธีการนะก็คือมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมพิธีอโหสิกรรมนะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะต้องบอกเลยครบทุกอย่างนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับฟรีตลอดงานนะฮะจำไว้เลยนะว่างานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับงานพระธรรมคำสั่งสอนไม่มีการเสียเงินทั้งสิ้นนี่ฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะยกเว้นว่าเราอยากจะทำบุญเนาะด้วยพลังแห่งความศรัทธาก็อันนี้ไม่สามารถจะหักห้ามกันได้ก็ขอเชิญนะจริงๆอยู่ใกล้วัดไหนให้ไปวัดนั้นได้นะแต่ท่านใดที่อยากจะดูทางไลฟ์สดก็สามารถเข้าไปที่เว็บของวัดฝายหินได้นะครับหรือว่าทาง Facebook นะสถานีวิทยุ FM 104.50นะวัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็ต้องขออนุญาตนะครับขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับสู่วัดฝายหินนะอันเนื่องมาจากว่าขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสเอาไว้ในช่วงเวลาที่จำกัดนะเพราะหลังจากนี้ท่านจะถ้าท่านขึ้นไปท่านจะไม่เห็นแล้วละฮะเพราะว่าทุกฐานไม่ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเหมือนที่วัดฝายหินเนาะพระบรมสารีริกธาตุก็หมายถึงว่ากระดูกนะฮะของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับขอเมตตาที่จะเอาอัญเชิญนะกลับสู่วัดฝายหินนะแล้วก็ในส่วนของภาพถ่ายติดวิญญาณนะในครั้งนี้ก็คงจะเรียกว่าเป็นกิมมิคเป็นน้ำจิ้มนะฮะเรียกว่าให้ผ่อนคลายในรูปแบบของความบันเทิงก่อนที่ท่านจะเดินขึ้นสู่ดอยสุเทพต่อไประยะทางไม่ไกลนะฮะประมาณ9 กิโลไม่ไกลครับอึดใจเดียวก็ถึงนะอึดใจเดียวก็ถึงโค้งนะฮะถึงโค้ง นะก็ขอเชิญเนาะนะฮะวันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีมากๆนะฮะเพราะว่าท้องฟ้าโปร่งมากนะครับปกติแล้วเนี่ยวันวิสาขก่อนเทศกาลเดินขึ้นดอยเนี่ยฝนจะตกจริงๆวันนี้เราก็เตรียมตัวว่าเฮ้ยฝนต้องตกแน่จึงทำทุกอย่างให้มันมั่นคงแต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะด้วยเต็นท์นี้มีตัวแรงเยอะ นะพระสงฆ์ท่านจึงได้อานิสงส์ด้วยนะฮะนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วฮะให้กับทุกท่านที่ต้องเดินสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพต่อไปคุณผู้ฟังล่ะครับที่ฟังอยู่ทางบ้านสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะอยากให้มาสัมผัสจังหวัดเชียงใหม่อยากให้ท่านได้มาสัมผัสในการเดินขึ้นดอยสุเทพนะครับเพราะว่าปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับก็ถ้าปีหน้าโอกาสหน้าก่อนวันวิสาขบูชาท่านมาร์คไว้เลยนะฮะแล้วก็มาเดินสักตอนช่วงเย็นๆนะครับก็จะดีแต่ถ้าช่วงกลางคืนก็จะสนุกคือมันมีหลายรูปแบบเนาะ
นะฮะในส่วนตรงนี้อันนี้เลขาเจ้าคณะจังหวัดนะฮะท่านสมัครนะฮะพระอาจารย์สมัครท่านพระครูนะฮะใบดีกาสมัครนะกันทะศรีโรนะครับก็มาประพรมน้ำมนต์ให้นะฮะท่านเมตตามากฮะนกบินผ่านท่านก็พรมให้นะฮะแมงวันบินมาท่านก็พรมให้ โอ้โหนะฮะถนนเปล่าๆท่านก็พรม พรมเพื่อ นะฮะน่ารักครับท่านเป็นผู้อำนวยการธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เป็นที่รักของชุมชนฝายหินนะฮะก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาแล้วก็มีความสำรวมสูงมากนะครับพระอาจารย์สมัครนะครับถ้ามีโอกาสนะคุยกับท่านก็ได้ฮะแล้วเวลาท่านคุยท่านก็จะมีบางอย่างจะเกิดขึ้นทันทีเวลาท่านคุยท่านจะคำฮะ ขออีกรอบฮะ again please อย่างเงี้ยฮะ นะฮะก็ขำๆนะฮะแซวๆท่านเพราะว่าท่านจะได้ไม่เมื่อยนะฮะเพราะผมทุกอย่างนะฮะครับเอาละฮะก็ในส่วนตรงนี้นี่เองต้องบอกว่าคณะสงฆ์นะครับวัดฝายหินรวมถึงคณะสงฆ์วัดป่าแดงนะฮะแล้วก็ชาวบ้านฝายหินนะก็ต้องบอกว่ามีความยินดีแล้วก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่เดินขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพและถึงจุดหมายในโอกาสท้ายนี้นะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปก็อย่าลืมนะฮะรักษาจิตรักษาใจรักษาศีลให้ครบนะฮะเพราะฉะนั้นศีลจะเป็นเครื่องป้องกันและคุ้มครองเรานะเป็นอย่างดีดังนั้นหากเราขาดศีลก็ต่อได้แต่ถ้าเราผิดศีลนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะฮะดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีจิตใจนะครับแล้วก็ขอให้มีกำลังพลังใจพลังแห่งสมาธินั้นนะทำให้ตัวเองนั้นพิจารณาตนอยู่เสมอๆนะและให้สื่อจุดหมายของชีวิตอย่างปลอดภัยและร่ำรวยทุกท่านโอกาสนี้ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนก่อนที่จะตัดเข้าสู่รายการปัจจุบันของ FM 104.50 MHz ทีมงานแล้วก็สตาฟทั้งหมดของวัดฝายหินรวมถึงวัดฝายหินในนามของท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหินพร้อมกับคณะสงฆ์ทุกท่านก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรกันในวันวิสาขบูชาเท่านั้นนะฮะสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ